กราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีคนทั้งบ้านครับสวัสดีคนดูคนฟังทุกท่านด้วยครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พี่บวงควงกระจิมไม่มีนะวันนี้ไม่มีนะพลังหมดพลังหมดแล้วเหรอพี่บวงพลังหมดอาทิตย์แล้วใช้พลังไปหมดแล้วโดนจับได้นะฮะไม่ได้โดนจับได้พลังหมดเฉยสวัสดีทุกท่านนะฮะที่มารอรับชมคืนวันพุธ1 ทุ่มตรงกับบิ๊กบวงนะฮะๆครับผมสวัสดีครับวันนี้เราไม่ได้อยู่กันเพียงแค่2 คนนะวันนี้มีสปอนเซอร์ผู้ใจดีท่านใหม่ มาเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กบวงควงกระจิมในวันนี้ฮะก็คือนี่ครับอะไรครับแว่นออฟตัสในที่สุดเราก็มีโค้ดเป็นของตัวเองก็นะโค้ดบิ๊กบวงถ้าสมมุติว่าซื้อแว่นออฟตัสวันนี้ใส่โค้ดบิ๊กบวงได้ส่วนลด100 บาทนะครับต้องแต่ว่าอันนี้บิ๊กบวงแบบตัวใหญ่นะคือเขาให้เงื่อนไขมาว่าจะต้องใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะฮะถ้าเกิดใส่ตัวพิมพ์อื่นไม่ได้นะต้องใส่พิมพ์ใหญ่ตามที่เราโชว์ข้างบนนะครับผมทีนี้แล้วก็นี่เขาใจดีนะส่งแว่นมาด้วยนี่ออฟตัสเขาเอาสินค้าตัวใหม่และตัวขายดีของเขา2 ตัวมาให้เรานำเสนอพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะแต่ก่อนจะไปเรื่องของแว่นเนี่ยออฟตัสทำเสื้อมาให้เรา2 คนด้วยโชว์เสื้อก่อนอันนี้เสื้อของผมว่าพี่วงเหรออันนี้เสื้อผมสวยไหมอันนี้ของผมเป็นคำว่าไม่ดิพี่บิ๊กมีคำว่าออฟตัสป่ะเนี่ยมีออฟตัสอยู่ตรงปกเสื้อเชื่อหน้าเถื่อนจังวะ มีแค่อย่างละตัวนะตอนนี้เป็นแบบของ Rare Item แล้วเรามาดูสินค้าที่ทาง Optus เขาต้องการให้เรานำเสนอนะฮะมี2 ตัวนี่เขาส่งมาสวยมากผมไม่เคยได้มีโอกาสเห็นสินค้านะกล่องเหมือนกล่อง iPhone เลยนะพี่บวงลองเปิดดูตัวที่เขาให้มา2 ตัวเนี่ยมีสินค้าที่ชื่อว่า Zero แล้วก็ Brundtland ทีนี้เราจะเปิดตัว Zero กันนะผมขออนุญาตรีวิวให้ดูเลยว่าเขาทำกล่องแบบ Air Tight มาคล้ายๆกับ iPhone เลยนะแบบเนี้ยบมากด้านหน้าเนี่ยมีอะไรคู่มือการใช้งานเลยมีผ้าเช็ดแว่นมีผ้าเช็ดแว่นใช่ผ้าเช็ดแว่นกับไมโครไฟเบอร์นะครับรายละเอียดนะฮะแล้วตัวแว่นเซโร่คือตัวแรกตัวนี้ฮะมาพร้อมกับกล่องสีดำสวยงามนี่มาดูด้านในฮะด้านในนี่ครับโหเชื่อลองใส่ดูดิเชี่ยฟีลลิ่งดีนะคือปกติผมไม่ใช่คนใส่แว่นแต่ว่าพี่บิ๊กรู้ไหมว่าผมเคยตัดแว่นรอบหนึ่งล่ะตัดทำไมคือตั้งแต่ประมาณม.ต้นหรือม.ปลายผมก็จำไม่ได้นานมากแล้วก็คือผมแค่อยากรู้ว่าผมสายตาสั้นหรือสายตาเอียงหรือเปล่าก็เลยไปลองวัดสายตาแล้วเป็นไงณตอนนั้นสายตาสั้น20แล้วก็สายตาเอียง20ก็หรือว่าน้อยแล้วน้อยคือจริงๆไม่ต้องตัดแว่นก็ได้ปัจจุบันผมว่ามันก็ยังมองอะไรเห็นชัดอยู่แต่ว่าเหมือนพ่อผมก็บอกตัดแว่นไปเลยก็ได้แล้วก็ตัดมาแต่ปรากฏว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดั้งแล้วก็พอใส่ปุ๊บแว่นมันก็จะชอบหล่นลงมาแบบนี้แล้วผมรำคาญมากเลยผมก็ต้องมานั่งอย่างเงี้ยแต่ผมว่าอันเนี้ยแม่งแบบมันดีไซน์ออกมาดีมากเลยนะก็คือตรงเนี้ยไอ้ตรงขาแว่นมันเหมือนมันมีกริปปะใช่มันมีไม่รู้ทางบ้านเห็นหรือเปล่ามันเหมือนมันมีกริปมันทำให้เวลาใส่แล้วแว่นมันไม่ไหลไงสำหรับคนที่มันไม่มีดั้งมันเหมือนมันไปเกาะกับหัวเราข้างหลังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมว่ามันเบาด้วยมันเบามากเลยตัวนี้แว่นมันเบาเนาะผมเข้าใจว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะทำมาเป็นโครงของแว่นสายตาโดยเฉพาะจากความกระทัดรัดของมันความกระชับของมันเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับทำแว่นสายตาลุคก็ไม่ได้เนิร์ดมากดูมีความเซ็กซี่นะดูเซ็กซี่ไหมในรายละเอียดเนี่ยตัวแว่นเซโร่ทางออฟตัสบอกว่าอันนี้เป็นแว่นเล่นเกมออฟตัสเซโร่นะฮะเป็นแว่นที่ทำมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะใส่แล้วเล่นเกมได้นานขึ้นลดความตาแห้งแสบตาล้าทำให้โฟกัสได้ดีขึ้น
ช่วยปรับเมลาโทนินลดผลกระทบจากแสงสีฟ้า อันนี้คือพูดถึงเลนส์เป็นเทคโนโลยีเลนส์เรตินา X Clear ของ Optus ที่ช่วยกรองแสงอันตรายได้ถึง 51%ช่วยกันแสง UV ได้ด้วย ตัวกรอบดีไซน์เรียบง่ายแถมมีน้ำหนักเบามาก อันนี้เบาจริง แบบว่า เบาจริง เบามากแล้วก็กระชับหน้ามากไม่ได้แบบว่าบีบรัดหน้านะฮะเพราะว่ามันไม่ได้แบบกดเหมือนขาแว่นบางอันที่มันจะแบบกดหน้าแล้วแบบใส่แล้วเป็นรอยขาแว่นแล้วก็ตัวนี้เป็นเลนส์แบบเคลียร์นะครับ มันจะมีเลนส์แบบถ้าผมจำไม่ผิดของออ t ตัสมี3เลนส์มั้งมีเคลียร์มีแบบเอมเบอร์แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเอมเบอร์ก็จะเป็นโทนแบบสีเหลืองสีเหลืองวัสดุของ ประมาณนี้ แว่นเนี่ยทำมาจาก Nova Ultem นะเป็นพลาสติกทนร้อนคุณภาพสูง ซึ่งเขาบอกว่าอุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยนิยมใช้วัสดุแบบนี้ในการทำผลิตภัณฑ์หรือใช้ของแบบนี้มากมายนะเพราะว่ามันมีความทนทาน เบา กันความร้อนไม่โดนสารเคมีละลาย การต่อการ เหมาะกับ โดน แดดเมืองไทย เมืองไทยเหมาะเลยแดดเมืองไทย แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยจะโดนทุบโดนบิดเนี่ยเขาบอกว่างอได้งอโชว์เขาบอกให้งอโชว์ได้นะเนี่ย เป็นแบบมันเป็นวัสดุที่มันค่อนข้างมีความทนทานนะ คือถ้าเกิดว่าไม่ทำหาย แล้วก็ยืดหยุ่น ไม่ทำหายเนี่ย นั่งทับอะไรยังไงนี่ โอกาสที่จะพังนี่ยากมากนะฮะ ขาแว่นดีไซน์ออกมาให้บางและยืดหยุ่น ใส่คู่กับหูฟังได้สำหรับใครที่เป็นสายชอบครอบหูฟังเดินไปเดินมานะ ถ้าเกิดว่าใส่หูฟังด้วยเนี่ย คือขาเขาทำเป็นแบบบางเบาเรียบ แล้วถ้าเกิดว่าใส่หูฟังก็จะไม่แน่นหูนะฮะ อันนี้โดยเฉพาะเรียกว่าแบบเหมือนชุดนอนที่ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่พี่บวง เหมือนไหม ก็น่าจะคล้ายๆนะ คล้ายๆนะ อันนี้คือตัวแว่นเซโร่นะฮะ ใครที่สนใจยังไม่มีแว่น หรือว่าอยากจะไปซื้อแว่นใหม่เนี่ย ลองเข้าไปกดชมดูได้นะ เรามีพินเว็บไซต์ออริจินอลofficial เอาไว้แล้วก็ใน description ก็มีนะ อันนี้คือตัวแรกครับเซโร่ ครับ ตัวที่สองครับ นี่ผมเอามาจากกล่องแล้วนี่ อันนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นถุงใส่นะสำหรับปกติมันจะเป็นกล่องใช่ไหมอันนี้เป็นถุงใส่แว่น ชื่อว่า มีเพิ่งลองเปิดออกมา Brundtland อันนี้เป็นตัวใหม่นะ ตัวใหม่เปล่าวะผมไม่เคยเห็นเลย นี่ เนี่ยคือตรงนี้มันกดได้เห็นไหม เปิดออกมา ครับ นี่ครับ ตัวนี้ Brundtland มันเหมือนมันจะเป็นของผมมันเป็นเอมเบอร์เห็นป่ะมันเป็นสีแบบส้ม เอ้ย โทนส้ม ผมได้โทนสีฟ้าว่ะพี่บวง หรือว่ามันเป็นที่ เนี่ยแสดงว่ามันมีอีก2แบบ มันมีแบบเคลียร์แบบเอมเบอร์แล้วก็ของพี่บิ๊กนี่ผมไม่ชัวร์ว่าไอเลนส์สีนั้นเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าอะไรไม่รู้จะเรียกว่าอะไรวะโอ้โหชี่พี่บวงแม่งหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวว่ะเข้ากับหนวดเลย แต่ถ้าแว่นทรงแบบเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือถ้าใส่ไปสักพักก็เดี๋ยวมันจะไหลลงมา อ้าวพี่บวงไหล เพราะ อ่ะ มันมีดั้ง โอ้แต่จมูกผม ใช่ ใหญ่มากเลยนะ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการใส่แว่นนะ บรันแลนนะฮะแว่นกันแดดตัดแสงสะท้อน อันนี้จะคนละฟังก์ชันกับแว่นใส่สายตาละ ช่วยตัดแสงสะท้อนที่อยู่รอบตัวในชีวิตประจำวันได้ 50-85% มองเห็นรายละเอียดที่โดนแสงสะท้อนบังและเม็ดสีจริงได้ทั้งหมด ลดอาการตาเหนื่อยตาล้าไม่ต้องหลีตาสู้แสง เหมาะสำหรับการใช้ในการขับรถ เพราะว่าเราจะมองเห็นหลุมบ่อเนี่ยได้ดีขึ้นตามท้องถนนนะ เพราะว่าเลนส์เขาไม่ได้แบบตัดมากเกินไป บางทีมันตัดมากเกินมันมืดเกินพี่วงขับ แล้วก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ยตัวเลนส์ใหม่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะชื่อของเขาคือ Polarize Pro คือคนที่มีแว่นเนี่ยแว่นไอเลนส์ Polarize เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรใหม่อยู่แล้ว แต่ว่าไอ Polarize Pro เนี่ยเหมือนกับเพิ่มคุณภาพเข้าไปอีกนะฮะก็เรียกว่าดีกว่า Polarize กันแดดทั่วไปที่ใช้แค่ลดแสงกับกรอง UV เฉยๆนะไม่ได้ปกติแล้วมันไม่ได้ตัดแสงสะท้อน และบางแบบตัดแสงมากเกินจนมองหน้าจอบางประเภทไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือบางเจ้าเนี่ยมันตัดเยอะเกินเล่นคอมนี่มีปัญหาแต่อันเนี้ยใส่แล้วสามารถนั่งไลฟ์ยาวๆได้เลยไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกอย่างยังเคลียร์เหมือนเดิมพี่บวงรู้สึกว่ามันยังชัดอยู่ไหมแว่นพี่บวงมันชัดชัดนะแต่ว่ามันเปลี่ยนโทนสีเฉยพี่บวงก็จะออกแบบเหลืองๆเหมือนกระโปรงหน่อยของผมก็สีฟ้าเหมือนน้ำทะเลนะ ใช่เหรอเหลืองเหมือนกระโปรงเหรอ วัสดุที่ใช้เนี่ยอันนี้เป็นไบโออะซิเทตนะ
เป็นวัสดุพลาสติกชีวภาพผลิตจากพืชและวัสดุธรรมชาติ สามารถย่อยสลายได้ตามกาลเวลานะ แต่ก็คงจะไม่ได้แบบว่ามันจะย่อยคาหน้ามันขนาดนั้นนะแต่อันนี้คือวัสดุที่เขาเลือกใช้นะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยซื้อแว่นกันแดดรุ่นเก่าของออฟตัสเนี่ยก็ไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่ามีใครเคยซื้อเขาบอกว่าสามารถเอารุ่นเก่าเนี่ยมาแลกเป็นรุ่นใหม่ได้ด้วยนะอัปเกรดเทคโนโลยีเนี่ยให้ส่วนลด30%สำหรับคนที่มีแว่นเก่าแต่ว่าลูกค้าแว่นกองแสงทั่วไปไม่ได้ลดนะเพราะว่าเขาบอกว่าต้นทุนเขามาแพงอันนี้อยากจะให้เข้าใจนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะ ใครที่สนใจกดเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Optus นะฮะใช้โค้ดส่วนลดบิ๊กบวงตัวพิมพ์ใหญ่ only ถึงจะได้ลด100 บาท100 บาทแล้วก็เป็นบุญกุศลกับทางเราด้วยนะเขาจะได้รู้ว่ายอดเราเนี่ยสามารถนำเสนอสินค้าได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะครับขอบคุณแว่น Optus มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับกลับมาฮะโอ้โหเรียกว่าใส่แว่นต่อได้เลยผมไม่จำเป็นต้องถอดพี่บวงจะถอดก็ได้นะผมไม่มีปัญหาของผมเป็นโทนสีชายหมดเลยมันดูแบบว่าโลกมันแบบเยี่ยวเข้าตาอุ้ยเดี๋ยวนะพี่บวงขออนุญาตขอบคุณมิสเตอร์ชาร์กแมนนะ5,000 วอนใส่แว่นแล้วกลายเป็นศาสตราจารย์บิ๊กผู้เชี่ยวชาญด้านกระโจย what ขอบคุณคุณเกรียนโทกินะฮะเฮฮิเมะแว่นแอมเบอร์นึกว่าพี่บวงคือเชฟหมีอาจารย์ตุลใช่เหรอเหมือนเหรอขอบคุณคุณเบลเจมด้วยนะฮะสำหรับเมมเบอร์16 เดือนสวัสดีครับผมขอบคุณครับอีกหลายๆท่านนะขอบคุณมากนะเป็นไงพี่บวงชอบสีแบบอันนั้นมากกว่าหรือพี่บวงอยากได้สีฟ้ามากกว่าส่วนตัวผมชอบแบบเคลียร์นะเอาจริงคือต่อให้ตัวนี้มันเป็นสีฟ้าแต่ว่าด้วยแบบว่าอย่างที่ผมบอกอะแว่นปกติเวลาใส่แล้วมันเนี่ยสักพักมันจะเลื่อนลงไปแล้วผมเป็นคนหน้ามันด้วยไงนี่เพิ่งอาบน้ำมาหน้ามันยังไม่มันแบบถ้าสมมุติว่าผ่านไปสักพักหน้ามันเนี่ยมันไอ้นี่แหละเพราะผมว่ารำคาญซึ่งไอตัวแรกอะผมว่ามันแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะผมชอบไอแว่นตัวแรกตัวเซโร่นะขอบคุณคุณเกษมพงษ์ด้วยครับสำหรับผู้สนับสนุนดาวแดง16 เดือนนะฮะแล้วก็คุณอะไรเนี่ยอ่านยากมากเลยอ่ะ IXV 3223นะฮะผู้สนับสนุนใหม่สวัสดีครับขอบคุณครับเป็นไงบ้างพี่บวงอาทิตย์นี้โอ้โหเชื่อผมชอบแบบว่าชอบเลยไอตัวแบบเปิดปิดอันนี้นะมันดูแบบพกพาง่ายใช้ง่ายของไอวัสดุกล่องเก็บเขาดีมากเลยนะไม่ธรรมดาไปกดดูกันได้อาทิตย์นี้พี่บวงไต้หวันร้อนมากเลยเมืองไทยฝนตกป่ะเห็นเขาบอกฝนตกป่ะก็มันมีตกบ้างนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะตกตอนกลางคืนนะแม่งก็แทบไม่ช่วยเลยถ้าตกตอนแบบเช้าตอนบ่ายๆมันยังโอเคหน่อยแล้วทำอะไรบ้างอาทิตย์นี้ก็ถ้าจะเอาแบบล่าสุดเลยก็ที่ไปเก็บขยะกับพี่หมื่นกับไนท์เฮ้ยโอ้โหเชียบผมขออนุญาตชื่นชมปรบมือให้พี่บวงลุงจีและพี่หมื่นเป็นชุดนะฮะโอ้โหขอบคุณครับสุดยอดเลยเชียผมชอบกิจกรรมแบบนี้มากเลยแล้วผมอยากให้พี่บวงเอามาเล่าให้คนทางบ้านฟังด้วยนะพี่บวงไปทำกิจกรรมช่วยสังคมโดยการไปเป็นพนักงานเก็บขยะยืนอยู่หลังรถขยะเมืองไทยนะฮะก็คือลงไปเก็บขยะเอาขึ้นมาเทในรถแล้วทำอยู่อย่างนั้นทำอยู่นานไหมพี่บวงเป็นยังไงบ้างประสบการณ์1.5 ชั่วโมงคือเล่าก่อนว่ามันเริ่มจากไอ้น้องหมื่นเนี่ยมันก็บอกกับผมกับนายว่าแบบฉันอยากไปเก็บขยะว่ะฉันอยากจะแบบว่าไปทำความดีอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เลยผมกับนายก็เลยไปถามเพียวเขาเป็นแบบว่าเป็นคนดูแลของพวกผมนะอยู่แรกว่าแบบช่วยติดต่อเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมไอ้หมื่นมันอยากทำก็ติดต่อไปปรากฏว่าเป็นเขตของลาดพร้าวเขาก็ติดต่อกลับมาเขาบอกว่าให้ไปถ่ายได้เพราะจริงๆปกติก็มีคอนเทนต์ครีเอเตอร์มีอินฟลูเอนเซอร์ไปถ่ายกันเยอะก็ไปที่มันเป็นเหมือนกับใช้คำว่าอะไรมันเป็นสถานที่ราชการนะเป็นศูนย์ที่เอาไว้จอดพวกรถเก็บขยะแล้วก็จะไปเก็บตามโซนลาดพร้าวแหละมันจะอยู่ข้างๆกับเซ็นทรัลอีสต์วิวเลยไปถึงก็คุยกับเขาว่าโอเคเราจะเริ่มเก็บตรงบริเวณไหนเก็บกี่โมงถึงกี่โมงอะไรแบบเนี้ยคนที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวเราจะเห็นคนนั้นในคลิปด้วยนายเขาก็เข้าไปถามนะเดี๋ยวนายเขาถ่ายคลิปไว้น่าจะมีลงในช่องไหนสักช่องน่าจะเป็นช่องไหนก็ไปคุยกันว่าเนี่ยวันเนี้ยถ้าสมมุติจะมาเก็บขยะเนี่ยคือเราต้องทำอะไรบ้างเขาก็ชี้แจงว่าโอเค
ปกติแล้วของศูนย์ที่ลาดพร้าวเนี่ยมันจะมีรถเก็บขยะอยู่2ไซส์เป็นผอใช่มีรถเก็บขยะอยู่2ไซส์เป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะซึ่งไซส์เล็กเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าเก็บได้กี่ตันแต่ว่าผมไปรถคันไซส์ใหญ่ไงก็เลยจำรายละเอียดได้รถคันไซส์ใหญ่เนี่ยจะมีคนขับคนหนึ่งคนขับเนี่ยจะเป็นเหมือนหัวหน้าแล้วก็คนที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานเก็บขยะที่อยู่ข้างหลังรถเนี่ยจะมีอยู่4คนแล้วก็คันหนึ่งเนี่ยจะจุขยะได้5ตันเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเก็บจนเต็มนะเท่าที่ผมเข้าใจทุกวันเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเก็บต่อวันเนี่ยวันละประมาณตันกับอีก250 กิโลกรัมซึ่งถ้าคุณเคยเห็นรถเก็บขยะกันเนี่ยคือข้างหลังมันจะเป็นที่โยนขยะเข้าไปใช่ไหมใช่แล้วมันจะมีเป็นเหมือนกลไกที่มันจะอัดขยะเข้าไปตรงกลางได้คือรถเก็บขยะตรงกลางมันเป็นตัวอัดขยะมันก็โกยเข้าไปอัดเข้าไปแต่ว่าก่อนที่เขาจะกดอัดให้ขยะมันเข้าไปเนี่ยคือเขาจะมีคนหนึ่งคอยกรีดถุงขยะออกเพื่อดูว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็แยกประเภทขยะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับทางผอเขาฝากมานะเขาอยากจะให้คนเนี่ยช่วยกันแยกขยะมากขึ้นเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของเรียกว่าการลดงบประมาณการกำจัดขยะได้เยอะมากนี่คือเขาก็แบบว่าประชาสัมพันธ์มาอยากจะขอความร่วมมือนะส่วนวิธีการแยกขยะเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือปัจจุบันมีคนทำคลิปใน TikTok ใน YouTube ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราลองเข้าไปดูแล้วเราก็พยายามแยกขยะซึ่งเขาบอกว่าเบสิกหลักๆเนี่ยมันก็จะมีการแยกเป็นพวกเศษอาหารแล้วก็พวกถุงพลาสติกหรือว่าพวกขวดพลาสติกแล้วก็พวกขวดอลูมิเนียมที่เอาไปแบบรีไซเคิลได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือแบบเบสิกเลยนะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบขยะทั่วไปถ้าสมมุติว่าแค่แยกมา3อย่างเนี่ยมันก็ช่วยเขาได้เยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าเศษอาหารเนี่ยจะมีคนมารับต่อไปอีกทีนึงแต่ว่าเหมือนผอเขาก็ไม่ทราบนะที่ผมถามเขาบอกเขาไม่ทราบเหมือนกันว่ารับต่อไปทำอะไรแต่ผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างอาจจะแบบเอาไปทำปุ๋ยต่ออะไรแบบนี้เศษอาหารมาทำปุ๋ยได้ใช่ไหมหรือว่าแบบเอาไปเลี้ยงสัตว์นู่นนี่นั่นนะส่วนพวกกระป๋องอลูมิเนียมแล้วก็พวกขวดพลาสติกเนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นรายได้ส่วนเสริมของพนักงานเก็บขยะเพราะว่าเขาจะแยกไปแล้วก็เอาไปขายให้กับพวกร้านรับซื้อของเก่าอีกทีนึงมันจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ที่ผมถามพี่คนขับนะเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยโซนที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะมีเก็บ2 ครั้งหนึ่งก็คือตอนเช้าช่วง9 โมงไปจนถึงบ่าย2แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงตี 1หรือตี 2เนี่ยมาจนถึงประมาณ5-6 โมงประมาณนั้นพี่เขาก็ทำกะเช้าเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาทำกะเดียวเนี่ยแหละก็เริ่มงานตั้งแต่ประมาณ9 โมงแล้วก็ตระเวนเก็บโซนของเขาจะมีแต่ละคันจะมีโซนหน้าที่รับผิดชอบอยู่เก็บจนถึงประมาณบ่าย 1:30ถึงประมาณบ่าย 2แล้วเขาก็จะขับไปเทขยะที่ตรงบริเวณท่าแรงจะเป็นจุดรวมขยะจากรถเก็บขยะแถวโซนลาดพร้าวแล้วบรรยากาศความรู้สึกเป็นยังไงตอนที่ไปยืนเดินเก็บร้อนไหมเหม็นไหมมันเป็นยังไงประสบการณ์มันร้อนมากคือถามว่าเหม็นมากไหมเอาตรงๆผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเหม็นมากตอนไปไล่เก็บขยะนะเพราะว่าเหมือนจมูกเราแป๊บเดียวมันก็ปรับตัวแล้วแต่ผมว่าที่มันโหดก็คือเรื่องของความร้อนคือแล้วเขาบอกว่าเขาทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดทำ7 วันไม่มีวันหยุดเลยอันนี้คือที่ผมถามพี่คนเก็บขยะที่อยู่ข้างหลังรถนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์นอกนั้นไม่มีถ้าจะหยุดก็คือต้องใช้วันลาแล้วพนักงานเขา1 อาทิตย์เขาไม่มีหยุดแล้วมันก็ต้องแบบเป็นสลับชิปไหมไม่มีเขาบอกของเขาบอกว่าไม่มีไอ้เชี่ยแล้วผมก็ถามเขาว่าทำมานานแค่ไหนแล้วเขาบอกทำมา30 กว่าปีแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถามว่าเขาได้รายได้เท่าไหร่นะแล้วก็ด้วยความที่วันที่ไปเนี่ยคือตอนแรกเขาว่าจะไปช่วงกะดึกเพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนแต่ว่าผมบอกว่าจริงๆอยากถ่ายคลิปอยู่แล้วถ้าไปช่วงกะดึกมันถ่ายไม่ได้ไม่งั้นกล้องมันต้องดีมากๆแล้วมันก็จะมองอะไรไม่เห็นอยู่ดีต่อให้กล้องมันดีก็เลยไปช่วงเช้าพอมันเป็นกะเช้าก็คือร้อน9 โมงถึงใช่9 โมงถึงบ่าย 1:30
มันก็จะประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งอืมคือพวกผมแบบก็เดินไปกับเขานั่นแหละขึ้นรถไปกับเขาอ่ะเก็บได้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะตั้งแต่9 โมงถึงประมาณ10 โมงครึ่งอ่ะคือไม่ไหวแหละมันร้อนโคตรเลยอืมแล้วก็เจอเซอร์ไพรส์2 รอบหืมก็คือในขยะเนี่ยมีศพพวก what ศพหนูศพนโอ้กศพแมวอ่ะก็คือนึกออกว่าเวลาเราตายอ่ะเออไม่ใช่เวลาเราตายเวลาเราเห็นแบบว่าสัตว์แถวบ้านเรามันตายอ่ะเอส่วนใหญ่อคนมันก็เก็บไปทิ้งถังขยะฮะเออคือคือรอบแรกอ่ะเจ้าของบ้านอ่ะเขาเดินเอาขยะออกมาให้แล้วเขาก็บอกว่าในนี้มันมีศพนกนะอืมคือเหมือนเราเตรียมใจไว้แล้วแล้วมันเหมือนแบบมันเพิ่งตายไม่นานมั้งกลิ่นมันเลยไม่เท่าไหร่อืมแต่ว่าไอ้รอบ2เนี่ยก็คือพวกถังขยะที่มันมีฝาปิดอะนึกภาพไหมคือ คนเก็บขยะมันก็ต้องเดินไปเปิดฝาเพื่อดูว่าข้างในมีขยะหรือเปล่าอืมถ้าสมมติมีขยะก็ต้องลากถังขยะมาเทใส่หลังรถถ้าไม่มีก็วางไว้อย่างนั้นแหละ อืมแล้วแต่ละคนก็จะกระจายกันไป ผมเดินไปเจอถังหนึ่งเปิดมาแล้วแบบกลิ่นมันตีขึ้นมาเลยคือแบบว่ามันเป็นศพตัวอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะเพราะว่ามันก็อยู่ในถุงขยะแบบถุงสีดำอันนี้ใส่หน้าแต่กาคือกกันไหมไม่ได้ใส่แล้วคือเอ้าตอนแรกอ่ะเขาถ้าใครเห็นคลิปของพี่หมื่นเนี่ยจะเห็นว่าผมใส่หน้ากากอยู่อืมก็คือ ผมถามเขาว่าต้องใส่อะไรมั่งเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องใส่เสื้อกั๊กใส่ถุงมือใส่หน้ากากแต่แม่งไม่มีใครใส่หน้ากากเลยผมก็เลยงงว่าแบบเอ้ยทำไมเขาให้ผมใส่หน้ากากแต่เขาบอกว่าจริงๆควรใส่หน้ากากแต่คือมันร้อนก็ไม่มีใครมันหายใส่กันแล้วมันหายใจเพราะลำบากมันร้อนด้วยมันหายอ้าวใจลำบากด้วยเออก็คือแล้วก็ถุงมือเนี่ยอืมเขาก็บอกว่าจริงๆควรจะใส่เป็นถุงมือพลาสติกแต่ว่าคนงานเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่เป็นถุงมือผ้าหรือบางคนก็ไม่ใส่เลยโว้เพราะว่าถุงมือพลาสติกมันทำงานลำบากอืมอืมก็เขาก็ชินแล้วนั่นแหละผมเปิดมาแล้วแบบเจอกลิ่นมันตีขึ้นมาก็คือแบบรู้แล้วว่ามันมีแบบศพสัตว์อยู่ข้างในก็เอามาเททิ้งกลิ่นมันก็ค่อนข้างหนักอยู่นอกนั้นก็ไม่ค่อยกลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่าเวลาอืมเราเดินผ่านรถขยะบางทีนะกลิ่นแม่งตีเข้าไปทีหนึ่งนี่แม่งมึนเหมือนกันนะใช่ก็ถ้าสมมุติว่านานๆได้กลิ่นทีมันก็จะเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์แหละแต่ว่าพอมันอยู่ตรงนั้นสักพักมันก็ชินแล้วเขาบอกว่ารถขยะเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าไปที่ท่าแล้งไอ้ตรงจุดที่เขาไปเทขยะรวมกันคือตรงนั้นเขาบอกว่าเหม็นกว่ารถขยะประมาณแบบ20-30 เท่าไอ้เหี้ยก็มันคือหนักอันนั้นมันเหม็น30 เท่านี่มันแบบมันทนมันไม่แบบทำลายระบบประสาทมันกินข้าวเย็นลงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็คงทำให้มีปัญหาแหละ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานอยู่ตรงนั้นแบบตลอดเวลา อืมพี่ผมคิดว่างานแบบนี้นี่ค่าแรงมันควรจะเท่าไหร่มาถึงจะสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อสังคมโห คือผมว่าอย่างน้อยๆมันต้องแบบ ถ้าเอาปัจจุบันนะ เอาปัจจุบันผมว่าอย่างน้อยๆต้องเดือนละประมาณสัก30,000ขั้นต่โอ้ประมาณ25,000-30,000ำอืมอืมแต่ว่ามันเป็นงานที่มันทรมานมากนะ แล้วด้วยความที่มันไม่มีวันหยุดทำแค่2 รอบนี่แต่ว่ามันทำแค่2 รอบถูกไหมมันไม่ได้แบบว่าวิ่งทั้งวันมันก็คือมึงทำรอบนึงแล้วมึงก็ไปไม่นั่งคือพักที่ถ้าบ้านสมมุติว่ามึงทำรอบเดียวด้วยซ้ำคือรอบเช้ากับรอบเย็นมันคนละกะกันนึกออกปะอ๋อแสดงถ้ามึงว่าทำรอบเช้าก็คือมึงทำงานแค่ตอนประมาณ9 โมงถึงประมาณบ่าย 1:30บ่าย 2ทำงานแค่วันละ4 ชั่วโมงอืมอ่าแต่กูก็ดีนะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีวันหยุดด้วยอืมแล้วลุงจีกับพี่หมื่นสภาพเป็นไงเอนจอยไหมทนได้ไหมก็ก็ทนได้ คือผมว่า1 ชั่วโมงครึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าจะสลบอะไรแล้วอืมมันทนได้แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แหละ อืมจริงๆเรื่องของขยะเนี่ยนะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะแชร์สำหรับคนที่เคยมาอยู่ต่างประเทศถ้าใครที่เอ่อมีแรงใจในการที่จะแยกขยะแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยผมอยากแนะนำให้เริ่มเปลี่ยนถุงพลาสติกที่ใช้ใส่ขยะเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นถุงใสเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปนานแล้วแต่ว่าเผื่อใครที่เพิ่งตามมาเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องการเลือกถุงขยะนี่จำเป็นมาก ถ้าเกิดว่ามึงไม่เลือกสเปคตามที่เขาต้องการเนี่ยรถขยะไม่เก็บแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เก็บขยะมึงเนี่ยแล้วขยะมึงกองเนี่ยมึงโดนปรับอีกเพราะฉะนั้นมันต้องให้ได้มาตรฐานความแข็งแรงของมันความใสเพื่อที่จะมองเห็นประเภทของมันได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครที่เริ่มแยกขยะแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนจากถุงดำทึบมาเป็นถุงใส
มันก็จะช่วยให้ อืม คนที่เขาทำงานเนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งกรีดไงอ๋อรู้อันนี้คืออะไรข้างใน อันนี้มึงแยกมาเป็นพลาสติกสะอาดนะ อันนี้มึงแยกมาเป็น อืม โลหะอลูมิเนียมที่ล้างแล้วสะอาดนะ มันก็คือแบบมันง่ายอ่ะคือเราใช้ชีวิตแบบเราเพิ่มการจัดการนิดหน่อยแต่ว่า คนต่อๆไปที่เขาจะต้องมารับผิดชอบขยะของเราต่อมันก็ทำงานง่ายขึ้น อันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนของไต้หวันเนี่ยถ้าเป็นศพสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยศพหนูศพแมวเนี่ยวันก่อนผมเพิ่งมีคนขับรถชนแมวตายหน้าร้าน ปุ๊กไอเชี่ยคนมุงเต็มเลยรถขยะไม่เก็บนะเขาไม่รับผิดชอบตรงนี้มึงต้องโทรไปที่อีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นภาคเดียวกันแหละแต่เขาจะวิ่งมาเก็บศพสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะแยกไปเลย อืม อันนี้ก็เป็นระบบที่น่าสนใจนะที่ไต้หวันใช้เผื่ออีกหน่อยมันอาจจะได้ปรับปรุงใช้ที่เมืองไทยบ้างนะ อืม ที คือ นี้ ไอเรื่องที่ว่าเราแยกขยะแล้วสุดท้ายรถขยะก็เทรวมอยู่ดีเนี่ย อันนี้ผมถามเขาเหมือนกันนะ เพราะผมก็มีข้อสงสัยตรงนี้ เขาก็บอกว่าเขาพูดตรงๆว่าเขตอื่นเขาไม่รู้ว่าทำงานกันยังไง แต่ว่าอย่างของเขตเราเนี่ยเขาแยก แล้วผมก็เห็นเขาแยกจริง เพราะว่าคือในรถเนี่ยมันจะมีถังสำหรับแบบเอาไว้ใส่เศษขยะ แล้วก็ถุงที่เอาไว้เก็บพวกพลาสติกพวกอลูมิเนียมเลย ก็ที่ผมเห็นเขาทำนะของที่ผมไปแต่ว่านั่นแหละ ผมก็ไม่ทราบว่าของเขตอื่นหรือว่าคันอื่นเขาทำกันยังไง ของที่ไต้หวันเนี่ยรถขยะไม่วิ่งทุกวันจะหยุดวันหนึ่งผมจำไม่ได้น่าจะเป็นวันศุกร์มั้งหรือวันพุธอะไรอย่างนี้นี่แหละแล้วเวลารถมาเนี่ยมันจะมา2 คันคันแรกเป็นรถขยะทั่วไปเก็บปกติ ซึ่งเวลารถมาเนี่ยด้านหลังจะมีถังเปิดฝาไว้อยู่สำหรับเป็นพวกเศษอาหารเขาก็จะแยกชาวบ้านก็จะแยกใส่ไว้แล้วเขาก็จะมาเทใส่ถังส่วนขยะอื่นๆมันก็โยนไปรวมกันแล้วรถคันที่2ตามมาก็คือจะเป็นพวกวัสดุรีไซเคิลต่างๆกล่องกระดาษกล่องพลาสติกอลูมิเนียมกระป๋องน้ำอะไรเงี้ยก็จะเป็นคันที่2แยกซึ่งทุกคนแยกหมดมันเหมือนกับว่าทำจนเป็นนิสัยทุกคนเขารู้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นระบบที่ค่อนข้างดีนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยมันจะไปถึงวันนั้นไหมแต่ก็อยากให้ไปถึงวันนั้นนะเพื่อโอ้โหคนทำงานข้างหลังมันทำงานขยะมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงถ้ามึงต้องไปนั่งแยกนั่งลือไปนั่งเห็นอะไรเงี้ยมันแล้วอันตรายด้วยบางคนโยนเศษแก้วลงไปใช่ไหมพี่บวงทีนี้คำถามที่ผมมาถามก็คือว่าผมเคยมีไอเดียนะพี่บวงว่าจริงๆแล้วไอ้พวกงานแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากนะแล้วมันอาจจะช่วยขัดเกลานิสัยอะไรบางอย่างของผู้คนได้ด้วยนะผมเคยคิดเล่นๆแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไอเดียที่เวิร์กหรือเปล่ากับการที่แทนที่เราจะมานั่งบังคับให้คนไปเป็นแค่ทหารอย่างเดียวเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีออปชันให้เลือกเป็นเหมือนสังคมสงเคราะห์คือมึงไม่ต้องไปเป็นทหารก็ได้แต่ว่ามึงเลือกไปเป็นช่วยสังคมแทนไปทำงานเก็บขยะทั้งในส่วนของภาคแรงงานหรือว่าบริหารจัดการด้านหลังด้วยหรือจะเป็นงานดูแลคนแก่ดูแลผู้ป่วยงานตัดต้นไม้ดูแลความสะอาดตามถนนหนทางอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีออปชั่นแบบเนี้ยเป็นเหมือนบังคับให้มึงเป็นจิตอาสาคือกูรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์หลายอย่างมากทั้งในเรื่องของสังคมและในเรื่องของเยาวชนเพราะว่าการที่มึงทำแบบเนี้ยกูรู้สึกว่างานแบบ low quality ใช้อย่างนี้แล้วกันคือคุณภาพชีวิตมันไม่ค่อยดีอ่ะมันช่วย humble นิสัยมึงในระดับหนึ่งไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแบบว่ามันทำให้มึงเข้าใจวิถีชีวิตมากขึ้นหรืองานล้างห้องน้ำสาธารณะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยถ้ามึงได้มีโอกาสมาสัมผัสอะไรแบบนี้เยอะๆขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะเป็นเยาวชนเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่ามันทำให้มึงเป็นคนแบบ down to earth แต่ว่าสมองของคนเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยพอมึงได้ไปสัมผัสงานจริงเนี่ยมึงก็จะได้เข้าใจปัญหาจริงๆว่าเฮ้ยห้องน้ำสาธารณะมันดูแลจัดการกันยังไงแล้วมันก็จะสร้างนิสัยใหม่ๆให้มึงให้แบบว่ามึงไม่เป็นคนไม่มีความรับผิดชอบไปขี้แล้วก็ไม่กดทิ้งไว้ทำให้แม่งสกปรกเละเทะเอาบุหรี่เข้าไปดูดในห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ยคือมึงจะมีความระมัดระวังมากขึ้นเพราะมึงเคยทำงานในภาคนั้นๆแล้วแต่กูไม่รู้ว่ามันมีข้อเสียอื่นๆไหมถ้าเกิดว่ามันจะมาเป็นอะไรที่แบบบังคับให้คนทำอะไรเงี้ยพี่โบมีมุมมองไงคือผมคิดว่าถ้าจะมาบังคับให้คนทำเนี่ยมันน่าจะยากเพราะว่าผมว่าสำหรับทหารเนี่ยมาบังคับมึงแล้วมึงหนียากมากคือถ้ามึงหนีอ่ะมึงโดนตามเช็คได้ไงเพราะว่าอย่างน้อยๆมึงต้องไปอยู่ในที่ที่เขากำหนดนึกออกปะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงเลือกที่จะไปเป็นพนักงานเก็บขยะเนี่ยมันคำถามต่อมาคือแล้วมึงต้องไปอยู่ในค่ายทหารไหม
ก็คือมันจะเป็นค่ายสำหรับแบบคนเก็บขยะที่แบบว่าโดนเกณฑ์มา แล้วก็ต้องอยู่ในนั้นแบบครึ่งปีอะไรอย่างงี้ไหมไม่เดี๋ยวก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเดานะแบบว่าเหมือนมึงสมัครทำงานมึงก็อยู่บ้านมึงอะแต่ว่ามึงต้องมาทำงานตอกบัตรเข้า แล้วก็ผ่านประเมิก็นคือก็ใช้งานอะไรอย่างงี้เช็คชื่อเอาแต่ว่าไปอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่อะไรประมาณนั้น อืมได้ไหมแล้วงี้คือคำถามคือถ้าสมมุติว่ามึงไม่ไปทำงานมึงหนีงานโทษมันควรจะเท่ากับหนีทหารอะไรแบบนี้ไหมเท่าเลยก็คือเป็นภาคบังคับไปเลย แทนที่มึงจะเพราะบังคับ มันก็ถือว่าเป็นการเกณฑ์เอาไปใช้งานน่ะแหละเอาไปใช้งานสังคม แต่ว่าไม่ได้แค่เอาไปทำเป็นทหารอย่างเดียวไงเอาให้มึงไปเป็นนักดับเพลิงด้วยมึงเป็นพนักงานทำความสะอาดด้วยแต่ว่ามึงเลือกสายไปเลยว่ามึงจะไปสายไหน อย่างเงี้ยมันก็ผมว่าก็ได้ดีนะ ได้แรงงานมันเข้าก็เป็น ไปช่วย ไอเดียที่ make sense ผมเคยคิดอยู่นานนะพี่บวงแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีข้อเสียอย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้ทางบ้านว่าไงคนฟัง ผมว่าจริงๆไอเดียของพี่บิ๊กที่ว่ามันทำให้วัยรุ่นหรือว่าเยาวชนเนี่ยมีมุมมองที่แบบว่าเข้าใจสังคมมากขึ้นว่าแบบการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างเพื่อที่ให้สังคมมันเดินหน้าไปข้างหน้าได้ อืมอันนี้เป็นไอเดียที่ดีอีกอย่างหนึ่งพอมันไม่ใช่ทหาร พอมันเป็นจิตอาสาหรือมันเป็นพนักงานทำความสะอาดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่ที่ผู้ชายด้วย ผู้หญิงก็ทำได้ ประเด็นคือมึงไม่ต้องบังคับเฉพาะผู้ชายก็คือมึงบังคับได้ทุกเพศใช่ก็คือมึงเป็นคนไทยมึงไม่สนเพศหรอกว่าเพศเป็นเพศอะไรถ้าสมมติ21มึงต้องเกณฑ์แล้วอาจจะจำกัดหมวดหมู่ไปว่าถ้าสมมุติมึงจะไปเป็นทหารมึงต้องเป็นเพศชายนะแต่ว่าถ้ามึงจะไปทำอย่างอื่นไม่สนเพศทำได้หมดไอเดียดีปะล่ะพี่บวงใช้ได้นะผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากเลยอย่างที่ผมบอก มันก็ทำได้นะจริงไม่รู้ว่ามันมีประเทศแบบว่าประเทศพัฒนาแล้วเขามีทำไอเดียมาผมก็ไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าผมได้ไอเดียนี้มาตั้งแต่ตอนที่ไปทำงานอาสาที่ประเทศญี่ปุ่น อันนี้อยากจะเอามาแชร์ส่วนตัว นอกเหนือจากพาร์ทของการแยกขยะอะไรต่างๆเนี่ยตอนที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ยมันมีส่วนงานหนึ่งที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้ทำแต่ผมก็ได้ทำซึ่งผมเคยบอกพี่บวกไปแล้วผมได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า Wood Jobเรื่อง Wood Job เนี่ยมันเป็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไปทำงานอาสาในป่าแล้วเป็นป่าที่เขาดูแลเรื่องของไม้สนที่จะปลูกไม้เอาไปทำบ้านหรืออะไรต่างๆเป็นไม้สูงใหญ่เลยซึ่งมึงจะต้องมีไอเดียความรู้ในการจัดการพื้นที่ป่าในระดับหนึ่งมันเป็นองค์ความรู้ที่มันถ่ายทอดกันมาหลายเจเนอเรชันตอนแรกผมนึกว่าผมจะได้ไปทำเฉพาะไล่ชาไล่ข้าวอย่างเดียวแต่ว่าคุณมิยาสโนะซังประธานหมู่บ้านที่กูไปทำงานด้วยเนี่ยเขาก็มีโซนไอป่าสนตรงนี้ด้วยแล้วผมได้มีโอกาสไปทำอยู่ประมาณเดือนหนึ่งมันเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเอาไปต่อยอดใช้ในชีวิตเยอะมากผมเข้าไปเนี่ยคือเราจะเห็นหลากหลายโซนที่คุณมิยาสโนะซังเนี่ยเขาปลูกเพื่อที่จะเอาไว้ให้คนเจเนอเรชันต่อไปเนี่ยมาตัดมันเป็นการบริหารจัดการข้ามเจเนอเรชันคือมึงจะเห็นแล้วว่าภูเขาลูกนี้เนี่ยไม้มันโตแล้วมัน20 ปีบวกแล้วมึงตัดเอาไปขายได้ขนาดไม้เท่าไหร่ก็ว่าไปตามเส้นรอบวงแล้วก็ความยาวอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีโซนเบบี้ต้นไม้เล็กๆที่มันเพิ่งโตมาประมาณ5 ปีสูงประมาณสัก15 เมตรอะไรเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างสูงแล้วก็มีลดหลั่นลงไปแล้วเขาก็ต้องมีการประเมินว่าโอเคตอนเนี้ยมึงเข้าไปมึงจะเห็นต้นสนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหญ้าขึ้นแต่ว่าไอ้ตรงทางหญ้าเนี่ยมันจะสะอาดมากนะมันจะไม่มีอย่างอื่นเลยแล้วเขาก็จะประเมินว่าโอเคตอนเนี้ยมันถึงเวลาใกล้ที่จะต้องตัดแล้วตัดเนี่ยคือไม่ได้ตัดเอาไปขายนะไอโซนเบบี้เนี่ยแต่มึงต้องตัดเพื่อไม่ให้ประชากรมันแน่นมากเกินไปเพราะว่าต้นไม้พอมันสูงถึงจุดนึงเนี่ยรากมันลงไปแย่งอาหารกันพี่บวงคือมันเป็นศิลปะในการสังเกตว่าเมื่อไหร่มึงจะตัดถ้ามึงตัดเยอะเกินจนโล่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียเพราะว่าเขาต้องการให้ต้นไม้มันโตขึ้นไปสูงๆแล้วให้ใบไม้เนี่ยมันดันกันเองแบบว่าให้ต้นไม้มันโตไปแบบตรงถ้าเกิดว่าข้างบนมันโล่งๆเนี่ยมึงอาจจะโดนลมพัดบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม้มันไม่ตรงมันก็ขายไม่ได้เพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันต้องเพอร์เฟกต์มากว่าประมาณนี้ถ้าอายุประมาณนี้เส้นระยะห่างประมาณนี้ไอ้ตรงนี้บางส่วนจะต้องตัดออกไปแล้วพอมึงตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคการตัดลงไปยังไงเล็งยังไงให้ทางไม้ล้มมันไปตามที่มึงต้องการแล้วก็ทำไปถึงขั้นมึงต้องขนกิ่งไม้กับตอไม้ต้นไม้ทุกอย่างเนี่ยขึ้นไปรถบรรทุกเพื่อที่มึงจะเอาไปแปรรูปไปใช้งานเป็นฟืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอีกมากมายคือเรียกว่ามันเป็นองค์ความรู้แบบ
จบเบ็ดเสร็จไม่ได้แค่ไปตัดไม้ขายอย่างเดียว แต่ว่ามันมีการดูแลป่าด้วย ซึ่งเป็นไอเดียที่น่าสนใจมาก แล้วก็ถ้าใครเคยชมภาพยนตร์วูดจ็อบเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่มึงจะต้องปีนต้นไม้ไปเพื่อเล็มกิ่ง ให้มันไม่มีกิ่งเลยพี่บวงเพราะว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดมึงมียอดทางไหนปุ๊บเนี่ยอาหารมันจะดันไปทางนั้น การที่เขาเล็มกิ่งไปเรื่อยๆให้มันสูงๆเนี่ยเพื่อเป็นการให้ต้นไม้เนี่ยมันขุนพลังงานโตขึ้นไปข้างบนให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในภาพยนตร์แต่ว่าถ้าได้เคยไปทำจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายกว่านี้ที่น่าสนใจมากนะอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ผมได้มาแล้วตอนที่เราทำงานแบกหามแบบตอนที่ผมทำนี่คือตื่น 5:30 น.ตื่นมาทำอาหารก่อนทำอาหารถ้าเกิดว่าเป็นเวรมึงนะมึงต้องทำอาหารเลี้ยงทั้งบ้านแล้วก็แปรงฟันล้างหน้าใส่เสื้อผ้าใส่เกียร์6 โมงเนี่ยมึงไปที่ป่าละแล้วมึงตัดแบกต้นไม้เนี่ยยาวถึงเที่ยงพี่วงแล้วก็กินข้าวเป็นปิ่นโตที่มึงทำนั่งกินข้าวชั่วโมงนึงแล้วก็ตัดต่อตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง5 โมงเย็นคือทำงานแบบเต็มวันนะก็คือใช้กำลังกายเต็มที่แล้วก็มันในส่วนตัวผมมันสอนสกิลการใช้ชีวิตหลายๆอย่างแล้วก็มัน humble ชีวิตเราไปเยอะให้เราไม่ได้เป็นคนแบบพูดง่ายๆคือเป็นลูกคนหนูติดนิสัยที่ดูแบบหน้าหมันไส้อ่ะมึงได้มีโอกาสไปจับงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วมาเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเมืองไทยก็ขนาดทหารยังยัดได้ถ้าสมมุติว่าจะไปเป็นจิตอาสาก็น่าจะยัดได้อยู่ดีนะพี่บิ๊กก็ไอ้เชี่ยระบบยัดมันก็ต้องแก้ที่เรื่องของคอร์รัปชันไงเราก็ไม่อยากให้มันมีแต่ผมแค่คิดว่ามันมีการเอาเยาวชนแรงงานเนี่ยไปใช้แล้วมันได้ประโยชน์หลายต่อมากที่ไม่ได้แค่ว่าเอาไปเป็นทหารในยุคปัจจุบันเนี้ยมันมีความจำเป็นน้อยลงไงแล้วมันก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยเป็นประโยชน์ต่อตัวเยาวชนด้วยแล้วทำงานแบบได้ตังค์นะไม่ใช่แบบว่าไปทำฟรี6 เดือน1 ปีก็คือมึงทำได้ตังค์อะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีอันนี้ไม่รู้ผมก็เหมือนกับเรสขึ้นมาว่ามันมีประโยชน์หลายด้านแล้วใครที่ไม่เคยทำเนี่ยมีโอกาสไปทำเนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบทำหาอะไรไม่เป็นเลยมีโอกาสไปลองอาสาทำอะไรแบบนี้ดูโอ้โหออกมาให้คนละคนเลยนะพี่บวงอันนี้เรื่องเก็บขยะนะก็เป็นอะไรที่ดีนะเป็นภาพที่ดีผมเห็นพี่บวงผมว่าชื่นใจพี่บวงเดินอยู่หลังรถขยะแต่สภาพเสื้อพี่บวงก็พร้อมทิ้งแล้วนะตอนนั้นเสื้อพี่บวงแบบใช่เขาบอกว่าเอาเสื้อกับกางเกงที่แบบว่าพร้อมทิ้งไปแล้วทิ้งไหมก็ทิ้งนะทิ้งเหรอชุดนั้นชุดนั้นก็ทิ้งเลยเฮ้ยโหแล้วไม่เอามาขายต่อช่องแชทเผื่อมีใครประมูลนะโอ้โหเอาเสื้อที่มันขาดแล้วยังติดกลิ่นขยะมาขายเดี๋ยวก็น่าจะโดนเขาด่าของวันนี้มันเป็นเรื่องของ preference พี่บวงใครเขาชอบว่าสนใจมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกบางคนเขาจะเยี่ยวใส่ถุงขายเลยโหไม่ได้เหรอไม่ทันแล้วทิ้งไปแล้วนะโอ้โหปรับแสงตาหน่อยแล้วผมเห็นพี่บวงไปงานวันเกิดพี่กิฟอีกเป็นไงใช่ก็คือกิฟกับนุกเขาเกิดใกล้ๆกันก็เลยแบบว่าเนี่ยแหละช่วงกลางปีเนี่ยมันกลางปีเป๊ะมันจะท้ายเดือน6ก็จะปกติก็จะไปกินข้าวกันบ้านนุกไปมาปีที่3หรือปีที่2หรือปีที่3แล้วมั้งแล้วพอดีพี่หมื่นกลับมาบวกกับใครแล้วเราก็เล่น D&D กันแล้วจันฟุกเขาขึ้นมากรุงเทพพอดีจันฟุกเขาบอกเนี่ยเขาอยากเล่น D&D มากเลยก็เลยประจวบเหมาะได้เล่น D&D กันอันนี้คำถามเลยหลายๆคนที่เป็นคน Gen X Gen Y เนี่ยไม่รู้จักว่า D&D คืออะไรแล้วผมทำคลิปไปช็อตคลิปเนี่ยเวลาผมแบบเนี่ยถ้าสมมุติว่าพี่บวงผมมีคุยกับพี่บวงอันนี้หลายประเด็นแล้วมันมีคนบอกว่าพี่บิ๊กแม่งน่าเล่น D&D ว่ะแต่ผมไม่เข้าใจว่าอะไรคือ D&D พี่บวงสามารถแบบว่าอธิบายให้คนไม่เข้าใจคร่าวๆได้ไหมว่าไอเด็กสมัยนี้ที่เขาฮิตเล่น D&D กันเนี่ยมันคืออะไรมันเล่นยังไงอันนี้คือผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆแฟนๆ D&D ก็ไม่จำเป็นต้องมากระดกแว่นใส่ผมนะครับ D&D เนี่ยย่อมาจาก Dungeon and Dragon Dungeon นะ D ก็คือ Dungeon N ก็คือ and แล้วก็ D อีกตัวก็คือ Dungeon and Dragon ซึ่งถ้าจะถามว่ามันคืออะไรเนี่ย in a nutshell เลยอธิบายแบบง่ายๆเลยมันคือเกมที่เล่นกันโดยการพูดไม่ต้องมีบอร์ดไม่ต้องมีอะไรเลยเหรอคือสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่าจะเล่นให้ละเอียดมันก็จะมีบอร์ดมีลูกเต๋ามีนู่นมีนี่แต่ว่าจริงๆเล่นกันโดยการพูดก็ทำได้แล้วผมสมมุติง่ายๆเลยผมบอกว่า
พี่บิ๊กเนี่ยเป็นนักผจญภัยแล้วตอนนี้เนี่ยพี่บิ๊กเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปที่โรงเตรียมอ่าแล้วตอนนี้พี่บิ๊กก็มาเจอกับเจ้าของโรงเตรียมพี่บิ๊ก อ่า จะทำอะไรแล้วนี่มันคือการเล่นเกมเหรอพี่บวงใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กอินโลเป้าหมายของพี่บิ๊กคือเวลาเราจะเล่นน่ะมันก็จะมีคุยกันก่อนว่าพี่บิ๊กเนี่ยเป็นใครเผ่าพันธุ์ไหนทำอาชีพอะไรแล้วก็แบ็กกราวน์เนี่ยเป็นมายังไงแล้วมี motivation ก็คือทำอะไรบ้างอย่างเช่นพี่บิ๊กเป็นพาลาดิน motivation คือออกมาผจญภัยเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็อยากจะดูว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีจริงหรือเปล่าเพื่อพิสูจน์ตัวเองอ่านี่ผมสมมติอ่า แล้วกฎเกณฑ์ใครเป็นคนสร้างแล้วชนะแพ้กันยังไงมันก็จะมีคนที่เป็นดันเจียนมาสเตอร์หรือว่า DM คนหนึ่งก็จะเป็นคนดำเนินเกมอ๋อสมมุติว่าเล่นกัน5คนใช่ไหมเป็น DM คนหนึ่งอีก4คนเนี่ยเป็นนักผจญภัยรวมตัวกันมีวอริเออร์คนหนึ่งมีเป็นพรีสคนหนึ่งมีเป็นเมจคนหนึ่งมีเป็นโลคนหนึ่งสมมติเดินเข้ามาในโรงเตรียมเนี่ย DM ก็จะถามแล้วว่าใครจะทำอะไรสมมุติว่าวอริเออร์บอกว่าเอ้ยอยากจะขอซื้อโพชั่นหน่อยคุยกับเจ้าของโรงเตรียมเนี่ยมันก็คุยกันเลยสมมติพี่บิ๊กถามผมบอกว่าเอ้ยเจ้าของโรงเตรียมครับมีอะไรขายบ้างผมก็จะบอกว่าร้านเรามีนู่นมีนี่ราคาเท่าไหร่มีสินค้าอยู่กี่ชิ้นมันก็คือคุยกันได้เลยหรือว่าสมมุติว่าพี่บิ๊กบอกว่าพี่บิ๊กอยากจะปล้นร้านนี้พี่บิ๊กก็หยิบดาบขึ้นมาแล้วก็วางที่โต๊ะแรงๆแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยต้องการของชิ้นนี้เอามาให้ผมเดี๋ยวนี้แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ DM ว่า DM มันจะเป็นคนดำเนินเรื่องยังไงนึกออกปะคือ DM จะเป็นคนรับข้อมูลจากคนเล่นมาว่าคนเล่นอยากจะทำแบบนี้อยู่ที่ DM แล้วจบเกมไงซึ่งมันอาจจะไม่มีการจบเกมก็ได้มันอาจจะเป็นการผจญภัยที่เล่นไปเรื่อยๆก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นกับ DM สมมุติว่า DM บอกว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวของเราก็คือหมู่บ้านหนึ่งโดนฝูงกอบบินมาบุกเราในฐานะกลุ่มนักผจญภัยจะเข้ามาช่วยหมู่บ้านนี้เนี่ยเราก็เซตติ้งไว้ว่าโอเคมีกอบบินกี่ตัวที่มาบุกหมู่บ้านถ้าสมมุติว่าเหล่านักผจญภัยฆ่ากอบบินได้หมดก็ถือว่าช่วยได้จบเกมในเซสชันนั้นมันก็แล้วแต่ว่าโอเคเราจะเซตติ้งยังไงหรือว่าเราจะเซตติ้งเลยว่าตอนนี้เนี่ยโลกเราเนี่ยมันมีปีศาจมาบุกแล้วก็สร้างกองทัพไว้ซึ่งถ้าสมมุติว่ามึงเซตมาเป็นแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วแม่งเล่นกันหลายปีการที่แบบนักผจญภัยมันจะเริ่มแบบว่าหาเบาะแสก่อนว่าเมืองไหนแม่งโดนบุกแล้วทำยังไงถึงจะปราบปีศาจได้แล้วมึงก็ต้องเก็บเลเวลมึงก็ต้องผ่านดันเจียนนู่นนี่นั่นซึ่งไอ้ Border Gate 3ที่กูชวนมึงเล่นนะพี่บิ๊กก็คือ D&D คือ D&D มันเป็นเกมที่เก่ามากแล้วมันเป็นเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับเรียกว่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่พล็อตมันใหญ่มากแล้วมีตัวละครเยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะหลายๆอย่างในพวกหนังหรือเกมหรือเพลงที่เราเห็นกันในปัจจุบันน่ะมันมาจาก D&D ค่อนข้างเยอะอ้างอิงมาจาก D&D ค่อนข้างเยอะแล้วที่หลายคนเขาพิมพ์มาบอกว่าทอยเต๋าออก1คืออะไรวะก็คือสมมุติว่าตะเกียที่ผมยกตัวอย่างว่าพี่บิ๊กบอกว่าพี่บิ๊กจะปล้นแล้วพี่บิ๊กก็ยกดาบขึ้นมาแล้วทุบโต๊ะเพื่อจะข่มขู่เจ้าของโรงเตรียมคือการข่มขู่เนี่ยมันจะเป็นสกิลหนึ่งใน D&D มันจะมีแบ่งสกิลแบบมีข่มขู่มีแบบ slide of hand มีอ่านใจอะไรอย่างเงี้ยพอมึงจะข่มขู่ปุ๊บอะมันจะนับเป็นสกิล intimidation มึงต้องทอยเต๋าเพื่อดูว่ามึงสามารถข่มขู่ได้สำเร็จหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเต๋าส่วนใหญ่ที่ทอนเนี่ยมันคือเต๋า20หน้าก็คือมันจะออกเลขได้ตั้งแต่1ถึง20แล้ว DM จะเป็นคนกำหนดว่าการกระทำนั้นหรือว่าสกิลนั้นเนี่ยจะทำสำเร็จยากหรือง่ายก็คือถ้า DM กำหนดว่าออกเต๋าเกินกว่า5ก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วมันก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างง่ายใช่ไหมแต่ถ้าสมมติ DM กำหนดว่ามึงต้องได้เต๋ามากกว่า18ถึงจะสำเร็จก็คือเป็นการกระทำที่ค่อนข้างยากแล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของสแตทก็มันก็จะมีพวก strength dex มี wisdom มี int มี charisma อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าสกิลแต่ละสกิลเนี่ยอยู่ในสแตทอันไหนสมมุติว่าการข่มขู่เนี่ยมันจะนับว่าอยู่ใน strength แล้วถ้ามึงเป็น warrior strength มึงเยอะมันจะมีเรียกว่าสกิล proficiency หรือว่ามึงถนัดในสกิลด้านนั้นถ้ามึงถนัดด้านสกิลการข่มขู่ก็คือเวลามึงทอยเต๋าเนี่ยมึงจะได้โบนัสเพิ่ม
อ๋อโอเค สมม เป็ ติ น ว่า แต้ มึ ม งได้ บว โบ ก นัส2มึงถอยได้5มึงจะบวก2เป็น7อ่แล้วถ้าสมมุติว่า า DM บอกว่าแอคชั่นเนี้ยก็คือได้5ถือว่าผ่านก็คือมึงก็ผ่านมึงจะข่มขู่สำเร็จ อู้เข้าใจละ เจ้าของร้านมันก็อาจจะแบบโอ๊ยกลัวแล้วครับ นี่เอาโพชั่นไป3ขวดอย่าทำอะไรเราเลยอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้น เชี่ แต่ ย ถ้าสมมุติว่ามึงถอยเต๋าออกมามึงได้1ต่อให้มึงจะมี proficiency มึงบวกอีก2เป็น3เนี่ยมึงเฟลใช่ปะ DM มันก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าในนั้นน่ะแม่งเป็นทหารไอ้ลูกค้าอีกโต๊ะนึงมันก็ลุกขึ้นมาอีเวนต์มันก็จะเปลี่ยนมันขึ้นอยู่กับ DM เลยกูถึงบอกว่ามันคือเกมพูดคุยนึกออกไหมมีคนคนนึงเป็นคนคุมเกมส่วนอีก4คนปกติเขาจะเล่นกัน4คนแต่มึงจะเล่นเยอะกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้มันก็จะเป็นคนเล่นอะไรแบบเนี้ยไอ้เชี่ยขึ้นอยู่กับ DM ล้วนๆเลยนะว่าเนื้อเรื่องมันจะโฟลว์สนุกไม่สนุกขนาดไหนคือ DM ก็จะมีหน้าที่แบบว่ากำหนดเส้นเรื่องหลักๆว่าเส้นเรื่องมันจะเป็นประมาณนี้แต่ว่านอกนั้นคือมึงก็ต้องไปเมคกันเอาเองแล้วของพี่บ่งจบยังไงอย่างเซสชั่นอธิบายก่อนว่าเคยเล่นมา2ครั้งแล้วครั้งแรกสุดก็เล่นจนเช้าแล้วสุดท้ายไม่จบซึ่งเซสชั่นแรกคือเหมือน DM เนี่ยเขาวางมาว่าให้กูเป็นตัวร้ายแล้วเขาไม่ได้บอกกูด้วยแต่ว่าเขาสังเกตว่าในกลุ่มกูเล่นเป็นโจรแล้วกูจะชอบแบบว่าไปนั่งจิกเงินคนอื่น เขาก็เลยแอบวางว่าให้กูเป็นตัวร้ายที่จะหักหลังกลุ่มแต่ว่ามันเล่นนานมากจนตอนสุดท้ายคือกูกำลังจะฆ่าเพื่อนกูแล้วเพื่อนกูก็หันมาฆ่ากูได้แล้วพอกูตายเขาก็บอกว่ากูแปลงร่างเป็นปีศาจแต่ว่ามันเช้าแล้วเขาก็เลยตัดอันนี้คือเซสชั่นแรกแล้วก็เซสชั่นที่เล่นกันเมื่อวันเกิดกิฟต์ก็คืออันเนี้ยเหมือนกับพี่เจงเล่นเป็นเรนเจอร์แล้วพี่เจงบอกว่าพี่เจงออกมาตามหาไข่ฟินิกซ์แล้วสุดท้ายเนี่ยฆ่าบอสแล้วไข่ฟินิกซ์ดรอปแล้วทุกคนยืนอยู่ตรงศพบอสแล้วทุกคนก็คือแย่งกันขโมยไข่แต่ว่ากูเล่นเป็นโจรไอ้สไลด์ออฟแฮนด์หรือว่าความเร็วในการใช้มือกูเยอะสุดกูทอยชนะกูเลยขโมยไข่มาได้แล้วกูก็หนีไปแล้วพี่เจงก็ตามล่ากูอันนี้คือฉากตัดจบแต่ว่าสุดท้ายฆ่าบอสตัวที่แบบว่าเป็นบอสของเนื้อเรื่องได้มันจะประมาณนี้สนุกไหมมันก็เพลินๆนะนั่งคุยกันแบบใช่ว่านั่งคุยกันคือถ้าทุกคนมันอินมันจะสนุกโดยเฉพาะว่าถ้า DM เก่งเรื่องแบบว่าการเล่นเนื้อเรื่องอะไรแบบเนี้ยDM รู้ว่าโอเคคนนี้มีนิสัยประมาณนี้คนนี้มีนิสัยประมาณนี้แล้วปรับเรื่องราวให้มันเข้ากับนิสัยของคนเล่นเชี่ยผมฟังแล้วผมอยากจะเล่นโบเดอร์เกต3เลยว่ะทีเนี้ยถึงเวลายังไงพี่บงก็เนี่ยมี3คนแล้วมีผมมีลุงจีมีพี่บิ๊กเดี๋ยวหายคนแล้วก็เดี๋ยวนัดกันแบบที่ลุงจีบอกเพราะว่ามันเนื้อเรื่องมันยาวมากแล้วอย่างที่บอกกันแหละมันขึ้นอยู่กับคนเล่นว่าถ้าคนเล่นมันยืดเยื้อไปอีกมันทำนู่นทำนี่คือถ้าสมมุติว่ามึงเน้นเล่นเนื้อเรื่องเข้าไปในเมืองกัน4คนแล้วมึงก็ไปคุยหาเบาะแสมันก็ไปทำเควสต่อได้เลยไงแต่ถ้าสมมุติแบบแต่ละคนแม่งแบบสำรวจเมืองแบบเอ้ยเชี่ยกูเจอกระรอกแม่งจะมากัดกูเลยเตะกระรอกแม่งเลยเฮียอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าเนื้อเรื่องมันจะยืดยาวไปอีกอยู่ที่เราเล่นด้วยว่าจะให้เล่นให้เร็วหรือเล่นให้นานใช่ซึ่งอย่างที่บอกพอมันเป็นเกมที่มันพูดคุยกันแล้วจริงๆแล้วความอิสระมันค่อนข้างกว้างมากๆมันขึ้นอยู่กับปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นกับ DM เลยแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้นมาทำในรูปแบบของเกมได้ยากมากแต่ว่า Baldur's Gate ทำออกมาได้ดีเป็นเกมที่คนเล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็แฟนๆ D&D ก็เรียกว่ายกนิ้วให้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความอิสระเหมือนกับการที่คนแม่งมานั่งคุยกันแล้วก็เปลี่ยนเส้นเรื่องไปเรื่อยๆแต่มันก็ให้ความอิสระในหลายๆออปชันในหลายๆเส้นเรื่องเหมือนกันอย่างสมมุติว่าผมต้องการจะแบบว่าถกกระดอโชว์ในโรงเตี๊ยมเงี้ยมันมีออปชันอะไรอย่างงี้ทำได้ไหมถ้าสมมุติว่าใน Baldur's Gate รู้สึกว่าบางฉากบางอย่างอาจจะทำได้แต่ว่าแน่นอนว่าเกมมันต้องมีออปชันให้มึงเลือกนึกออกปะถ้าเกมมันไม่มีออปชันให้มึงเลือกมึงทำไม่ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการเล่นกันแบบคุยกันเนี่ยมึงทำได้สมมุติว่าเนี่ยกูบอกว่าพี่บิ๊กเดินทางมาจากต่างเมืองเข้ามาที่เมืองนี้แล้วก็เข้าไปในโรงเตรียมพี่บิ๊กจะทำอะไรพี่บิ๊กบอกว่ากูถกกระเจียวโชว์ก็ทำได้นะแต่ต้องทอยเต๋าว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า DM จะรีแอคยังไงโอ้โหสมมุติพี่บิ๊กบอกว่าผมถกกระเจียวโชว์เพื่อที่จะโชว์ความใหญ่ของกระเจียว DM ก็อาจจะบอกว่า
ทุกคนตกใจมากกับการกระทำของนักผจญภัย พร้อมกับหันมาบอกว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะพี่บิ๊กทำไงเราก็ต้องตอบโต้ไปอ๋อใช่มันก็แบบเล่นตอบโต้ไปเรื่อยๆมันคือแบบอินเทอร์แอคชั่นเลยผมว่าเกมนี้มันเหมาะกับผมมากเลยว่ะพี่บวงไอ้เชื่อมันเหมาะกับผมเอาไว้ถ้ามาไทยเดี๋ยวจัดอีกเซสชั่นหนึ่งโหรับรองว่าสนุกสนานนะอันนี้เรื่องดีผมเข้าใจแล้วพี่บุ๋งอธิบายค่อนข้างเคลียร์นะถ้าใครคิดว่าพี่บุ๋งอธิบายไม่ชัวร์ก็พิมพ์มาเสริมเติมแต่งได้นะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าเด็กสมัยนี้เล่นกันเยอะมากเลยพี่บุ๋งแต่ว่าสมัยเรามันไม่มีเลยวะเด็กเราไม่ได้เติบโตมากับ D&D อ่ะคือถ้าเป็นยุคเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้บูมในไทยไงแต่จริงๆมันบูมในต่างชาติในแบบอเมริกาจริงๆถ้ายุคเรามันก็คือเกมกระดาษแหละพี่บิ๊กเคยเล่นเกมกระดาษตอนเด็กๆไหมตอนเด็กผมจำได้มันจะต้องในห้องมันจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นDM อ่ะเป็นเจ้าของเกมอ่ะกูนี่แหละแล้วมึงอ่ะจะคุมเกมได้ทุกอย่างถูกปะแล้วมันจะมีคนเล่นแบบมันก็จะถาม DM ว่าเอ้ยกูต้องทำอะไรบ้างกูต้องไปไหน DM ก็จะบอกนี่เป็นแบบนั้นแบบนี้อันนั้นแหละมันคือ D&D แต่ว่า D&D เนี่ยมันเอาไอเดียนั้นมาทำให้มันละเอียดมากมันมีเรื่องราวแล้วมันมีกฎกติกาชัดเจนสมัยเด็กๆผมจำได้ว่าผมเอาสมุดเปล่าที่คุณแม่ซื้อให้มาเรียนหนังสือเนี่ยมาทำไอเกมของผมเองผมก็ทำตอนแรกก็ทำเป็นหน้าคาแรคเตอร์ก่อนว่าให้เพื่อนเลือกคาแรคเตอร์ไหนก็วาดคาแรคเตอร์ไปหน้าที่2ก็จะเป็นร้านค้าซื้อปืนซื้อดาบซื้ออะไรอย่างนี้ได้แล้วเราก็กำหนดบอสอะไรอย่างนี้แล้วก็ชวนเพื่อน2คนมานั่งเล่นเมื่อก่อนเด็กๆก็เล่นตอนประถมอ่ะจำได้ใช่แล้วเวลาสู้กับบอสทำไงไปฉุบใช่ไหมชนะก็ลดเลือดทีละ1 ช่องบอสก็อาจจะมีท่านั่นแหละคือไอการปล่อยฉุบมันก็คือการถอยเต๋าโอเคดีมันคือกฎเกณฑ์ที่จะมาครอบคลุมเกมกระดาษไอเชี่ยเข้าใจแล้วเราเล่น D&D มาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าเราไม่ทราบขึ้นอยู่กับ DM จริงๆโอเคเรื่องนี้จบไปอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเอามาเสนอผู้คนนะแล้วก็มาเป็นข่าวดีให้กับพี่บวงด้วยอันนี้ออกจากเรื่องเกมนะพี่บวงเราทราบใช่ไหมว่ายีโกเนี่ยที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในอาการหรือโรคที่มันไม่มีทางรักษาใช่เท่าที่ผมเข้าใจในปัจจุบันเท่าที่ผมเข้าใจนะโรคอัลไซเมอร์ในปัจจุบันไม่มีทางรักษาคือถ้ามึงเริ่มเป็นแล้วก็คือมีแค่ชะลอเท่านั้นแต่ว่าผมไปดูข้อมูลใหม่มาช่องของพี่เผือกเขาเอานายแพทย์คนหนึ่งมาพูดที่อเมริกาตอนนี้มียารักษาอัลไซเมอร์เบื้องต้นออกมาแล้วผ่าน FDA เรียบร้อยแล้วก็คือถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะลักษณะอาการของอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นถ้าเกิดว่ามึงใช้ชีวิตไปไม่ได้พูดถึงกรรมพันธุ์ใช้ชีวิตไปแล้วมึงพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยสมองมึงมันจะมีการสะสมโปรตีนที่ชื่อว่าอะมาลอยด์เหมือนประมาณว่าของที่มึงไม่ได้ใช้มึงทิ้งไว้นานๆมันก็อาจจะมีฝุ่นจับอะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายมึงจะเอาของมาเสียบปลั๊กทีนึงแต่ว่ามันก็ใช้การไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีฝุ่นไปจับอะไรเงี้ยสมองเราหรือปลายปอกประสาทเรามันก็จะมีพวกโปรตีนอะมาลอยด์พวกนี้แหละที่มาเกาะแล้วก็ทำให้มันไม่สามารถทำงานได้บางส่วนมันก็เลยเหมือนกับแบบบอดไปอะไรประมาณนี้แล้วก็เกิดมาเป็นอาการหรือว่าโรคอัลไซเมอร์ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมียาออกมา2ตัวเอาเฉพาะตอนนี้ที่ผมทราบนะชื่อว่าเลเคมบิหรือว่าผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรสะกดแล้วกัน LEQEMBI แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่าคีซันล่า KISUNLA 2ตัวนี้ออกมาเขาบอกว่ามันมีคุณสมบัติต่างกันแต่ว่าจะช่วยละลายหรือว่ากำจัดไอโปรตีนอะมาลอยด์ที่เกาะอยู่ตามปลายประสาทมึงเนี่ยแล้วก็เอาให้มันแบบว่าเอาไปชำระล้างซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงใช้ชีวิตแบบสุขภาพแข็งแรงมึงนอนหลับเต็มอิ่ม8 ชั่วโมงแบบมีคุณภาพเนี่ยร่างกายมันสามารถกำจัดอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับยาวๆตั้งแต่วัย30ขึ้นไปเนี่ย40ขึ้นไปเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์เยอะอยู่พอสมควรนะก็คือคุณนอนเดี๋ยวก็ลุกมาฉี่นอนไม่เต็มอิ่มมีวิตกกังวลนอนได้แค่4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็นอนไม่หลับอันนี้คือเป็นอาการที่ไม่ดีเลยแต่ข้อเสียคือตอนณปัจจุบันมันเป็นยาใหม่โดสหนึ่งตอนนี้ถ้ามึงรักษาเนี่ยคือเรียกว่าหลักแสนแล้วถ้าเกิดว่ามึงจะเอาให้จบโปรแกรมเนี่ยก็คือเป็นล้านหรือหลายล้านมันยังใหม่มากแต่ข้อข่าวดีก็คือมันมาแล้วมันมีวิวัฒนาการหรือว่าเทคโนโลยีที่เขาสามารถผลิตยาละลายโปรตีนอะมาลอยด์ในสมองได้นะก็เป็นข่าวดีนะพี่บวง
อืม แต่ว่าพี่บวงไม่น่าจะช่วยยีโกหรอกก็น่าจะปล่อยตายสภาพเนี้ยดูทรงละ ไม่มีเงินซื้อดิ ไม่มีเงินซื้อแต่พี่บวงเป็น1%นะซื้อให้ยีโกก็เข็ ไม่ น หมายถึงว่าเงินยีโกไม่มีเงินซื้อ ก็มีทองไงที่ฝากไว้ที่คุณพ่ออ่ะ โดสหนึ่งยังไม่ถึงเลยอ่ะท ไม่ อง ได้ ที่ฝากไว้อ่ะ อยู่นี่ทองแพงนะทอง7-8 หมื่นนะ ก็เขาไม่ถึงบาทเลยอ่ะ ที่ฝากไว้อ่ะ ที่แบบเป็นจิ๋มหมาเล็กๆนี่เหรอ เออ พี่บวงก็ควักดิช่วยยีโกหน่อย เงินผมไม่ใช่เงินยีโกนี่ ผมไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ พี่บวงเก็บไว้รักษาตัวเองนะ ไม่คือ ถ้าสมมุติจะช่วยยีโกแล้วต่อไปถ้ายีโกหายแล้วคนอื่น ผมต้ เป็ อง น ช่วยไหมอ่ะ ก็ไม่มีตังค์รักษาคนอื่นนะ แล้วถ้าสมมุติผมเป็นอ่ะช่วยยีโกไปแล้วอะ ก็ต้องเก็บตังค์ไว้รักษาคุณพ่อนะพี่บว ผ ง มก็ต้องผมก็ต้องเอาไว้ดูแลตัวเองอะดิ เข้าใจได้ อืม โกก็อายุมากแล้วก็ใกล้หมดอายุขายแล้วใช่ไหมประมาณนี้ ไม่แน่นะ อาจจะอยู่ได้อีกยาว ดูทรงแล้วน่าจะอยู่ ไม่ ยาว รู้อะบ้านผมกรรมพันธุ์อึดด้วยอะ โอ้ เอาดูอากงดิอากงมั่งแบบโอ้โหเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแบบอยู่ได้อีก10 กว่าปีอะจนแบบกลับมาลุกขึ้นเดินได้อะ ก็ถึกอยู่นะ คืออีโกนี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปอีกยาวแค่ไหนอะแต่ผมว่าน่าจะอีกสักพักเลยอะ สาวๆคนไหนที่เล็งอยากได้พ่อพันธุ์ที่เป็นคนตระกูลเฮงนะฮะแบบว่าเป็นยีนแข็งยีนอายุยืนนะก็ติดต่อจอมมารได้นะฮะ ไม่แล้วแบบว่าเมื่อวานเนี้ยผมนั่งไลฟ์สตรีมอยู่อะผมได้ยินเสียงพ่อผมแบบเสียงดังอะผมก็เลยเดินไปดูข้างล่างอะผมเห็นสภาพพ่อผมแบบเอามือข้างหนึ่งยันกำแพงอีกข้างหนึ่งแบบว่ากุมหัวใจอยู่อะแล้วเขาบอกว่าคือพ่อผมอะออกไปกินข้าวตอนนั้นช่วงประมาณ20 ทุ่มมั้งออกไปกินข้าวแล้วกลับบ้านมาข้างล่างก็คือปิดประตูบ้านปิดไฟหมดมืดๆแต่ว่ายีโกอะเกาะกระจกอยู่แล้วพ่อผมนึกว่าเจอผีพ่อผมเปิดประตูเดินเข้ามาแบบเห็นตกใจ แบบบอกหัวใจจะวาย ไอ้ที่เกาะนี่คือตกใจยีโกไอ้เหี้ยไม่ได้หายใจไม่ออก ใช่ What แต่ the คือแบบว่าแบบไอ้เชี่ยถ้าสมมุติว่าตกใจหัวใจวายตายขึ้นมาเลยทำไงวะ ก็สบายนะพี่บวงตายสบายนะ จริงๆก็ดีนะบ้านหลังนี้ก็เป็นของกู เชี่ยแต่ว่ายังมียีโกอยู่พี่บวง กูก็ขายแล้วไปอยู่ที่อื่น ขายนี่ไปอยู่ที่อื่นนะแล้วยีโกมันก็ปล่อยกระโจกเพียวอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เอาก็เรื่องของเขาว่าไม่เกี่ยวกับกู เชี่ยเอ้ยสันยีตกใจยีโก พ่อกูก็คือตะโกนด่าบอกว่าแบบมึงทำอย่างนี้มึงจะฆ่ากูเหรออะไรแบบเนี้ยกูก็เลยแบบเฮ้ยใจเย็นๆก่อน แล้วสรุปให้ยีโกไปอยู่กับบ้านญาติคนอื่นไหมบอกให้พ่อผมโทรไปว่าโอ้โหพ่อผมด่าแบบเสียงดังมากแล้วด่าแบบเป็นชุดอะจนแบบว่าหอบอะด่าจนหอบผมก็แบบโอ้โหมึงเพิ่งแบบว่าจะหัวใจวายตายอยู่เลยทำไมมึงไปด่าเขาขนาดนั้นวะผมก็แบบ คือผมก็สงสารทั้งพ่อผมก็สงสารทั้งยีโกอะผมก็เลยให้พ่อผมโทรไปถามญาติ แล้วญาติเขาก็บอกว่าไม่รับรู้ทำอะไรก็แล้วแต่เลยไม่รับรู้ ผมก็เลยถามว่า ก็ถ้าสมมุติว่าผมพรุ่งนี้ผมแบบให้ยีโกขึ้นแท็กซี่แล้วก็พาไปปล่อยที่ไหนไม่รู้แล้วก็กลับมาบ้าน ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเขาบอกได้ไม่เป็นไรไม่รับรู้แล้วไม่รับรู้แบบนี้ มึงพูดอย่างนี้จริงเหรอ วางสายไปกูพูดอย่างนั้น แล้ว เขาก็พูดอย่างนั้น ไอ้เชี่ยคุยกันแบบ เขาบอกอะไรแล้วแต่เลยทำเลยไม่รับรู้เขาวางสาย โอ้ยเฮียญาติมึงมันโหดร้ายกันจังวะเฮียมันแบบมันไม่คุยกันด้วยความเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ ก็เนี่ยแหละคุยกันเป็นความเป็นผู้ใหญ่ไงเขาเคยเอาไปอยู่แล้วเขาเลี้ยงไม่ได้ไง เชื่อเอ้ยแล้วคุณพ่อ มัน มึง ทำไงอ่ะ คุณพ่อมึงไหวปะเนี่ยไอ้เชื่อต้องมานั่งดิวอะไรกันแบบเนี้ย พ่อ มึง กูก็ไม่ไหวอ่ะแต่มันก็ไม่ไหวแต่ต้องไหวไง ไม่ไหวก็ต้องไหว เขาพูดมาประโยคนึงเขาบอกว่าก็ยีโกเขาจะเรียกหาแต่พ่อกูอย่างเดียวอ่ะให้ทำไงอ่ะ คือไงยีโกเขาสนิท ว่าพ่อกูซวยอ่ะยี เขา โก สนิท เขาเรียกหาพ่อกู เขาสนิทกับพ่อมึงที่สุดเหรอหรือว่าไงพ่อมึงใจดีที่สุดหรือยังไงยีโกรักพ่ เขา อ พูดตามตรงกูก็ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับใครที่สุดในบรรดาพี่น้องอ่ะ แต่ว่ากูเกิดมากูก็แทบไม่เคยเจอเขาอ่ะ ไอ้ กูก็ เชี่ย ไม่รู้ ก็น่าจะเป็น เออ น่าจะเป็นคนนิสัยดีที่สุดแล้วมั้งไอ้เหี้ยคนอื่นมันคงหนักมากหรือกูไม่รู้ว่ามันกูก็ไม่รู้นะคนนอก ก็แบบที่พ่อกูเล่าให้ฟังอ่ะ น้องชายมีน้องชายหลายคน มีคนหนึ่งที่แบบว่าเขาชอบมาขอยืมเงินน่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งพ่อกูถามว่า อันนี้มายืมหรือมาขอ ไม่คุยกันอีกเลย
จนปัจจุบัน น้ 10 อง กว่า ชา ปี ย แล้ว ตอนนั้นกูเพิ่งอยู่แบบมัธยมอ่ะ เออ พ่อกูก็เล่าให้ฟังเนี่ยมาขอเงินอีกแล้ว ก็เลยบอกไปว่า นี่มายืมหรือมาขอ เขาก็เงียบแล้วก็เดินไปเลยตั้งแต่นั้นมากูก็ไม่เห็นเขาคุยกันเลย เชี่ยเอ้ยก็ นี่แหละพี่น้องพ่อกูอ่ะก็แบบเนี้ย กูเป็นห่วงพ่อมึงไงเฮียแบบว่าวัยขนาดนี้แล้วต้องมานั่งเครียดแล้วมานั่งด่าอะไรเงี้ยมันก็ร่างกายมันจะไม่ไหวเอาพี่บงเหมือนกับแบบว่ามึงเอารถเก่ามาเหยียบคันเร่งอ่ะ แต่กูพูดตรงๆนะสำหรับกูอ่ะกูก็ได้แค่แบบเตือนเขาในฐานะลูกแหละ แต่ว่าเขาจะทำยังไงมันก็ชีวิตเขาในมุมหนึงกูก็เข้าใจนะว่าเขาก็ไม่อยากทิ้งพี่สาวอ่ะ แต่ว่าในอีกมุมหนึงก็คืออยู่ด้วยกันมันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี กูเลยแค่คิดว่าแบบ ถ้าถึงเวลามันใครสักคนไปมันก็สัตว์โลกอ่ะ มันก็เราไม่ได้อยู่เป็นอมตะอยู่แล้ว มันตายมันก็ต้องตาย พ่อมึงกับหยีโกมีโมเมนต์แบบพี่สาวน้องชายน่ารักบ้างไหม เมื่อก่อนคงยังมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้หมดเกลี้ยง คื เดี๋ อ ยวนี้ พ่อกูแบบด่าแบบหัวด่าอย่างเดียว ด่าแบบหยาบได้ไหม แล้ หรือว่า กูก็แบบสงสาร เขาแบบ ด่า เฮีย แบบหยาบ พ่อแม่แบบไอสัตว์ไอหมักไอเฮียอะไรอย่างงี้มาหมดอ่ะ แบบไอ้เชี่ยกูไม่ใช่น้องมึงแล้ว มึงออกไปมึงทำอย่างนี้กับกูไม่ใช่น้องมึง กูไม่เป็นครอบครัวกับมึงแล้วไอ้เชี่ยมึงทำอย่างนี้กูได้ไงพูดอย่างนี้เลย แล้วหยีโกทำไง ซึ่ง อ่ะ คือมันฟังดูเหมือนโหดร้ายนะ แต่คือถ้าสมมุติว่าคุณมาอยู่กับผมอ่ะคุณจะพอเข้าใจว่าแบบ ไอ้เชี่ยทำไมพ่อผมถึงสลิงแตกขนาดนั้นอ่ะมันค่อนข้างหนักอ่ะ อืม มันหลายอย่างอ่ะยีโกทำไงยีโกก็นั่งเงียบ หน้ามันจ่อย ๆหรือบางทีถ้ายีโกสลิงแตกสวนยีโกก็บอกใช่สิกูมันไม่มีเงินแล้วกูเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าสวนได้ไม่มากคือยีโกไม่มีแรงตะโกนยีโกก็จะพูดแบบแบบเนี้ยก็กูเป็นอัลไซเมอร์แล้วแบบนั้นพูดแบบประมาณนั้นอ่ะไม่ค่อยมีแรงอ่ะก็คือแบบสลิงแตกทั้งคู่ เชี่ยเอ้ยอยากให้ มันก็ด่ากันไปมาแล้วกูก็จะพยายามบอกให้ใจเย็นลงมันก็ไม่ช่วยหรอกก็คือคนมันสลิงแตกแล้วอ่ะ อืม อืม เฮ้ยก็ขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นเท่าที่มันจะราบรื่นได้กันนะพี่บงผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงวะเรื่องนี้ มันก็ทำได้แค่ คือตอนนี้สิ่งที่กูคิดว่ากูพอทำได้เพื่อที่จะทำให้สติมันยังอยู่กับเนื้อกับตัวก็คือกูก็แกล้งหยีโกไปเรื่อย แกล้งได้เหรอ กูชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะออกจากบ้านเนี่ยไหนบอกว่าจะไปอยู่ที่อื่นแล้วไง เออ เนี่ยถ้าไม่ไปเดี๋ยวจับไปบ้านพักคนชรานะ เออ หยีโกก็จะบอกนี่ไล่เหรอนี่ไล่เหรอใช่ไล่แล้วกูพูดอย่างนี้กับเขาทุกวันอ่ะเหมือนแบบวันต่อไปเขาก็จะรีเซ็ตเขาก็จะไม่เคยจำว่ากูไล่เขากูบอกใช่ไล่เนี่ยไล่มา3 วันแล้วเขาจะแบบ ใช่เหรอวะไล่มา3 วันแล้วเหรอวะยังไม่ได้พูดนะมันเป็นอย่างเดียวที่มันจะทำให้สติกูมันยังอยู่กับเนื้อกับตัวได้อะ เชื่อแล้ว คือกูเคยพยายามมีอยู่ช่วงหนึ่งกูเคยพยายามทำเหมือนเขาเป็นลมอ่ะ เออ เป็นลมนี่คือหมายถึงแบบว่า เดินผ่าน กูก็เดินผ่าน เขาทักไม่ ทำไม่ได้ ไม่หัน สุดท้ายมันก็จะแบบกดทับในสมองของเราว่าแบบไอ้เชี่ยเราทำกับเขาแบบนั้นไม่ได้อะมันดูใจร้ายเกินไปอะ ชี้พี่บงยัง กูก็ มี เลยแบบ จริยธรรมนะ กูเลยแกล้งแม่งเลย เอาไม่งั้นถ้าเกิดว่ามึงแบบว่าไม่เคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวมันก็เอาเก็บไปฝันนี่ไงพี่บงเชี่ย ต้องเก็บไปฝันแบบโหดๆอะพี่บงมันนั้นไม่ดีนะ อืม แต่ถ้าเกิดพี่บงสนใจนะฮะรีเควบิเนี่ยกับคีซุลล่าเนี่ย1,000,000 กว่าบาทรักษาได้นะ ไม่น่าช่วยนะ ไม่น่าช่วย แล้ว ไอ้สารมึงคิดดูถ้าสมมติกูไปซื้อมา10 โดส1,000,000รักษาหายเป็นมะเร็งตาย อ้าวยูโกเป็นมะเร็งเหรอ สมมุติอะ สมมติ กูก็ไม่รู้ไงเขาแก่แล้วกูไม่รู้เขาเป็นโรคอะไรบ้างอะ ไม่ควรจะลงทุนแล้ว รัก ใช่ ษา ไหม หายแบบอีก2 อาทิตย์เป็นมะเร็งตายอะ เชย กูทำไง ก็เข้าใจได้พี่บงแล้วอาทิตย์นี้ที่มันมีข่าวมีคนไลฟ์เสียวๆเนี่ยพี่บงได้ดูไหม ไม่เห็น ไม่เห็นเหรอโอ้โหเขาคุยกันทุกบ้านทุกเมืองนะ ว่าเห็นเขาคุยกันก็คือแบบเห็นก็ตอนเป็นข่าวแล้ว แต่ผมไม่ได้เห็นตอนเขาไลฟ์ ทำไมอ่ะพี่บงพลาดได้ไงอะ ไม่รู้ตอนนั้นผมทำอะไรอยู่ว่านอนอยู่หรือทำอะไรสักอย่างอะ แล้วรัฐเขาก็ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย พอมันมีผมไม่ได้ดูนะตอนนั้นผมนั่งเล่นจิ๊กซอว์อยู่ เรียกว่าพลาดเลย ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวได้รู้สึกว่าออกมาแบบ2-3 ครั้งอ่ะ แล้วทางคนที่รัฐก็ดูแลก็ออกมากำชับเลยว่าการกระทำไลฟ์เซลล์ชาวบ้านเนี่ยมีความผิดนะพี่น้อง แล้วก็เตือนด้วยว่าหากใครกดไลค์กดแชร์เนี่ย มีความผิดเสมือนผู้กระทำความผิดก็คือถ้าเกิดว่ามึงกดไลค์ปึ๊กเนี่ยมึงมีความผิดเท่ากับมึงแก้ผ้าปี้ใครแล้วก็ไลฟ์โชว์
จำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน100,000หรือทั้งจำทั้งปรับไม่แล้วมันไปโอ้โหถ้าสมมุติมันไวรัลรู้กันทั้งประเทศมึงกดไลค์กดแชร์กันไปขนาดไหนเออว่าแค่ทำคดีนี้คดีเดียวคดีอื่นไม่ต้องทำแล้วมั่งอีก2 ปีอ่ะอ้าวพี่บุ๋มว่ามันมีปัญหาไหมคือ อย่างแรกคือ โทษมันเหมาะสมกับการกระทำความผิดไหมมันเวิร์กไหมหรือว่าพี่บุ๋มมองเรื่องนี้ยังไงเขาคุยกันเยอะอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยคือผมมองในมุมที่ว่าถ้าสมมติคนกดไลค์กดแชร์โดนด้วยอ่ะมันอาจจะ make sense ในมุมว่าโอเคเสมือนแบบสนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้ แต่ว่าในมองในมุมของความเป็นจริงเนี่ย คือแล้วใครมามีเวลานั่งทำคดี อืมผมเดาว่าถ้ามันไวรัลไปทั้งประเทศอะอย่างต่ำๆคนกดไลค์กดแชร์แม่งรวมๆกันแน่ต้องแบบ30,000ป่ะต่ำๆ30,000เนี่ย อ่าเท่ากับว่าในคืนนั้นน่ะคือมึงมีคนทำผิด30,000คนน่ะใครมีเวลามานั่งแบบว่า นั่งสืบสวนสอบสวนนั่งเอาผิดนั่งตัดสินปะก็เอาแบบจับเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงตัวดังๆอะไรเงี้ยเอาแบบว่าเชือดไก่ให้ลิงดูตามสไตล์ได้ไหมอ๋อเชื่อดไก่ให้ลิงดูได้ไหมลิงมันก็ไม่สนอยู่ดีป่ะก็ลิงมันก็บอกว่ามึงก็นั่งเชือดไก่ไปดิวันหนึ่งมึงเชือดได้กี่คนน่ะกูว่าเต็มที่วันหนึ่งมึงเชือดได้2 คนน่ะกูก็กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยผมว่ามันเหมือนกับการข่มขู่ไหมครับแบบข่มขู่ประชาชนแบบว่าทำให้เกิดความกลัวคนมันจะได้ไม่ไปสนับสนุนทางนี้เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้คือในมุมนึงอ่ะผมเข้าใจนะว่ารัฐมันก็ต้องดูแลเรื่องพวกนี้บอกว่ามันก็ไม่ควรจะสนับสนุนให้ประชาชนทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอ่ะก็ใช่มึงเป็นรัฐอ่ะนึกออกใช่ไหมใช่ไงเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันไม่เชิงเป็นการข่มขู่เท่าไหร่หรอกคือเพราะว่าประชาชนเป็นคนที่ทำพฤติกรรมที่มันไม่สมควรอยู่แล้วอ่ะมองว่ารัฐออกมาเตือนมากกว่ามั้งผมในผมมุมนี้นะในเรื่องนี้นะผมคิดว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นต่างประเทศเนี่ยมันไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนกดไลค์กดแชร์แต่ว่ารัฐก็ควรจะไปจับไอ้คนที่ปี้กันเนี่ยเอามาลงโทษโชว์มันก็แค่นั้นเองคือคนกดไลค์กดแชร์มันไม่ควรจะได้รับความผิดเท่ากับผู้กระทำความผิดกูรู้สึกว่าอะไรอะการลงโทษกับการกระทำของมึงมันไม่สมเหตุสมผลกันไงในมุมกูถ้าในแง่นั้นผมว่ามันก็ make sense ถ้าจะมองในมุมของแบบความรุนแรงของโทษของคนที่กดไลค์กับกดแชร์เออไม่ควรจะเท่ากับผู้กระทำผิดมันก็เข้าใจได้สิ่งหนึ่งที่ผมจะคอมเมนต์ก็คือว่าพอรัฐขยันใช้การขู่ให้กลัวเยอะๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเหมือนบางบ้านหรือบางครอบครัวที่พ่อแม่ใช้แต่มุกขู่แต่ว่าไม่ทำสักทีแล้วกลายเป็นว่าลูกๆในบ้านก็คือนิสัยเสียไปเลยพี่บวงมันก็คือรู้แก้วแล้วบอกมึงได้แค่ขู่นี่ว่าเขาก็รู้ว่ามึงอ่ะชอบขู่แล้วมึงก็คุมได้เฉพาะบางคนแต่สุดท้ายแล้วมันไม่เกิดการประพฤติตามเพราะว่าเราเห็นว่าเหมาะสมเพราะว่าคำแนะนำมึงอะมันไม่ได้เป็นคำแนะนำไงแต่มันเป็นการขู่ไงแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นสภาพแบบประชาชนหัวเราะเยาะกับการที่รัฐออกมาแจ้งเตือนนั่นก็คือแบบเหมือนกับบ้านเมืองไม่มีระเบียบวินัยอ่ะเพราะว่าการจัดการของคุณมันใช้วิธีการขู่อย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรให้เป็นจริงเป็นจังประมาณนี้อันนี้คือแบบว่าผมพยายามดูซาวเห็นแบบว่าบรรยากาศสังคมที่ react ต่อข่าวนี้นะแต่ผมไม่รู้ไงบางคนก็จะบอกว่าอ้าวเชื่อแล้วถ้าเกิดว่าไม่ขู่แล้วมึงจะให้ทำไงคือสำหรับกูว่าอย่างที่บอกอ่ะกูว่ามันก็จัดการที่คนกระทำผิดแค่นั้นไอคนที่มันกดไลค์กดแชร์มึงจะไปทำอะไรมันอ่ะไม่มีอะไรอ่ะก็แค่นั้นเองอ่ะเซลล์ก็น่าจะประมาณนั้นแหละก็คือจัดการที่คนกระทำผิดทีนี้พอเราคุยเรื่องจริงๆคือคนแม่งก็ไลฟ์โชว์เสียวกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ไลฟ์ใน Facebook มันไลฟ์ช่องทางอื่นแบบว่า X อะไรอย่างงี้นะพี่บุ๋เคยเข้าไปดูไหมก็มีเข้าไปดูบ้างนะเข้าไปทำอะไรดูอย่างเดียวเดี๋ยวเมื่อก่อนเข้าไปแบบว่าดูเรื่องราวอื่นๆด้วยใน Twitter ใน X แล้วเดี๋ยวนี้คือถ้าจะเข้า X ก็คือแบบไปดูแบบเซลล์อย่างเดียวแล้วทำอย่างอื่นไหมนอกจากดูหรือว่าดูอย่างเดียวก็ดูไปด้วยแล้วก็แบบรูดถามไปด้วยทำไมพี่บุ๋เป็นคนวิตฐานอย่างเงี้ยก็ปกติดูเลยเซลล์มันมีใครมานั่งดูเฉยๆมันไม่ได้ดูไปรูดถามไปเหรอผมไม่ได้เป็นคนที่แบบมีเวลาว่างแล้วก็แบบเปิดดูเลยเซลล์ไปเรื่อยแล้วไม่ทำอะไรมันต้องมีจุดประสงค์แล้วเป็นคนมีจุดมุ่งหมายเสมอใช่ผมไม่รู้เลยแต่ละคนมันต่างกันไงพี่บุ๋บางคนอาจจะแบบแค่ชอบดูแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้รูดถามพี่บุ๋ว่ามันเสียวกว่าเว็บโปรแม้การที่มึงได้มาดูคนแบบว่าทำเองแบบงานแฮนด์เมดแฮนด์คราฟต์ทำเองอะไรเงี้ยมันแบบว่า
ตื่นเต้นเร้าใจ คื ก อ ว่า สำห ห รั นั บ ง ผม โป๊ มันเป็น official มันแล้วแต่อารมณ์นะ ตอนนั้นไปแล้วอะ อื บาง ม อารมณ์มันก็ดูหนังโป๊แบบ โพรเฟสชันนัล มันก็ดีกว่า บางอารมณ์ดูแบบ Homemade มันก็ดูเสียวกว่า แล้วแต่อารมณ์นะ ได้หมด เออ ขอบคุณ แล้ว คุณ เดี๋ยวนะ คือสรุปผมกลายเป็นไอ้วิตฐานไปเลยเหรอ ทั้งที่ผมก็แค่ดูอะไรเสียวๆ แล้วก็ลู่ทำอะ อยู่ในบ้านของผม ผมไม่ได้ไปโชว์อะไรใคร ไม่มีฐานผมพูดผิด เป็นแค่ อ๋อ การตั้งสมมติฐานเฉย เออ แต่ถ้าเกิดพูดเรื่องเสียวๆเนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างตาโตว้าวอยู่เหมือนกัน พี่บวงส่งคลิปมาให้ผมดู เชี่ย ตึงอยู่เหมือนกันพี่บวง เรื่องของลุงลงที่ออกมาเปิดใจกับประวัติของเขา หลังจากที่มีเรื่องของน้องทรายแล้วหลายๆคนก็เหมือนกับเริ่มสะท้อนปมในชีวิต หลายๆคนก็ออกมาพูดอัดคลิปว่าตอนเด็กเจออะไรกันมาบ้างสังคมเปิดมากขึ้น แล้วลุงลงไปออกรายการของนิกกี้ณชัด นิกกี้ ณชัด โอ้โห เรื่องของลุงลงแม่งโหดมากพี่บวงไอ้เชี่ยพี่บวงสรุปให้ก่อนที่เราจะอธิบายความคิดเห็นของเราในพี่บวง ใครที่ไม่เคยดู ก็คือ ลุงลงเป็น อย่างที่พี่บิ๊กเล่าให้ฟังนะครับ คือลุงลงเนี่ย คือคุณจตุรงค์จกมก มกจก ก็เรียกว่าเป็นมกจกจกมกผมก็จำไม่ได้ เป็นตลกชื่อดังในเมืองไทยรุ่นเก่าแล้วนะครับ เขาไปออกรายการนิกกี้ณชัดนะครับ แล้วก็เขาก็ตัดมาเป็นไฮไลท์เป็นช็อตที่แบบว่าลุงใช้เขาลุงลงแล้วกันเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยโดนข่มขืน ตอนอายุ19ก็คือเขาบอกว่าตอนนั้นนะเขาก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคือเข้ามาในกรุงเทพแล้วก็อยากจะมาแบบว่าหางานทำอะไรเงี้ยนะเขาก็ไปอยู่กับผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นแบบคณะตลกหรือเป็นแบบว่าคณะอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวงการบันเทิงแหละเขาบอกว่าหัวหน้าคณะเนี่ยตอนนั้นนะเขาอายุ19หัวหน้าคณะเป็นเกย์อายุประมาณ40แล้วมีวันหนึ่งหัวหน้าคณะก็มาบอกว่าเนี่ยมึงต้องยอมให้กูตุ๋ยตูดไม่งั้นเนี่ยมึงก็กลับบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ายังไงมันก็แบบต้องยอมโดนเพราะว่าเขาไม่มีตังค์ติดตัวเลยถ้าจะให้กลับบ้านแบบทั้งที่ไม่มีตังค์ทั้งที่แบบว่าเข้ามาทำงานในกรุงเทพอะไรแบบเนี้ยมันก็คงไม่ได้ก็เป็นวงลูกทุ่งอะไรอย่างนี้แหละมั้งแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแบบโอ้โหค่อนข้างดาร์กนะคือเขาบอกว่าเพื่อนๆเขาโดนหมดแล้วคือเป็นคนสุดท้ายแล้วเหลือมึงคนเดียวที่ยังไม่ยอมเหมือนหัวหน้าคณะเนี่ยคือไล่เก็บหมดเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งกินเหล้ากับเพื่อนทุกคนมันก็เฮฮากันแต่ว่าเขาคือไม่เอนจอยเลยเหมือนแบบไอ้เชี่ยคืนนี้กูต้องโดนแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยวันนั้นก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อนไปสักพักแล้วหัวหน้าคณะก็มารับไปที่โรงแรมแล้วก็บอกว่าตอนที่นั่งไปเนี่ยก็คือไม่คุยกันเลยนั่งเงียบเลยแล้วแบบพอไปถึงห้องเขาบอกว่าอันนี้คือเขาเล่าละเอียดเลยนะเขาบอกว่าพอปิดประตูปุ๊บก็คือหัวหน้าคณะก็ละเลงเลยไซส์เลยจับดูดปากไซส์นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าให้แก้ผ้าแล้วก็ไปนอนคว่ำที่เตียงแล้วหัวหน้าคณะก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็คือเมื่อก่อนนะมันไม่ใช่ยุคนี้ใช่ปะก็แบบหยิบขันมาใส่น้ำแล้วก็เอาสบู่ก้อนไปตีกับน้ำให้มันเป็นน้ำสบู่ลื่นๆแล้วก็มาทำการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักก็แล้วเขาก็คือเขาเล่าเป็นช็อตเลยนะว่าตอนนั้นเขาคิดอะไรแต่นี่ผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้วแต่ในรายการเขาเล่าเลยพูดเหมือนเขาคิดกับตัวเองประมาณว่าแบบทำไมกูถึงมาอยู่ตรงนี้กูทำอะไรผิดพลาดกูนึกถึงพ่อนึกถึงแม่อะไรแบบเนี้ยเด็กอายุ19นะแล้วก็เขาก็เล่าว่าจนสุดท้ายเขาไม่ไหวแล้วมันแบบว่ามันเจ็บหรือมันอะไรมากเขาบอกว่าแบบพอเถอะไม่ไหวแล้วคือตะโกนออกมาแต่เขาก็ยังบอกว่าเขาก็พูดด้วยความเคารพนะเหมือนแบบเขาบอกว่าพอแล้วครับยังมีครับอยู่เขาไม่ได้พูดหยาบไม่ได้ด่ายังพูดแบบว่าด้วยความเคารพอยู่บอกไม่ไหวแล้วครับพอแล้วครับพอเถอะครับอะไรอย่างเงี้ยจนแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังจนเขาเสร็จแล้วหัวหน้าคณะเขาก็บอกว่าอันนี้คือสัญญาเลยสาบานเลยว่าจะทำแค่ครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียวแล้วสุดท้ายที่มันน่าสนใจคือลุงลงเขาก็บอกว่าแล้วสุดท้ายเขาก็ทำตามที่เขาสัญญาทำตามที่เขาสาบานนะเขาก็ทำแค่ครั้งเดียวแล้วพอมานั่งคิดดูเนี่ยคือถ้า
ต้องขอบคุณเขานะ ถ้าวันนั้นเนี่ยไม่มีเขาเนี่ย ก็คงไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่ในวงการได้มาถึงวันนี้ ไอ้เชี่ยนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ อืม ว่าสุดท้ายคือ หลังจากวันนั้นเนี่ย อย่างน้อยๆก็คือเขาก็ได้ขึ้นเวทีได้ทำงาน เพราะอยู่ในแบบว่าวงลูกทุ่งเนี่ย ก็คือตอนนั้นเป็นเหมือนเป็นนักเต้นอะไรเงี้ย ลุงอะนะเป็นนักเต้น แล้วเหมือนเขามีเล่าเพิ่มนิดนึง แต่ว่าถ้าดูในไฮไลท์มันอาจจะไม่มีต้องไปดูรายการเต็ม เหมือนนิกกี้เขาถามว่าปัจจุบันยังอยู่ไหมเขาบอกปัจจุบันยังอยู่ แต่ปัจจุบันคือแก่มากแล้วก็เหมือนไม่มีอำนาจแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ยังอยู่ในวงการนิดๆหน่อยๆมั้งเขาพูดแบบเนี้ย เชื่อพี่บุ๋มคิดว่ามันเป็นการทำงานไหมที่มันสมเหตุสมผลแล้วถ้าเกิดว่าใจมึงมันแบบว่าตัวมึงไม่มีค่ามึงก็ต้องยอมอ่ะแล้วก็มันไม่เป็นเรื่องผิดอะไร ไม่ได้เป็นลักษณะมันข่มขืน แต่เป็นเหมือนกับว่าดีลแลกดีลเหรอ ไอแบบนี้ไม่เรียกว่าข่มขืนไหม น่าสนใจนะพี่บุ๋มว่าข่มขืนไหม คือ สมมุติ ผมว่า อืม อย่างน้อยๆเลยนะ ไม่รู้ว่าข่มขืนหรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆมันคือการใช้ power abuse เลย อันนี้มันคือ power abuse ชัดเจน แล้วมันผิ ซึ่ ด ง กฎหมายไหม ผมไม่รู้ว่าในมุมของกฎหมายเนี่ย power abuse มันไปเข้าข่ายข่มขืนได้ด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย อืม พี่บุ๋มคิดว่ามันควรจะผิดไหมล่ะ หรือว่ามันเกิดขึ้นกับผู้หญิงอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่ได้เกิดแค่ขึ้นแค่กับผู้ชายคือมันเกิดขึ้นกับหลากหลายผู้คนน่ะ ในหลากหลายปีที่ผ่านมามันก็มีเรื่องนี้อยู่แล้ว ผมไม่ชัวร์ว่า power abuse มันผิดกฎหมายไหม ผมพูดตรงๆเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมาย ผมไม่ได้คนที่ ทำงานด้านกฎหมายไง ไม่รู้ว่า power abuse เนี่ยมันผิดกฎหมายไหม อืม แต่ว่าก็คือถ้ามันผิดอ่ะผมว่ามันก็เข้าข้อนะ มัน power abuse ชัดเจนอ่ะ มันมีกฎหมายเรื่องนี้ป่าวะน่าสนใจมากเลยสมมตินะอันนี้แบบยกตัวอย่าง สมมติว่าพี่บวงตอนนี้ผมชวนพี่บวงทำพอดแคสต์เงี้ยแต่พี่บวงเป็นคนมีชื่อเสียงไงพี่บวงเขาบอกว่าพี่บิ๊กอยากทำพอดแคสต์กลัวต้องโดนกูหนึ่งรอบ เชี่ยแต่ว่าพี่บิ๊กไม่ต้องมาทำพอดแคสต์กับผมก็ได้นะก็มีตัวเลือกไม่ต้องก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติอยากทำพอดแคสต์โดน1 รอบแบบนี้อย่างเงี้ยพี่แล้วสมมติว่าผมตัดสินใจไปแล้วพี่บวงก็สเวิร์ฟเกิร์ผมไป1สเวิร์ฟเกิร์แล้วหลังจากจบแล้วอ่ะผมได้มาทำพอดแคสต์อันนี้เรื่องสมมตินะครับเรื่องสมมติคือผมไม่ทำแบบนั้นหรอกเรื่องสมมติก็กับพี่บิ๊กกับผมไม่ทำแน่นอนถ้าเกิดว่าผมเอาไปนั่งไต่ตองแล้วอย่างเงี้ยพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาผมสามารถไปแจ้งตำรวจได้ไหมว่าไอ้เชี่ยหนวดนี่ข่มขืนผมมันได้ป่าววะอันนี้ผมไม่ทราบเลยว่ะอันนี้ที่ผมสนใจใช่ผมคิดว่ามันไม่น่าได้นะมันไม่น่าได้นะอย่างน้อยๆอ่ะเพราะว่าตกลงปวงใจกันแล้วมันสมยอมกันแล้วนี่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันเลยต้องแยกไงมันโดนบังคับให้สมยอมเหรอมันโดนบังคับให้สมยอมมันก็เป็น power abuse ไงเพียงแต่ว่ามันสมยอมมันไม่เข้าข่ายข่มขืนไหมหรือว่าพี่บิ๊กคิดว่าไงจริงๆกูว่ากูไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันมีกฎหมายตรงนี้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาค่านิยมปัจจุบันเข้าไปตัดสินน่ะมันควรจะเป็นการกระทำที่ผิดมันไม่ควรจะเป็นการแต่ว่าที่ผ่านมาในอดีตมันก็อาจจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็ทุกคนก็เป็นคนตัวเล็กๆลุงก็เป็นคนแบบเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่ได้มี power แล้วก็ยอมแลกแต่ทุกวันนี้ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีกฎหมายมันก็ควรจะมีว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดมันทำได้เนี่ยไอความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นแบบนี้มันจะเกิดการแบบว่าข่มขืนใจ power abuse กันเต็มไปหมดเลยนะพี่บวงไอเชี่ยทำกันแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อะพี่บวงมันก็ไม่ใช่สังคมนี่มันจะอยู่กันแบบสงบสุขก็วะผมว่าปัญหามันคือคำถามคือถ้าสมมุติพี่บิ๊กมองว่าอันนี้ผิดกฎหมายผิดตอนไหน1ผิดตอนที่คนที่มีอำนาจเหนือกว่ายื่นข้อเสนอ2ผิดตอนที่คนที่ได้รับข้อเสนอตอบตกลงหรือ3ต้องมีการกระทำการแล้วถึงจะผิดมันผิดตอนไหนเพราะว่าแต่ละช่วงมันก็เป็นไทม์ไลน์ของมันใช่ไหมกูคิดว่าจะต้องผิดอันที่3เลยมันจะต้องครบหมดถ้าเกิดว่ามึงแค่เสนอมาแต่ยังไม่ทำก็อาจจะ
ไอ้เชี่ยนี้เรื่องนี้ตอบยากเลยว่ะคือมันอยู่ที่การกำหนด ใช่ ข ไหม องกฎหมายเลยว่ะว่า เออ แค่มึงเสนอก็ผิดแล้ว เราลองนึกภาพเล่นๆคือ เราแค่มานั่งคิดว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำกฎหมาย ผมไม่รู้ไงว่ามันมีไหม ถ้าเราอยากจะทำกฎหมายเรื่องเนี้ย เราจะในฐานะ ผู้บังคับใช้หรือคนเขียนกฎหมายแม่งควรจะตัดสินให้ผิดตั้งแต่ช่วงไหน เพราะถ้าเราตัดสินให้ผิดตั้งแต่คนที่มีอำนาจเสนอ อย่างเงี้ยคนที่มีอำนาจมันรู้มันก็จะใช้ช่องโหว่ได้ อืม แล้วมึงจะรู้ได้ไงว่ากูเสนอตอนไหน อืม ก็มานัดคุยกันส่วนตัว อืม ไม่ให้แอบมีใครมาดักฟัง ไม่ให้มีการอัดเสียง แค่นี้มึงก็จะหาหลักฐานไปฟ้องยากแล้วถูกปะ ใช่ เราต้องมองกันในความเป็นจริงด้วยใน practical use ด้วยว่ามึงจะเอาผิดคนอื่นทางด้านกฎหมาย มึงต้องมีหลักฐานมีนู่นมีนี่ถูก ใช่ ไหมมึงไม่ ใช่ สามารถไปแบบว่า พูดปากเปล่า ไปปักปั๊มเขา เออ แล้วศาลจะตัดสินได้ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำแบบข้อหนึ่งแม่งก็ยาก หรือทำแบบข้อสองแม่งก็ยากอีกเพราะส่วนใหญ่ข้อหนึ่งกับข้อสองมันอาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือในเวลาใกล้เคียงกัน อืม แล้วข้อสองเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันทำฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีหลักฐานของข้อหนึ่งผมว่าทางกฎหมายมันก็ดูอ่อนไปอีก แม่งก็เลยต้องมาดูที่ว่ามันต้องเกิดการกระทำแล้วแบบที่พี่บิ๊กบอก ใช่ไหม แต่ว่ามันก็สามารถใช้อันนี้เล่นงานได้ สมมุติว่าพี่บ่วงเสนอมาแล้วผมตกลง แล้วผมไปให้พี่บ่วงปี้ทางที่แบบว่าผมยินยอมด้วยนะ สมมติว่าผมก็แบบโอเคกูก็อยากโดนมึงปี้อยู่แล้วอะแล้วพอไปปี้ปุ๊บผมเอาเรื่องนี้ไปเล่นงานพี่บ่วงเลยอ้าวกูได้ทั้งงานกูได้ทั้งผลประโยชน์ แล้วกูยังได้ฟ้องมึงอีก ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นการตกลงกันของคนสองคน อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าโดนย้อนกลับเหมือนว่าผู้เสียหายเอาเรื่องนี้มาใช้เล่นงานทางอื่นได้ไหม เนี่ย มีช่องแชทพิมพ์บอกว่า เอ้ยจริงๆในกรณีนี้มีความผิดฐานขืนใจด้วยนะ ขืนใจนะ ตรงเนี้ยแม่งก็จะค่อนข้างยากแหละ ยากเลยว่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสรุปโดยรวมเนี่ย ถ้าพี่บวงไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกับลุงลง พี่บวงเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาเป็นแดนเซอร์ของคณะตลก แล้วยากจนข้นแค้นในกระเป๋านี่มีเงินอยู่บาทหนึ่งกับบุหรี่ตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่โดนสเวิร์ฟเกิร์ลกับสเวิร์ฟเกิร์ลต้องนั่งรถบขสกลับบ้านไปแทงกบแดก หรือว่า1สเวิร์ฟเกิร์ลเอาไหมนึกภาพบริบทลุงลงด้วยนะคือสมัยแบบ30 ปีที่แล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากไหมมันเป็นการตัดสินใจที่แบบไร้ศักดิ์ศรีมากไหมหรือว่าเราเข้าใจกันได้ในภาพรวมแบบว่าเชี่ยเพื่อนมันก็เข้าใจกันว่าแม่งมันเป็นแบบนี้เหรอวะพี่บงจะตัดสินใจยังไง คือถ้าถามผมคงไม่เอา จริงเหร ผ อ มคงแบบกูไปตายเอาดาบหน้า ไปแทงกบ แต่ เอา ว่าในสถานการณ์ของลุงลงผมไม่รู้ไงว่าแกมีอะไรที่ต้องแบกรับภาระไหมแบบว่าพ่อแม่ป่วยต้องส่งเงินไปไหม แต่ถ้าสมมุติว่าผมเอาเท่าที่รู้ไงรู้ว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในกรุงเทพคือถ้าเราไม่มีภาระเราตัวคนเดียว ต่อให้กลับเราก็แบบกลับแบบมือเปล่าก็จริง แต่ว่าที่บ้านไม่มีใครต้องพึ่งเราถ้าเป็นแบบนั้นผมไม่ยอม แต่ถ้าเกิด แต่ ว่า ผมคิด เป็ ว่าน หนี้ ไม่ เนี่ยนะ แน่นะ ถ้าสมมุติว่าแบบมันมีคนที่บ้านที่แบบว่าพ่อแม่แก่แล้วป่วยแล้วต้องใช้เงินเงี้ยผมคิดว่าก็คงยอม แล้วการที่เพื่อนมึงในวงเนี่ยที่มึงรู้จักกันซ้อมเต้นด้วยกันเนี่ยทุกคนแม่งโดนหมดแล้วเนี่ยมันแบบว่ามันเป็นจิตวิทยาหมู่ที่แบบกดดันมึงอีก1 ชั้นไหมว่าทุกคนก็แบบเชื่อกูผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแบบ ใช่ ทุกคน นึกออกป่ะมันอยู่ในสภาพที่แบบคนอื่นก็แบบชิวๆยอมไปเหอะมึงก็ทีเดียวกูก็โดนทีเดียวเนี่ยมึงก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแม่ง5 นาที10 นาทีมันก็เป็นการแบบว่ากดดันด้วยสังคมอีกเป็นพี่บิ๊กเป็นไง ผมว่าผมตอบเหมือนพี่บวงมันขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนของสถานการณ์ชีวิตว่ากูต้องการสิ่งนี้มากน้อยแค่ไหนถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบบีบถ้ามันไม่มีออปชันนี้แล้วมันก็คือกูไม่สามารถไปปลดหนี้หรือรักษาใครได้กูก็คงเอาไอ้เหี้ยก็5 นาที10 นาทีก็ให้แม่งจัดไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าแค่เสียงานกูกลับไปแทงกบกูเหมือนเดิมพี่บวงก็คือน่าจะตอบเหมือนกันเนี่ยแล้วพอลุงลงเขาเปิดเรื่องนี้มาเนี่ยในฐานะที่เราเป็นรุ่นลูกแล้วเรามองเข้าไปคนที่เขายอมเปิดเรื่องดาร์กในชีวิตมาเงี้ยมันทำให้พี่บวงมองลุงลงแย่ไหมหรือว่ามันทำให้พี่บวงตัดสินเขาอะไรไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยเราโอเคเรารู้สึกกับเขาเหมือนเดิมเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยพี่บวง
รู้สึกยังไงกับคนที่มาไม่เปิดนะผมก็ไม่ได้มองเขาแย่ขึ้นหรือดีขึ้นนะ อืมผมก็ยังมองเขาเป็นดาราตลกคนหนึ่งอ่ะที่มีความสามารถอ่ะอืมเออผมว่ามันก็แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขามันก็เป็นเรื่องที่แย่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอ่ะอืม แล้วพี่บุ๋มคิดว่า ถ้าเกิดสมมติพี่บุ๋มเป็นตำรวจ ไอคนที่ทำเนี่ย แม้ทุกวันนี้มันจะยังมีชีวิตอยู่แต่แก่มากแล้วเนี่ย สมควรได้รับการลงโทษไหมถ้าสมมุติว่าเอาจากที่เล่าเรื่องราวเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าตามกฎหมายมันน่าจะอายุความมันน่าจะไม่มีแล้วปะขาดอายุความไปแล้วเหรอขาดอายุความไปแล้ว เชี่ยคือมันทำให้ผมนึกถึงกรณีของบิลคอสบีพี่บวง อืม The Father of America เป็นตลกแบบว่ารุ่นท็อปที่ไม่พูดคำหยาบแล้วก็สั่งสอนให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดี แต่ว่าเบื้องหลังตัวเองมีการวางยาหลอกข่มขืน แล้วก็ขืนใจใช้ power abuse กับคนไม่ต่ำกว่า 54 ราย ถ้าผมจำไม่ผิดที่ออกมาฟ้องร้องแล้วสุดท้ายก็คือบิลคอสบี้ก็ผิดจริง คือมีหลักฐานอะไรเงี้ยว่าไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้วพี่บวง แต่ว่าอเมริกาสุดท้ายเอาผิด แล้วก็มีเข้าคุกไปนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าออกมาไหมเพราะแบบแก่มากอะไรเงี้ยคือแบบบิลคอสบี้รู้สึกว่าถ้าตาบอดไปข้างแล้วด้วย อืม คืออเมริกาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปเลยเว้ยแต่ว่าสังคมไทยดูเหมือนจะปล่อยผ่านนะซึ่งมันก็เรียกว่าไม่มีถูกไหมอยู่แต่บริบทสังคมเหรอหรือว่าเราอ่อนเกินไปที่จะปกป้องการกระทำทางเพศ เรายังไม่จริงจังไม่ซีเรียสพอคำถามคือถ้าสมมุติว่าเคสนี้ขึ้นศาลต้องใช้หลักฐานหรือพยานยังไง คือหลักฐานเนี่ยมันไม่น่ามีอยู่แล้ว ไม่ แต่ มี ว่า หลักฐานละ ถ้าเป็นพยานเนี่ย มันก็คือเอาคนที่เคยโดนมาเป็นพยานใช่ไหม มาอาจจะมาคุยแล้วก็มาดีเบตอะไรก็คือบิลคอสบี้ก็ยืนเลยโดนถามคำถามยิงถามกันเลย แล้วก็ให้ลูกขุนตัดสินเหรออะไรวะนี่ อืม ประมาณนั้นอ่ะ อืม พี่บุ๋มว่าเราอ่อนไปไหมกับการเอาผิดเรื่องพวกนี้หรือว่ามันสมเหตุสมผลแล้ว ที่จะปล่อยผ่านไปมันเป็นเรื่องของเจเนอเรชันสมัยก่อนเขาทำกันทุกวันนี้ถ้าเกิดคนคนนั้นมันอยู่ในยุคนี้มันก็อาจจะไม่ทำแล้วก็ได้แต่สมัยนั้นมันทำกันเยอะเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยเหรอพอมันข้ามเจเนอเรชันมาแล้วต้องมาเอาผิดไหมหรือ ผม ยังไง ว่าปัจจุบันนี้แม่งก็ยังทำกันอยู่เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องแนวนี้จากหลายๆคนหลายๆวงการ เหรอ ที่เป็นคนในยุคปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าเพียงแค่เราก็ฟังหูไว้หู เราไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหนมันยังไง ก็เอาผิดไม่ได้ แล้วผมจะบอกให้นะ บางคนน่ะ แม่งคือคนที่โดน แล้วรู้ว่าจะโดนอยู่แล้ว ตัวเองก็สมยอมอยู่แล้ว แต่ว่าเอามาเล่าให้คนอื่นฟังเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อนึกออกปะมันก็มีด้วย มันก็มี คนที่แบบว่า กูกะอยู่แล้ว กูเคยได้ยินมาว่าคนเนี้ยแม่งชอบแบบว่า ให้คนมานอนด้วยแลกกับนู่นแลกกับนี่อ่ะกูก็กะจะไปอ่ะคือกูเอาทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะมันก็มี โห มันก็เลย พูดาก ยิ่งแบบ เว้ย โหมันซับซ้อนเลยทีนี้ อืม เฮ้ยก็ถือว่ามีเป็นความกล้าหาญนะที่ลุงเขาเอามาเล่านะเชี่ยเรื่องแบบนี้เขาว่าคงน่าจะจำมาจนถึงทุกวันเนี้ยพี่หมวมีเรื่องลุงพี่หมวจะเติมอะไรอีกไหม โอ้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ วันนี้นะ อีกข่าวหนึ่งที่ผมเห็นในอาทิตย์นี้ที่ดูเป็นเรื่องน่ากังวลมากขึ้นก็คือ ผมเริ่มเห็นคนมีฐานะคนชนชั้นกลาง ที่มีการศึกษามีหน้าที่การงาน เรียกว่าอายุ40บวกพี่บวง หลายคนออกมาอัดคลิปทำคอนเทนต์ว่าตกข่าวไม่ใช่ตกงานในวัย40เนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกหลายคนที่อยู่ในตำแหน่งงานสูงๆในบริษัททำงานมามีอายุงาน5ปีบวก10ปีบวกแล้วเขาไม่คิดว่าตำแหน่งเขาเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่โดนปลดด้วยซ้ำจากการมาของ AI อะไรเงี้ยแต่ด้วยเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันมันมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจด้วยการแข่งขันสูงหลายคนพยายามลดต้นทุนอะไรเงี้ยคนที่ไม่คิดว่าเราตกงานก็มาตกงานตอนนี้แล้วมาตกงานในวัย40ก็คือวัยที่มึงมีลูกมึงเป็นหนี้บ้านอยู่แล้วมาตกตอนนี้จะไปหางานใหม่ก็ยากค่าตัวมึงก็บวกกับค่าวิชาความรู้มึงก็แพงกว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นคนออกมาให้ข้อคิดเตือนใจว่ากำลังจะเข้าสู่ชีวิต
ไม่มีงานแล้วก็ต้องกำลังจะแบกรับภาระอะไรงี้ เพิ่มมากขึ้นพี่บวงเห็นข่าวพวกนี้บ้างไหมในอาทิตย์เนี้ยผมเห็นอยู่ ผมไม่ค่อยเห็นเลย สามสี่ ข่าว ข่าว แนวนี้ นะ ไม่ค่อยเห็นเลย ไอ้เชี่ยผมเห็นเยอะขึ้นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วที่เราเคยคุยกันผมเคยทำไลฟ์เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในอาทิตย์เนี้ยผมรู้สึกว่าผลลัพธ์มันเริ่มผลิดอกออกผลละมีไม่ใช่แค่คนชนชั้นกลางหรือว่าคนที่ทำงานตำแหน่งสูงๆนะคนแรงงานจำนวนมากก็โดนเลย์ออฟกันออกมาแบบเป็นกุลุตอะเพราะว่าหุ่นยนต์แม่งเข้ามาแทนที่แรงงานเยอะอยู่แล้วพอสมควรพี่บวงคนตกงานเยอะในปีนี้แล้วผมคิดว่าปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกที่ผมอยากจะมาถามพี่บวงเนี่ยคือ หลายคนกำลังจะเข้าสู่สภาวะต้องจนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือบางคนไม่เคยมีบทเรียนนี้เลยนะคนที่เป็นคนชนชั้นกลางอะไรเงี้ยใช้ชีวิตดีมาตลอดแล้วพอมึงสูญเสียรายได้ก้อนใหญ่ไปแล้วไม่เห็นแม้กระทั่งโอกาสในการจะกลับเข้าไปทำงานเพราะว่าทุกที่แม่งตึงไปหมดเนี่ยมันก็เรียกว่าบทเรียนแห่งความจนมันกำลังจะเข้ามาแต่ผมว่าถามพี่บวงว่าในมุมพี่บวงเนี่ยพี่บวงนิยามความจนยังไงของพี่บวงที่เรียกว่าจนพี่บวงเคยสัมผัสความจนมาก่อนไหมก่อนที่จะเป็นบวง 1% ขอคิดแป๊บนึงคำถามยากนะทางบ้านคิดได้นะอันนี้ไม่เร่งรีบเรียกว่าแบบว่าสบายๆฟีลแฟนผมไม่เคยสัมผัสความจนเลยไม่เคยสัมผัสความจนเลยในชีวิตไม่เคยสัมผัสความจนเลยแม้จะมีช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำงานใช้ทรัพยากรที่บ้านให้ที่บ้านเลี้ยงให้ที่บ้านจ่ายนู่นจ่ายนี่ซื้อข้าวให้กินไม่มีงานทำ YouTube ได้21 บาทแต่พี่บวงคิดว่าตัวเองไม่เคยสัมผัสความจนใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความจนคือการมิสแมทช์การไม่ตรงกันของความต้องการของคุณกับเงินในกระเป๋าหมายความว่ามันไม่เกี่ยวว่าคุณจะมีเงินเยอะหรือเงินน้อยต่อให้คุณมีเงินน้อยแต่ว่าถ้าความต้องการในชีวิตของคุณมันเงินนั้นมันใช้พออ่ะผมมองว่าไม่จนแต่ว่าถ้าสมมุติคุณมีเงินเยอะแต่ว่าความต้องการคุณแม่งเยอะกว่าเงินที่มีแม่งไม่พออันนั้นคือคุณจนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าผมไม่เคยสัมผัสความจนเลยเพราะว่าบ้านผมไม่ได้รวยนะพ่อแม่ผมโตมาจากสลัมแล้วก็ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำผมไม่ได้แบบว่ามีบ้านหรูๆอยู่ผมไม่ได้กินอาหารแพงๆคือเมื่อก่อนพิซซ่าแมคโดนัลด์นี่คือไม่เคยแตะถือว่าเป็นอาหารหรูสำหรับผมแต่ว่าด้วยความที่พ่อแม่ผมเขาเลี้ยงมาแบบเขาไม่ได้เลี้ยงแบบผมแบบคุณหนูเพราะฉะนั้นผมไม่มีความคาดหวังว่าผมต้องได้กินอาหารดีๆนึกออกปะสำหรับผมคือแม่ผมทำอาหารให้กินแบบผัดผักมีเนื้อหมูมีข้าวมีน้ำซุปคือผมเอนจอยแล้วผมอร่อยผมชอบแล้วนึกออกใช่ไหมแล้วตอนเด็กๆเนี่ยคือถามว่าผมมีความอยากได้เหมือนเพื่อนคนอื่นไหมมีนะเวลาเห็นเพื่อนแบบว่าเอาทามากอจิมาที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมีรถทามิยะอย่างเงี้ยผมไม่เคยมีแต่ว่าแม่ผมเนี่ยเขามีวิธีหนึ่งที่ง่ายมากก็คือตอนที่ผมร้องไห้อยากได้ทามากอจิเนี่ยเขาใช้มือขวาของเขาเนี่ยวาดแหวกอากาศมาตบหน้าผมด้วยความแรงไม่มีการยั้งแล้วพอผมร้องไห้เนี่ยเขาก็ตบผมซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเขาบอกว่าถ้าผมไม่อยู่ร้องไห้เขาจะตบผมอยู่อย่างนั้นเขาจะตีผมอยู่อย่างนั้นไอการเลี้ยงแบบเนี้ยมันทำให้ผมไม่มีความคาดหวังนึกออกไหมมันไม่มีความอยากได้หลงเหลือในใจเพราะว่าแม่ผมเขาได้ตบความอยากได้ออกไปจากใจของผมผมเลยโตมาด้วยความไม่ได้มีความรู้สึกอยากได้เท่าไหร่มันเลยไม่ได้รู้สึกว่าผมจนผมรู้สึกว่าชีวิตมันก็แฮปปี้ดีก็คือเรามีข้าวกินมีที่นอนอยู่ได้ไม่ได้มีปัญหาแล้วพอโตมาเนี่ยมันเหมือนคืออย่างที่ผมบอกบ้านผมเนี่ยไม่ได้ฐานะดีก็จริงแต่ว่าพูดตามตรงเขาก็ไม่ได้ยากจนก็คือเรียกว่าฐานะปานกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยโตมาในจุดที่ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่เราเลี้ยงเรามาเราไม่ได้สัมผัสความจนแล้วพอเราเริ่มเรียนจบแล้วก็ทำงานเนี่ยผมพูดตามตรงนะมันก็คือที่บ้านผมเขาก็ซัพพอร์ตไงตอนที่ผมเริ่มทำ YouTube เนี่ยตอนนั้นผมยังเรียนไม่จบ
แล้วพอยังเรียนไม่จบเนี่ยพ่อผมก็ยังให้เงินใช้ ผมก็ทำ YouTube ไปให้เงินใช้ จนผมเรียนจบ แล้วพ่อผมเขาก็ไม่ให้เงินแล้วพอผมเรียนจบ แต่ว่าตอนที่เรียนจบเนี่ย YouTube มันก็สร้างรายได้ได้จนผมสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ซึ่งมันไม่เยอะเดือนนึงไม่ถึง10,000แต่ว่าด้วยความที่ผมโตมาแบบผมไม่ได้มีความต้องการจะไปอยู่ในที่ที่หรูไปกินอาหารแพงๆไปเที่ยวอยู่ตลอดเวลาไอ้เงินไม่ถึง10,000นะผมก็เลยอยู่ได้ แล้วด้วยความที่ผมไม่ต้องมีภาระในการจ่ายค่าเช่าบ้านใช่ไหมผมก็อยู่บ้านพ่อผม อืม มันก็อยู่ได้ก็กินอาหารตามข้างทางก็กินได้ เออ เรียกว่า ก็ประเมินว่าผมไม่เคยสัมผัสความจนได้พูดตรง คือถ้าให้ผมมองจากคนนอกเข้าไปเนี่ย มันอาจจะแบ่งเป็น2มุมมองก็คือว่าattitude ของความเป็นคนจนพี่บุ๋มไม่เคยสัมผัส แม้พี่บุ๋มจะใช้ชีวิต ใช่ แบบคนจน ๆ ใช่ประมาณนั้นน่ะ คือสภาพชีวิต อืม ตอนเด็กๆเนี่ยแม่งจนแหละ ถ้าเกิดว่ามองโดยรวมแต่ว่าตัวมึงไม่ได้รู้สึกว่ามึงจนประมาณนี้ ใช่ ความรู้สึกมันไม่ได้รู้สึกว่าเราจนเลย เราไม่ได้ทรมาน เราไม่ได้รู้สึกแย่ที่เราไม่มีอย่างคนอื่น แล้ว อืม หลายๆคนผมเคยเห็นบางคนเขาดีเบตกันเรื่องนี้พี่บวง การโรแมนติไซส์ความจนอะไรประมาณเนี้ยที่เขาบอกว่าความจนเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงเคยได้สัมผัสความจนแล้วเนี่ยความเครียดจากความจนเนี่ยมันจะบีบให้มึงเอาศักยภาพตัวมึงออกมาเนี่ยว่ามันเป็นข้อดีของความจนเนี่ยอันนี้พี่บวงเห็นด้วยหรือปฏิเสธ ผมปฏิเสธ เพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จนแล้วมันจะคิดได้ มันถึงเป็นการโรแมนติไซส์ไง อ่า ผมว่าคนมันคิดได้ไม่เกี่ยวกับว่ามันจนไม่จนหรอก อ่า เพราะฉะนั้นคือมึงจนถ้ามึงคิดไม่ได้มึงก็แบบว่าไปปล้นคนอื่นไง หรือมึงก็แบบว่าเกาะญาติแดก มึงก็ไปขอเงินถ่ายเงินคนญาติแล้วก็เอามาปั่นสล็อตไง โอ้โหมีให้เห็นเยอะแยะ ใช่ ถูกปะ ไอ้ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ใช่เลยการที่บอกว่าจนแล้วมันจะบีบบังคับให้มึงดึงศักยภาพออกมา น่าสนใจมากพี่บวง คือหลายๆ คนพอเผชิญกับความจนเนี่ย แต่ละคนเลือกแก้ปัญหาและดำเนินชีวิตต่างกัน ซึ่งไอ้คำว่าที่ผมบอกว่าความคิดมึงมันแบบว่าจะนำพามึงไปยังไงเนี่ย ผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ ส่วนตัวผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างในผู้คนที่อาจจะเติบโตเกิดมาจากความจน หรือชีวิตมึงเคยโอเคอยู่ แล้วอยู่ดีมึงมาเคยจนเนี่ย อืม ความต่างมันคือเรื่องของวิสัยทัศน์ ใช่ ใช่ไหมพี่บวง ถ้า ใช่ มึงเป็นคนมีวิสัยทัศน์เนี่ย ต่อให้มึงไปอยู่ในสภาพของความจนมึงก็ยังอยู่ได้ และมึงยังหาหนทางที่จะกลับเข้าแทร็กอยู่เสมอ อันนั้นคือ ใช่ คนที่มีวิสัยทัศน์ ส่วนคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์แล้วไปอยู่ในความจนเนี่ย มันก็จะกลืนกินมึงไปทำให้แบบว่า คือผมก็ต้องพูดว่าผมไม่สามารถพูดได้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของความจนแบบที่คนจำนวนมากในเมืองไทยกำลังประสบ แต่ว่า อืม ถ้าเราลองจินตนาการมันมีความใกล้เคียงอยู่กับตอนที่ผมล้มเหลวกับทุกๆโปรเจกต์ในชีวิตจนเงินเก็บของผมที่ผมเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยมันแบบแทบจะไปอยู่จุดศูนย์นะพี่บวงเกือบจะศูนย์แล้วมันไร้ซึ่งตัวอย่างแล้วความรู้สึกของผมตอนนั้นเนี่ยผมผิดหวังในตัวเอง ผมหมดซึ่งทรัพยากรทุกอย่าง แล้วผมก็พยายามจะเป็นคนมีความรับผิดชอบคือ แม้เราจะหมดแล้วแต่เราไม่อยากรบกวนคนรอบตัวเลย เราไม่อยากรบกวนคุณพ่อคุณแม่เลย ซึ่งในบางทีมันก็อาจจะเป็นการบีบคั้นตัวเองมากเกินไป และอาจจะเป็นความทุกข์ด้วย แต่ว่าความรู้สึกของผมตอนนั้นที่ผมจำได้คือ มันเหมือนกับว่าร่างกายมันเปิดโหมดเอาตัวรอดอะพี่บวง อืม ความจนกับความเครียดพอมันมีโหมดนี้เข้ามาเนี่ยมันบีบให้วิสัยทัศน์เราที่แม้จะเคยมีนะถ้าเรามีคนมีการศึกษานะเราก็เดินทางไปหลายประเทศนะถ้าพอมันไปอยู่ในสภาวะจนแบบไม่มีตัวเลือกให้ทำอะไรมากคือสมองวันมันจากที่เคยมองอะไรกว้างๆมันคิดอะไรสั้นๆหมดเว้ยมันแบบว่ามันหมกมุ่นอยู่กับการเอาตัวรอด มันเหนื่อยล้ามันไม่รู้จะทำไงมันคิดแต่เรื่องว่าจะประหยัดยังไง จะเก็บเล็กเก็บน้อยยังไง แต่ว่าภาพใหญ่ของการที่มึงจะเอาศักยภาพตัวเองออกมาลุยอีกครั้งนึงมันหายไปเลยเพราะว่ามันเครียดอยู่กับการเอาตัวรอดว่าไอ้เชี่ย3 เดือนข้างหน้ากูอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นความเครียดหนึ่งที่ผมเคยสัมผัส แม้มันจะไม่ได้เหมือนกับหลายคนแต่แม่งเรียกว่ามันมาบดบังวิสัยทัศน์ไปเยอะอยู่พอสมควรและเป็นเรื่องที่อันตรายมาก แล้วผมก็เลยคิดว่ามัน
มันไม่มีทางออกอื่นนอกเสียจากว่าตัวคุณลายล้อมด้วยคนที่พร้อมจะเตือนสติ และพร้อมจะแบบไกด์ทางหรือให้แรงบันดาลใจให้เห็นว่าเฮ้ยชีวิตมึงจะไม่อยู่จุดนี้ตลอดไปนะเว้ยมันยังมีทางออก แม้ตัวมึงจะรู้สึกว่ามันมืดบอดไปแล้วนึกภาพไหมพี่ผม อืม อันเนี้ยเป็นประสบการณ์หนึ่งที่อ่าผมพอจะรู้สึกแล้วก็อยากจะเอามาแชร์ เพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าพอดแคสต์เนี้ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนพี่บวง แล้วอนาคตชีวิตพวกเราอ่ะมันจะเจริญงอกงามไปดีไหม ทุกวันเนี้ยผมยังกดดันตัวเองอยู่ทุกวันว่า ถ้ามึงไม่ทำเต็มที่เนี่ย วันดับของมึงมันก็จะมาเร็วขึ้น ผมก็มีความเครียดมีความกดดันที่ให้ตัวเองอยู่ตลอดแต่พยายามหล่อเลี้ยงให้มันไม่เครียดจนเกินไป เพื่อที่เราจะได้เพอร์ฟอร์แมนซ์งานเราได้เต็มที่มากขึ้น หรือว่าในทุกๆครั้งที่เรามาทำอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอ่ะในมุมของหลายๆคนที่ได้ขุดศักยภาพตัวเองออกมา เหมือนกับที่จันเลสเคยบอกเหมือนที่พี่บุ๋งเคยบอกหรือในสถานการณ์ผมก็เหมือนกัน ตัวผมไม่เคยคิดว่าจะออกมาเป็นคนหน้ากล้องมาเป็นคนสาธารณะแบบนี้เลย เพราะว่าผมแวลูความเป็นส่วนตัวของชีวิตมาตลอดทั้งชีวิต เพราะว่ามันคืออิสรภาพในการเป็นตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องมานั่งระแวงกับพยานอันตรายจากสาธารณะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผมดำเนินชีวิตไปถึงจุดที่มันไม่เหลือเฮียอะไรแล้วพี่บุ๋มมันไม่เหลือออปชันในชีวิตแล้วความจนหรือบ างครั้งมันก็ต้องยอม ใช่ ความจนหรือว่าความไร้ซึ่งหนทางเนี่ย มันบีบบังคับให้กูแล้วต้องทำสิ่งนี้ที่กูมีความกังวลความกลัวมาตลอดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา1 2 3 4มันก็มีมุมนี้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันจะเหมือนกับการโรแมนติไซส์ไหมหรือว่ามันเป็นเหตุและผลในมุมพี่บวง ผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่การโรแมนติไซส์นะคือในเรื่องราวที่พี่บิ๊กเล่าให้ฟังอ่ะมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพี่บิ๊กไงพี่บิ๊กแค่เล่าว่าพี่บิ๊กเจอแบบนี้มาแล้วพี่บิ๊กมีความคิดแบบนี้ แต่พี่บิ๊กไม่ได้บอกว่าแบบเอ้ยถ้าคุณจนน่ะ คุณต้องมีความคิดแบบนี้ ผมว่ามันมีความต่างกันอยู่กับการที่จะใช้คำว่าโรแมนติไซส์แล้วพี่บวงให้กำลังใจคนที่สูญเสียงานแล้วก็ยังไม่เห็นหนทางในการจะได้งานมาเร็วๆนี้ แล้วก็แบบดูมืดมนในเศรษฐกิจไทยตอนนี้หน่อยพี่บวงมีพ่อแม่พี่น้องคนวัยเราเยอะนะก็อยากจะให้กำลังใจครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อยากจะให้กำลังใจ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องราวที่ผมเคยฟังมาแล้วผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วกัน แต่ว่าคุณจะไปปรับใช้ยังไง อันนั้นมันก็ต้องสุดแล้วแต่คุณเลยนะ ผมก็แน่นอนว่าผมก็คงไม่สามารถแนะนำให้ใครทำอะไรได้ทำได้แค่บอกเล่าเรื่องราวมา คือตะเกียมันมีเรื่องหนึ่งที่พี่บิ๊กพูดได้น่าสนใจมาก ก็คือเรื่องของการที่บางครั้งเวลาเราอยู่ในสถานะที่เราไม่เหลืออะไร เราจน เราเอาเวลาไปเครียดกับการที่เรามานั่งคิดว่าพรุ่งนี้จะยังไงต่อ เดือนนี้จะยังไงต่อ เดือนหน้าจะยังไงต่อ หรือลูกเราจะอยู่ยังไง พ่อแม่เราจะอยู่ยังไง แล้วมันไปเดรนพลังงาน มันไปตัดพลังงานเรา มันไม่มีพลังงานไปทำอย่างอื่น ผมเลยบอกเลยว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แม่งจริงมากๆแล้วก็คือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอ่ะพยายามที่จะใช้คำว่าจัดการกับมันมาตลอด มันคือเรื่องของ will power ในแต่ละวันที่เรามี คือคนเราเนี่ยเรามองทรัพยากร คนเราแม่งมีเวลา24 ชั่วโมงเหมือนกันหมดใช่ปะเรามองทรัพยากรคร่าวๆบางคนมองแค่ว่าเรามีเวลา หรือถ้ามองเพิ่มขึ้นมาก็คือเรามีเงิน หรือถ้ามองเพิ่มขึ้นมาคือเรามีคอนเนคชั่นยังไง แต่ว่าเรื่องของจิตใจเราอ่ะเราไม่เคยมอง ตรงเนี้ยผมว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ยแม่งยิ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่คุณจะต้องบริหาร will power ของคุณ คุณต้องมองให้มันเป็นทรัพยากรว่าวันหนึ่งเนี่ย คุณมี will power หรือคุณมีกำลังใจที่จะทำอะไรอยู่จำกัด แล้วหมายความว่าถ้าคุณเอากำลังใจของคุณที่มีอยู่จำกัดอะไปใช้กับเรื่องที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์คุณได้อะโอกาสที่คุณจะพลิกสถานการณ์กลับมา แม่ก็จะยิ่งน้อยลงนึกออกใช่ปะคือบางครั้งอะมันจุดใต้ตามตอนะเวลาคุณจนแล้วคุณยิ่งเครียดอะไอความเครียด
ที่คุณไปนั่งกังวลน่ะแม่งยิ่งทำให้คุณน่ะจนลง แทนที่ว่าคุณจะใช้กำลังใจของคุณที่มีในแต่ละวันเนี่ย ไปกับการคิดว่าเฮ้ยคุณจะทำยังไง ถึงจะรวย คุณจะทำยังไง ถึงจะมีคนถึงจะมีเงิน อืม คุณคิดแค่ว่าไอ้เชี่ยเครียดจังเลยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย สมมติคุณมีหลอดเท่าเนี้ยในวันหนึ่งอ่ะ อืม กูเครียดจังเลยทำไมกูอยู่ตรงนี้วะเอ๊ะแล้วลูกกูยังไงดีวะเนี่ย อยู่ยังไง แฟนกูจะทิ้งเปล่าวะเนี่ย กลายเป็นว่าคุณแม่งเหลือกำลังใจที่จะให้มานั่งคิด เพื่อที่จะ แก้ปัญหา ทำให้มีรายได้ขึ้นมา อืม เหลือแค่เนี้ยน้อยลงอ่ะ มันก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ ผมอย่างที่ผมบอกปัจจุบันผมก็ยังคงต้องมานั่งใส่ใจเรื่องนี้ตลอดว่า วันหนึ่งอ่ะเรามีพลังใจ เรามีกำลังใจจำกัดนะ เราไม่ควรจะไปใส่ใจกับเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเรานะ อืม อะไรแบบเนี้ยอืม ก็แต่ว่ามันเป็นความสามารถที่ก็ต้องฝึกครับ มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่า พูดแล้วมันจะทำได้เลย อืม อืม พี่บงพูดดี ผมนึกถึงตอนที่ตัวเองอยู่ในช่วงเวลาบีบคั้นนะ มันมีคำหนึ่งที่เข้ามาในหัวคือจนให้เป็น พี่บงเคยได้ยินคำนี้ไหม คือในมุมผมคือเป็นสภาวะที่มึงไม่ได้อยากมาอยู่ตรงนี้หรอกชีวิตมึงก่อนแล้วเนี่ยมึงเคยสบายมากว่านี้ แต่ในเมื่อวันนี้มึงมาถึงวันนี้แล้วอะในหัวกูคือมึงจะยังสามารถมีความสุขได้ไหมเมื่อมึงไม่ได้มีเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนกูเคยอยู่โรงงาน พ่อกูเป็นผู้จัดการโรงงาน มีแม่บ้านทำความสะอาด24ชั่วโมงทำอาหารให้ตลอด3มื้อแอร์เนี่ยเปิดแบบสลับตัวเนี่ยมึงอยู่ในห้องแอร์แบบ3-4 ปีมาตลอดชีวิตแบบสบายๆไม่เคยแตะซักผ้าเลย แต่ว่าพอชีวิตได้มีโอกาสมาอยู่ในสภาวะบีบคั้นที่ตัวเองไม่มีทรัพยากรพอที่จะไปจ้างหรือทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่กูได้มา enjoy กับการดูแลตัวเอง คือผมไม่ได้ romanticize แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่ามันมีความสุขเล็กๆในการที่เริ่มมาเป็นคนทำความสะอาด enjoy กับการทำความสะอาด enjoy กับการไม่ต้องมีอะไรเยอะกินอะไรก็ได้ แล้วมันทำให้นิสัยตรงเนี้ยพอเราจนเป็น แล้วพอเรากลับขึ้นมายืนแบบมีหน้าที่การงานเนี่ยผมรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนกับมันมี margin of safety เยอะมากเลย เพราะว่า ใช่ เราไม่จำเป็นจะต้องมีความสุขกับการใช้เงินอีกแล้ว เพราะว่าเราอยู่กับช่วงเวลาของความจนมานานอะแล้วเราเข้าใจว่าเรา enjoy แบบนี้ได้ ผมไม่ต้องหาความสุขกับการที่ต้องเอาเงินไปเติมนู่นไปเปย์นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีอาหารกินอร่อยอาบน้ำสะอาดได้มันก็เพียงพอ อย่างทุกวันนี้เนี่ย ผมยังติดมาอยู่เลยนะพี่บวง ผมอยู่ไต้หวันเนี่ย มือถือผมเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตนะพี่บวง ผมใช้ iPhone 16แบบ plus อะแต่ว่ามือถือผมใช้แพ็กเกจแบบโลสุดเลย มันไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนขี้เหนียวนะ แต่เพราะว่าช่วงเวลาที่ผมจนนะผมต้องประหยัด แล้วผมรู้สึกว่ามันมีข้อดีก็คือผมอะไม่จำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาไง เพราะว่าตัวเองเป็นคนติดอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เวลาจะเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยมันก็ติดอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าพอผมเอาแพ็กเกจนี้ออกไป แล้วผมไม่ได้ใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมาอย่างยาวนานเนี่ยต่อให้วันที่แม่งมีตังค์แล้วอะกูก็ไม่เห็นว่ามันจะมีความจำเป็นที่กูจะต้องกลับไปซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเพราะว่ากูอยากจะลดการใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเอง อยากจะบอกเวลาออกไปนอกบ้านก็ไม่ต้องดูมือถือได้แบบเดินชมนกชมไม้กินข้าวเอนจอยอร่อยนิสัยเนี่ยมันก็ติดตัวมา อันนี้คือผมคิดว่าเป็นนิสัยของการจนให้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าผมจะอธิบายในมุมนี้พี่บงมีได้ยินคำนี้ไหมจนได้เป็น ก็คิดว่ามันก็สำคัญนะโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยที่แบบคุณไม่รู้ว่าแบบอยู่ๆอย่างที่พี่บิ๊กบอกจะตกงานเมื่อไหร่หรือแบบแม่งจะมีวิกฤตเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันก็ต้องอย่างนั้นจริงๆมันก็ต้องจนให้เป็นได้เห็นว่าอะไรในชีวิตที่เรามีความสุขจริงๆมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบโหมดชีวิตที่ต้องประหยัด ซึ่งผมคิดว่าเหมือนที่พี่บงบอก มันจะไม่แย่ถ้าคุณยังมีสติยังมีวิสัยทัศน์อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้คุณเป็นคนมีการศึกษานะมีชีวิตที่ดี แต่ว่ามาเจอกับความจนไปทีนะแล้วเข้าโหมด survival นะหลายๆคนมันคิดสั้นๆนะมันก็จะมีคนที่แบบเนี้ยเสพติดการพนันมึงจะทำอะไรที่มันแบบมีแต่ทำลายตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องของ attitude ความคิดเยอะอยู่พอสมควร
เชื่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของคนจำนวนมากเริ่มตกงานนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกผมพูดตรงๆเลยการออกมาจากสภาวะ แล้วความไร้ซึ่งทรัพยากรยังไม่แย่เท่าไร้ซึ่งโอกาส ถ้าเกิดว่ามึงไร้ทรัพยากรด้วยแล้วมึงไร้ซึ่งโอกาสหรือหนทางในการทำมาหากินเนี่ย มันน่ากลัวกว่าสำหรับกูนะและหลายๆคนก็จะบอกไงว่า โอกาสนี่ก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของคอนเนคชันส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการที่มึงเป็นคนจริงใจ มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนทำดีกับผู้อื่น พูดจาดีกับผู้อื่นเนี่ย สุดท้ายแล้วมันคือแอสเซทของคำว่าคอนเนคชันที่คนที่เป็นเด็กเปรตส้นตีนนิสัยหมาพูดจาหยาบคายวันหนึ่งมึงจะเข้าใจว่าพอมึงไม่มีคอนเนคชันแล้วมันอาจจะทำให้ชีวิตมึงพลาดโอกาสอะไรอีกมากมายมหาศาลอันนี้ก็ฝากคนทางบ้านไว้ ความจนมันสมมุติว่าตัวเองจนแล้วเอามาเล่าไม่ได้หรอกครับ มันต้องไปลองจนจริงๆดูแบบที่ตัวเลือกมีจำกัด คุณก็พูดถูกครับ อย่างที่ผมบอก ผมก็พูดไปตั้งแต่แรกแล้วว่าชีวิตผมไม่เคยสัมผัสความจนเลยในหัวผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คงไม่สามารถบอกได้หรอกว่าผมรู้จริงๆว่าคนที่เขาจนจริงๆเนี่ยเขารู้สึกไง แต่ว่าตอนเด็กๆผมเคยนะที่แบบว่าต้องอดมื้อกินมื้อแต่นั่นแหละ ผมก็ไม่ได้จะบอกว่าผมจนนะแล้วก็ เนี่ยครับ มันก็เป็นตัวอย่างอ่ะการที่คุณเอาหลอดกำลังใจในแต่ละวันของคุณมาคิดในเรื่องเนี้ยก็คือหลอดมันลดลงไปแล้วไงแทนที่คุณจะไปคิดว่าแบบเชี่ยกูหลุดจากสถานการณ์นี้ยังไงดีตอนนี้เทรนด์มันคืออะไร AI มันกำลังมาเหรอ AI มันทำเงินได้จริงไหมไปศึกษาเรื่อง AI คุณเอามาคิดกับเรื่องเนี้ยผมว่าอันนี้แม่งก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องฐานะแหละมันก็แล้วแต่คุณคือผมก็พูดย้ำไปแล้วว่าโอเคผมไม่ได้เคยจนและสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันแล้วแต่คนว่าใครฟังแล้วเอาไปทำอะไรคุณฟังแล้วคุณคิดว่าผมเช้าฉุยผมโม้น้ำลายเหม็นมันก็เท่านั้นนะครับถูกไหมผมก็คงไม่ได้จะบอกหรอกว่าคำพูดผมเนี่ยเอาไปใช้แล้วมันประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วแต่คนจริงๆครับใช่แล้วแต่คนหรือว่าแชร์กันสนุกสบายๆคุยแบบบิ๊กบวงครัวกระจิ๋มนะวันนี้ก่อนที่เราจะไปข่าวต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอพักฉีดนิดนึงเพราะว่าวันนี้เรามีเพื่อนสปอนเซอร์เรามาเดี๋ยวผมไปฉีดไปพี่บวงจะฉีดไหมเอาไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเรื่องต่อไปผมอยากจะชวนพี่บวงคุยเรื่องพี่ป๊อปปองกูลหน่อยพี่บวงกับสื่อเห็นป่ะครับโอเคเห็นอยู่ระหว่างนี้พี่บวงยังไม่มานะฮะขอบคุณแว่นออฟตัสครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับบิ๊กบวงควงกระจิ๋มในวันนี้นะฮะแว่นตาออฟตัสแบรนด์แว่นสำหรับเกมเมอร์ที่หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะฮะออฟตัสส่งมาให้เรา2ชิ้นสำหรับใครที่พลาดช่วงต้นไลฟ์นะฮะเรามีแว่นเซโร่คือโครงแว่นที่ทำมาจากวัสดุคล้ายๆกับเป็นพลาสติก High Quality อุตสาหกรรมอวกาศนี่เลือกใช้วัสดุนี้เพราะว่าทั้งเบาและทนทานเป็นกรอบแว่นที่เบาบางนะฮะใครที่ชอบใส่หูฟังพร้อมกับแว่นเนี่ยไม่ปวดหูแน่นอนตรงปลายนี้ก็มีที่เหนียวแบบหนึบๆถ้าใครไม่มีดั้งแบบพี่บวงเนี่ยแว่นไม่หลุดนะฮะแล้วก็ดูความทนทานสามารถบิด
บิดได้พอๆกับพี่บวงเลยนะไม่ใช่แค่พี่บวง เฮ้ย บิดคนเดียวแต่ว่าแว่นนี้ก็บิดได้นะบิดงอได้ แข็งแรงมาก โอ้โห นี่ใส่เข้าไปประมาณนี้เอ้ยพี่บวงเอาซีโร่กันดิทีละตัวดิ ไม่อันนี้อีกรุ่นหนึ่งเลยไง ข้ามเหรอ ก็ใส่2แบบให้เห็น อันนี้เซโร่นะฮะแว่นสำหรับเกมเมอร์คนใช้คอมเยอะๆส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรพี่บวง จำชื่อไม่ได้แล้ว บลันแลนเป็นแว่นกันแดดเลนส์พิเศษ Polarize Pro นะ มีทั้งกัน UV แล้วก็ตัดแสงสีฟ้า แต่ว่าไม่ตัดเยอะจนเกินไป ยังมีความคมชัดความเคลียร์นะ ของพี่บวงเป็นสีชาแล้วของผมเป็นสีฟ้านะฮะ ไอ้สีเอมเบอร์ สีแอมเบอร์นี่บรันแลนชื่อแบบนี้ไปลองกดดูได้นะฮะ แล้วก็ทาง Optus ก็แจ้งมาเพิ่มว่าใครที่มีรุ่นเก่าๆของตัวนี้เนี่ย แต่อยากจะอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่สามารถไปติดต่อ Optus ได้นะ แลกซื้อตัวใหม่ได้ส่วนลด 30% ก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับ แล้วใครที่สนใจนะได้ฟังเราแนะนำสินค้าของ Optus แล้วอย่าลืมนะฮะ ใช้โค้ดส่วนลดบิ๊กบวงพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะ พิมพ์ตัวเล็กไม่ได้นะเขาให้พิมพ์ใหญ่อย่างเดียว รับทันทีส่วนลด100 บาทครับ ครับ อย่าลืมใช้โค้ดกันด้วยนะครับ ได้ส่วนลด ขอบคุณแว่น Optus ครับ ขอบคุณครับสายเล่นเหมือนมาเฟียเหรอใช่เหรอ มาเฟียบ่วง โอ้โห อินเทอร์เน็ตมันผมขออนุญาตรีเฟซพี่บ่วงทันทีดิทำไมมันภาพมันไม่ชัดเลยวะ the fuck refresh ยังไงอะกดรีเฟซไม่ได้อะ ไม่มีให้รีเฟซมั้ย ไม่มีรีเฟซไม่ได้ โอเค งั้นก็ปล่อยให้แม่งเป็นอย่างนี้นะ อืม พี่บ่วงเรามาข่าวถัดไปดีกว่า เพราะว่ามาเห็นพี่ป๊อปปองกูลเขาออกมาเดือดอยู่พอสมควรในอาทิตย์นี้ พี่บ่วงเห็นโพสต์ของพี่ป๊อปไหม เห็นอยู่ เรื่องคร่าวๆประมาณนี้ก็คือ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าพี่ป๊อปในอดีตเคยมีเรื่องปัญหาความรักความสัมพันธ์มีหลายบ้านอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่จบไปนานแล้วก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาไปเคลียร์แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีอุ้ยขอบคุณครับ คุณอัลปาไซคงรูนะฮะ100 บาทสายออฟตัดแล้วจะเห็นพี่บวงชัดขึ้นไหมครับ ก็เหมือนเดิมฮะพี่บวงก็เหมือน ไม่ เดิ แต่ ม ว่าถ้าเป็นแว่นสายตาก็น่าจะทำให้ชัดขึ้นได้นะ อย่าลืมนะออฟตัดทำเสื้อมาด้วยนะดูเสื้อเป็นไง พี่บงโชว์เสื้อหน่อย นี่ เชี่ยหน้าโคตรโจรเลย ไม่ใช่เหรอ เรื่องพี่ป๊อปก็คืออยู่ดีๆช่องข่าวใหญ่ดังของเมืองไทยอมรินทร์ทีวี ไม่รู้แม่งผ่านกองบก.ไม่ได้ไง มีคนไปทำคลิป AI ย้อนรอยย้อนหลัง ประวัติความเป็นมาและดราม่าเรื่องเดิมๆของพี่ป๊อปแล้วก็ลอนช์แล้วพอลอนช์ปุ๊บคนก็เข้าไปพิมพ์คอมเมนต์กันนำเลยโอ้ด่าชิบหายเลยโอ้มึงเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เก่าแล้วเรื่องมันจบไปแล้ว แล้วพี่ป๊อปก็ไม่พอใจก็พยายามจะเข้าไปสอบถามว่ามึงจะทำใครทำเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรเรื่องประมาณเนี้ยมึงสนใจกูบ้างไหมว่ากูต้องแบกรับอะไรบ้างในฐานะของคนสาธารณะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบกรับง่ายๆนะเว้ยเวลามึงโดนคนด่าโดนคนเกลียดอะไรเงี้ยทางนั้นก็ปิดคอมเมนต์แล้วก็ลบโพสต์ทิ้งแล้วก็แบบว่าหายเงียบไปในกลีบเมฆพี่บวงพี่ป๊อปก็เลยมาพิมพ์คอมเมนต์มาโพสต์ว่าแบบเฮ้ยเชื่อคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างงี้พี่บวงมองว่าเรื่องนี้มันเป็นอิสระของสื่อหรือพี่บวงมองว่ามันเป็นความสับเพร่าความไม่คิดถึงบุคคลอื่นในการนำเสนอเรื่องราวที่มันอาจจะเอาความผิดพลาดของคนอื่นมาตีแผ่ซ้ำพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงว่ามันมีความเป็นอิสระเป็นสิทธิ์ของเขาในฐานะสื่อไหมที่เขาจะสรุปเรื่องราวความผิดพลาดของใครสักคนหนึ่งหรือมันควรจะใจเขาใจเราได้หนึ่งพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงโอ้น่าสนใจนะ คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีประเด็นเพิ่มก็คือเหมือนเรื่องที่เขาเอามาเล่าซ้ำเนี่ยแม่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงด้วยปะ อันนี้ผมไม่รู้ มัน เพราะว่า เลย คลิปมันโดนลบไปเร็วมากเรามารู้ข่าวอีกทีหนึ่งก็คือเอามันทีวีแม่งลบไปแล้วไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อข่าวมันมียังไงบ้างข้างในนั้นอ่ะ ไม่เพราะว่าในโพสต์ของพี่ป๊อปปองกูลเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบ
คือขุดเรื่องเก่ามาเล่านี่ว่าแย่แล้วมึงแบบว่าเรียบเรียงแบบมั่วซั่วไม่ตรงกับความเป็นจริงใช้ AI แล้วกูก็ไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับความเสียหายก็คือกลายเป็นว่าคนอื่นในเรื่องราวที่มึงเอามาเล่ามั่วเนี่ยเขาก็ได้รับความเสียหายด้วยแล้วย้ำว่าข้อมูลมันผิดด้วย อ่า มันเลยยิ่งหนักไง ที่แย่ก็คือว่าด่าไปแล้วหลายวันก็ไม่มี reaction ตอบจนผ่านไป3 วันถึงจะมีจดหมายออกมา ซึ่งก็เป็นจดหมายที่บอกถึงความเสียใจขออภัยแต่ไม่ขอโทษ และไม่มีผู้รับผิดชอบ ก็คือเหมือนกับว่า ชี้แจงมาแล้วก็คือปล่อยเบอร์ ไม่ต้องแบบมีใครต้องออกหรือว่าอะไรยังไง พี่บวกมองว่าเรื่องนี้นี่ยังไง ก็เออก็แน่นอนอยู่แล้วอะอารมณ์ประมาณว่าแบบ เออมึงมีปัญหามึงก็ฟ้องดิน่าจะประมาณนั้นแหละ เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าทำตัวไม่น่ารักอย่างนี้เหรอ ผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของทางอมรินทร์ทีวีนะ แต่แค่จะบอกว่าเหมือนเขาก็ก็กูขอโทษแล้วอะถ้ามึงยังไม่พอใจ อยากได้อะไรมึงก็ฟ้องมา มันก็ต้องแบบนั้นอะใช่ไหม ก็ใช่ ก็ เออ แต่ว่าในฐา ส่ว นะ นเรื่ ข อ อง ง พนักงานก็ไม่ไล่ออกอะก็ เอาเป็นว่าก็ถ้ามันยังมีคนดูกูก็ทำได้ทำไม แบบเนี้ย ไอ้เชี่ยอย่างนี้มันถือว่า ในมุมของกูอ่ะคือกูไม่รู้พี่บงรู้สึกไงแต่ของกูคือแบบไอ้เชี่ยมันนิสัยไม่ดีว่ะอย่างเงี้ยมันโอเคมันอาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่มึงนิสัยไม่ดีไงเฮียซึ่งมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกมันเป็นแค่อารมณ์ข ไม่ อง แต่ เรา ผมว่าถ้าแบบว่าเฟกนิวแบบนี้มันผิดกฎหมายชัดเจนนะ อืม ผมว่าเฟกนิวแบบนี้ผิดกฎหมายชัดเจน แต่ว่าเอาผิดยังไงนั้นอีกเรื่องผมไม่ทราบอะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเฟกนิวอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นข้อมูลจริงหมดเลย แต่ว่ามันเป็นการเหมือนขยี้แผลเดิมอะเอาแผลเดิมขึ้นมาขุดปั่น ให้มึงต้องรับมือกับคำถามกับคำด่าของผู้คนเนี่ย มันแฟร์กับทางพี่ป๊อปเขาแล้วไหมถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลผิด ต้องถามกลับว่าถ้าสมมุติบอกว่าไม่แฟร์แบบนี้มีระยะเวลาไหมว่า เรื่องราวที่มันเก่าแค่ไหนถึงจะหยิบขึ้นมาซ้ำเติมไม่ได้ ก็ไม่มีลิมิต เอาถ้าไม่มีลิมิตแล้วจะบอกว่ามันไม่แฟร์ได้ยังไงอะ เพราะฉะนั้นก็คือมันแฟร์ คือผมไม่ได้จะบอกว่ามันแฟร์นะ ผมแค่จะถามว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามันไม่แฟร์เนี่ย คุณคิดว่ามันควรจะเป็นเรื่องราวที่ต้องเก่าแล้วกี่ปีถึงจะหยิบขึ้นมาขยี้ไม่ได้ เพราะว่ามันนานเกินไป มันก็ไม่มีไงถ้าเกิดถามกูอะก็คือมันไม่มีลิมิตเวลา มันก็คือหยิบมาได้ทุกเรื่องอะเพียงแต่ว่า มัน มัน ลิมิตไม่ได้เหรอผมว่าแบบอย่างนี้เราบอกว่าแบบเฮ้ยนี่มัน3 ปีแล้วอ่ะ เรื่องนี้มันไม่ควรหยิบขึ้นมาเล่นแล้วแบบเนี้ย หรือแบบ6 เดือนจริง ๆ ในวงการของข่าวอะ6 เดือนมันก็ไม่ควรจะหยิบมาเล่นแล้วบอกว่าหรือว่าไงหรือมันไม่ควรมี บางทีเราก็อาจจะแบบย้อนลอยไปถึงเรื่องที่มันเป็นประเด็นใหญ่ๆเมื่อ10-20 ปีที่แล้วของคนนั้นเคยทำแบบนี้มันก็คือ มันก็เป็นอิสระภาพในการนำเสนอข่าวอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีเรื่องผิดอะไรถูกปะล่ะถ้าเกิดว่าเราจะมองแบบหลายๆเคสไม่ใช่เฉพาะเคสนี้เคสเดียว ก็น่าสนใจนะ มันก็จริง อืม แต่เชื่อเรื่อง เพราะฉะนั้น พูด เคสนี้ผมคิดว่าน่าจะผิดแค่ เรื่องราวที่นำเสนอ มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเหรอ ถ้าเกิดว่าถ้ามึงจะมองเป็นตัวบทกฎหมายนะ มันก็คือประเด็นนี้ อันนี้คือผิดทางกฎหมาย แต่ว่าในทางมารยาททางสังคมก็ มันก็เหมือนกับเรื่องก่อนๆนี้ไหมว่า มันอยู่ที่ว่ามึงเล่นเรื่องอะไรแล้วเป้าหมายที่มึงเล่นเป็นใคร ถ้าเกิดว่า อืม เขาสำนึกแล้วเขาเป็นคนที่เปลี่ยนปรับปรุงแล้ว แต่มึงก็ยังเล่นอยู่มึงก็ยังแบบปลุกความเกลียดชังอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแบ็กไฟร์ไปถึงคนที่นำเสนอว่า เอ้าเชื่อมึงทำไปเพื่ออะไรวะแต่ถ้าเกิดว่าสังคมได้ประโยชน์ ตีแผ่เรื่องราวของคนคนนี้ที่คนไม่รู้ว่าเคยทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเล่ห์สไนคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ได้สังคมโอเค เพราะว่าสังคมไม่ชอบหน้าอย่างนี้เหรอเป็นเรื่องของการเลือกทาร์เก็ตเหรอ คิดว่านะน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ใช่ไหม ก็สุดท้ายมันก็เป็นกระแสสังคมอะ เรื่องของกระแสสังคมนะ อืม ขอบคุณคุณ this is อะไรเนี่ยฟีผมเห็นแค่นี้นะ100 บาทนะ พี่บิ๊กบวงอวยพรให้ผมได้เข้าไปทำงานที่บริษัทออฟตัสหน่อยครับ เพิ่งส่งใบสมัครงานไปเองครับ โอ้ออฟตาครับ ถ้าดูอยู่นะครับ ใครที่เพิ่งส่งใบสมัครไปนะครับ ก็ใจดีกับน้องเขาหน่อย ครับผม ขอ แต่ ให้ ว่าถ้า อืม เขาไม่ผ่านก็
ไม่รับก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ ผม ขอให้โชคดีครับ ขอให้ได้งานชีวิตจะได้เดินหน้าต่อไปออฟตัสใจดีหน่อยนะครับ ผม ครับผม ขอบคุณคุณนายชนเหรอครับสำหรับ30 โดด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณเมมเบอร์ด้วยนะ คุณนายกิจ ครับผม ผู้สนับสนุนใหม่นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ถัดจากเรื่องพี่ป๊อปมาเนี่ย มันจะเข้าหัวข้อหลักใหญ่แล้วแหละ ที่ผมขึ้นไลฟ์วันนี้พี่บวง อืม อาทิตย์นี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่าข่าวลบมันเยอะมากเลย มันเยอะจนแบบมันผะอืดผะอมอะพี่บวง พ่อเลี้ยงฆ่าลูก ลูกข่มขืนแม่ ครูข่มขืนนักเรียน โจรใต้ประกบยิงดาบตำรวจ ภรรยาเสียชีวิตด้วยเพราะว่าเอาตัวเองไปเป็นโล่กันเด็กทารก มีเจ้าหน้าที่รัฐไล่ฟ้องประชาชนปิดปาก เพราะว่าวิจารณ์การเลือกตั้งอะไรเงี้ยคือ มันเยอะผิดปกติในสายตาของกูที่มองเข้าไปเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย กับคนที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยพี่บวง อืม มีความรู้สึกอย่างนั้นไหมหรือว่าผมเสพข่าวเยอะเกินไหม คือ ผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าหดหู่นะที่มันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นแบบเนี้ย อืม อืม ผมคิดว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในสังคมไทยเนี่ย ผมเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ผมพยายามนั่งเวทระหว่างยุคสมัยแห่งโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แต่ละคนก็เรารับรู้ข่าวสารจากทุกมุมจากทุกที่มากขึ้น แต่ว่าถ้ามึงดูปริมาณข่าวอะการที่สังคมเรามันมีโจ๊กเกอร์เยอะขนาดนี้ มันมีคนที่มันสติหลุดแม่งแบบเป็นเหมือนคนป่วยจิต อะไรแบบเนี้ยแล้วมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมว่าไม่ใช่แค่เพียงเพราะสื่อพยายามหยิบมาเล่นนะ แต่ว่าสภาวะบ้านเมืองแม่งดูบีบคั้นอะในมุมกูว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ ถ้าเทียบกับการอยู่ในไต้หวันนะพี่บวงไอเชี่ยข่าววันแม่งโคตรน่าเบื่อเลยแม่งไม่มีเชี่ยเลยนานๆมันจะมีข่าวแบบ คุณป้าคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอข่าวที่มันเป็นข่าวอุกชะกันแบบ มึงดูข่าวแล้วมึงต้องแบบฮึบหน่อยอ่ะมันมีอันนึงอ่ะที่เป็นพ่อเลี้ยงโหด สังหารลูกเลี้ยงตัวเองแบบอยู่ในสภาพเปลือยโดนมัดมือมัดเท้า แล้วก็แม่โดนเอาขวานจามหัวเฮียอะไรเงี้ยแล้วมันมีคนเอารูปมาลงโอ้โหคือแบบหนักเฮียอะไรพี่บวงไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นอันนี้ โอ้โหมันเยอะมากเว้ยมันเยอะจนกูไม่รู้จะหยิบเรื่องไหนขึ้นมาคุยเลย แล้วพอกูพยายามตั้งสติแล้วกูพยายามซูมเอาอ่ะมันก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้ยี่สภาพแบบเนี้ยมันเป็นโดยธรรมชาติหรือมันเป็นเพราะว่ามันมีคนตั้งใจให้เป็นวะมัน โอ้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของปัญหายาเสพติดที่ทุกวันนี้มันแพร่ระบาด อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ไอพฤติกรรมพวกนี้มันไม่น่าจะมาจากคนที่แม่งใช้ชีวิตปกติได้ปะวะ มันต้องแบบว่ามันต้องเมายาปะไม่รู้เลยผมก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองให้แบบว่ามันลึกเข้าไปอีกสเต็ปหนึ่งอะถ้าเกิดสภาวะมันไม่จนตอกหรือมันไม่ไร้ซึ่งโอกาสในการใช้ชีวิตอะคนทั่วไปมันไม่มีใครอยากมีชีวิตแบบส้นตีนกันหรอกแต่ว่ามึงอยู่ในสภาวะที่มึงเลือกอะไรไม่ได้ มึงจนมึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอยิ่งยาเสพติดแม่งระบาดมันก็เลยแบบเละเทะไปหมด ถ้าเกิดว่าทุกคนมันมีพื้นฐานชีวิตที่ดี มันไม่มีหนี้สินมันไม่ได้แบบทำอะไรผิดกฎหมายใช้ชีวิตอยู่กับร่องกับรอยอะโอกาสหรือว่าจำนวนของคนที่มันจะติดยาถึงขั้นที่มึงเละเทะแบบข่มขืนแม่ตัวเองเนี้ยมันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ในมุมกูคือมันมีเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องมันอยู่ข้างหลังของคำว่ายาเสพติดซึ่งเป็นเรื่องของศักยภาพเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ชาวบ้านชาวช่องพี่บวงมันมีเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งอะพี่บวงเห็นข่าวไหมเขาไปไล่ตรวจเยี่ยวเจ้าหน้าที่รัฐต่างจังหวัดผู้ใหญ่บ้านอบตอบจพบคนเยี่ยวม่วงเป็นร้อยเจ้าหน้าที่รัฐเมืองไทยมันมีส่วนของรัฐที่มันแบบมันเหยาะแหยะด้วยอ่ะมันก็เข้าไปซ้ำเติมนี่อีกส่วนหนึ่งอ่ะ
อืม พี่บุ๋มว่าไง พี่คิดว่ากัญชาเสรีมีส่วนไหมกับการที่ทำให้ยาเสพติดระบาดกัญชาเสรีน้ำท่อมหรือยาเสพติดที่มันไม่รุนแรงบุหรี่เหล้าอะไรพวกนี้ผมว่าไม่มีส่วน ผมว่าไม่เกี่ยว ถ้าถามผมนะ พี่บุ๋มว่าเกี่ยวไหม ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวนะ แต่ผมอยากจะเรสประเด็นในมุมที่ว่าพี่บิ๊กไม่คิดว่ามันมีความเป็นไปได้เลยเหรอว่ามันทำให้คนมันดีเซนซิไทซ์กับยาเสพติดมันคิดว่าแบบก็เหล้าบุหรี่มันก็ยาเสพติดอะกัญชาน้ำท่อมมันก็ยาเสพติดอะเฮโรอีนยาบ้ามันก็ยาเสพติดอะมันมีความเป็นไปได้ไหมว่า คนส่วนหนึ่งมันมีความคิดแบบนี้ คือผมว่าอย่างเราอย่างเงี้ยมันแยกออกอยู่แล้วอย่างผมกับพี่บิ๊กอะมันแบบว่าหาข้อมูลกันมาเยอะมันแยกออกว่าโอเคความรุนแรงระดับการติดมันคนละเรื่องเลยนึกออกใช่ไหมแต่ผมว่ามันคงเถียงไม่ได้หรอกว่ามันคงมีกลุ่มคนกลุ่มนึงแหละ ที่มีความคิดที่ว่ามันก็ยาเสพติดหมดปะวะถ้าเกิดว่าเป็นเมืองนอกเขาจะพูดประเด็นนี้คือ กัญชาเป็นเกตเวย์ดรักที่จะทำให้ไปสู่ยาเสพติดอื่นๆหรือไม่ใช่ไหมใช่ในมุมผมนะ ผมคิดว่ามันมีส่วน แต่ตราบใดที่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐที่ดูแลความเรียบร้อยตรงเนี้ยเขาเป็นคนมีศักยภาพเขาทำงานได้ตรงตามหน้าที่ ต่อให้มึง legalize ส่วนของกัญชา แต่ว่ามึงไม่สามารถไปถึงยาบ้าได้มันก็จะลดปริมาณได้ ผมคิดว่ามันเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่เข้มงวดกับเรื่องราวตรงนี้เป็นพอชั่นใหญ่กว่า ถ้าถามกูแต่ว่าไม่ปฏิเสธที่มันจะมีคนเหมือน normalize การใช้ยาเสพติดเพราะว่ามองว่ากัญชามันเริ่มมาแล้ว อันนี้ผมว่าผมก็ไม่ปฏิเสธว่ามันมีส่วนกับคนที่ไม่ได้มีการศึกษาเยอะและเป็นพอชั่นใหญ่ของสังคมไทยแต่ถามว่ามึงเก็บเอากัญชามาผิดกฎหมายเหมือนเดิมแม่งก็ยังอัดยาบ้ากันอยู่เหมือนเดิมอัดเฮโรอีนกันเล่นไอซ์กันเละเทะข่มขืนกูว่าปัญหาแบบนี้ก็ไม่หายไปถ้ามึงมองไปที่เจ้าหน้าที่รัฐยังมีคนมีส่วนได้ส่วนเสียเป็นคนเหมือนกับว่าให้ท้ายกับพวกพ่อค้ายาตัวเองก็ขายยาด้วยไม่เคยเห็นข่าวตำรวจแม่งจับยาบ้ามาแล้วแม่งไปส่งต่ออะไรเงี้ยมันจะมีคนแบบนี้ในพื้นที่ต่างจังหวัดอีกมากมายกูว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าสำหรับกูพี่บวกมองไงคือถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าตะกี้ประเด็นที่พี่บิ๊กพูดมาแม่งน่าสนใจแล้วผมเห็นด้วยเรื่องหนึ่งก็คือ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่ากัญชาหรือน้ำท่อมมาทำให้คนดีเซนซิไทซ์หรอกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าในสังคมเราเนี่ยกัญชากับน้ำท่อมถูกกฎหมายอ่ะแต่ว่าตำรวจแม่งจัดการพวกยาเสพติดที่มันอยู่ในระดับรุนแรงเฮโรอีนยาบ้ายาอียาไอซ์หมดอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาผมเห็นด้วยตรงนี้แต่ว่าผมมองอีกมุมหนึ่งว่าก็ในเมื่อตำรวจมันจัดการยาบ้ายาอีไม่ได้อะมันก็ไม่ควรจะทำให้ท่อมกับกัญชาถูกกฎหมายแต่แรกนึกออกไหมผมมองในมุมนี้ว่าถ้ามันเคยผิดอ่ะแล้วมันเหมือนว่าเรายังไม่พร้อมอ่ะแล้วมึงทำให้ถูกตอนมันไม่พร้อมทำไมวะในมุมหนึ่งอ่ะผมคิดแบบนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปพูดกับประเด็นอื่นว่าถ้าเกิดว่าตำรวจเราแม่งไม่พร้อมทำอะไรเลยเงี้ยเราก็อาจจะไม่สามารถผลักดันเรื่องอื่นๆได้อย่างเช่นโสเภณีถูกกฎหมายค้าบริการถูกกฎหมายก็คือเราไม่สามารถผลักดันอะไรไปได้เลยเพราะว่าระบบยุติธรรมเราแม่งไม่พร้อม forever ใช่คือผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่แบบมึงต้องไปแก้ที่ระบบยุติธรรมก่อนแล้วมึงค่อยไปทำเรื่องอื่นเพราะถ้าสมมุติว่าตราบใดที่ระบบยุติธรรมมึงยังไม่แก้มึงไปทำเรื่องอื่นปัญหาที่ตามมามันก็จะเยอะมากมันก็เป็นมุมมองที่คิดว่ามึงไม่ควรจะแก้เรื่องอื่นก่อนมึงต้องแก้เรื่องของระบบยุติธรรมกับบุคลากรก่อนอันนี้ผมเห็นด้วยเป็นการ prioritize ปัญหาผมเห็นด้วยใช่ผมว่ามันก็ไม่ควรจะทำถ้าเกิดว่ามึงยังเป็นองค์กรเทาๆแบบนี้อยู่แต่ก็แม่งทำมาแล้วแล้วแม่งทำมาแบบเละเทะด้วยคือเรียกว่าประชาชนเสียประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์แล้วมีเฉพาะคนใหญ่คนโตนายทุนได้ประโยชน์ก็คือเรียกว่า
ประเทศไทยอ่ะข้างบนแม่งซ้ำเติมข้างล่างอย่างเดียวไอ้เหี้ยก็คือ ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าการใช้ชีวิตเชี่ยอะไรคือแบบคนข้างล่างแม่งโดนบีบหมดอะข้างบนแม่งเอาไปแดกหมดอะแล้วก็ปล่อยให้พวกมึงอยู่กันแบบกระเลวกระล่าแบบเนี้ยสภาพมันเป็นแบบนี้พี่บวง ก็ค่อนข้างบัดซบเลยทีเดียว แล้วมันไม่ใช่แค่สภาพสังคมแม่งจะยิ่งเละขึ้นไปเรื่อยๆนะก็อย่างที่เรารู้ว่า สื่อที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะจุดความโกรธความเกลียดได้เนี่ย มันก็ได้รับกระแสตอบรับได้อินเทอร์แอคชั่นเยอะเราก็จะเห็นสื่อหลายๆคนออกมาเอาข่าวเรื่องพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วบางทีอ่ะกูมองว่าบางเรื่องอ่ะกูไม่ต้องรู้ก็ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีอ่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่พอเวลาคนอ่านนะมันอ่านแล้วมันสะเทือนใจอ่ะมึงก็เอาออกมาตีกันนะเยอะหลากหลายช่องข่าวอันนี้ผมไม่ได้ระบุไปถึงสื่อไหนนะแต่ว่าพอมันยิ่งขายได้แล้วมึงยิ่งขายอ่ะสิ่งที่กูสัมผัสได้คือมันเริ่มดีเซนซิไทซ์สถานการณ์รอบตัวแล้วเพราะว่าข่าวร้ายมันเยอะเกินแล้วคนจะรู้ว่าแม่งรับไม่ไหวทำไมที่มันมีแต่ข่าวแบบดาร์กอย่างนี้วะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะทำไงก็คือต้องหยุดเสพข่าวเราก็ถอยห่างออกมาแต่ว่าพอถอยห่างออกมาปุ๊บเราก็มาเห็นภาพว่า ถ้าเกิดสังคมมันถอยห่างออกจากเรื่องส่วนรวมออกมาหมดอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยมันก็ยิ่งดำดิ่งลงสู่นรกหรือเปล่าวะหรือพี่บวกมองเรื่องนี้ยังไงคือมันเป็นวงจรที่ลูปมันสมบูรณ์ในตัวมันอยู่แล้ว มันหยุดไม่ได้อะผมว่ามันดูแบบว่า เนี่ย ยากอ่ะ ผมเลยมีไอเดียตอนแรกผมพูดไปนิดนึงแล้วแต่ว่าผมไม่ได้พูดต่อ มันเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าไอสภาพอีลุงตุงนางเละเทะแบบเนี้ยคนแม่งไม่มีความสามัคคีแม่งเดือดร้อนแม่งสนใจแต่เรื่องตัวเองแตกแยกทุกหมู่เหล่าเนี่ยหรือว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นความตั้งใจของคนข้างบนวะคือมันเป็นผลลัพธ์ที่แบบว่าไอเชี่ยถ้าเกิดว่ากูคุมสภาพนี้ได้นะประชาชนแม่งแบบอ่อนแอจิตวิญญาณแม่งแตกสลายแม่งไม่มีใครสนใจกันหรือว่า อันนี้ ผม ไม่ คิดว่ามันไม่ใช่ความตั้งใจ ไม่ใช่ความ ขอ ตั้ ง งใจ คนที่มีอำนาจของแบบว่าชนชั้นในทุนหรือว่าคนที่อยู่ในรัฐบาล อืม ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ใช่ความตั้งใจ อืม แต่ว่าเป็นผลผลิตจากการที่คนมันเห็นแก่ตัว คือผมเดานะ คนที่แม่งแบบว่าแบบ คือนึกแต่ผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะ มันไม่มานั่งคิดหรอกว่ากูจะคุมคนข้างล่างยังไง มันคิดแค่ว่ากูจะทำยังไงให้กูได้ผลประโยชน์อ่ะ อืม ไม่สนใจใครด้วยซ้ำ อันนี้ make sense กว่า แบบกูจะโกงกินอ่ะ กูจะรับเงิน กูจะแบบว่าย้ายพักรับตังค์อ่ะกูไม่สนใจหรอกว่าการกระทำกูมันจะส่งผลกับใคร กูแค่อยากรวยอ่ะอยากมีตังค์อ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะ ใช่ผมว่าอันนี้ แต่นั่นแหละ น่าจะ ผ เป็น ม ไง ผมไม่รู้นี่ผมก็คือเดาจากแบบแค่ความคิดผมอ่ะ แล้วพี่บอกว่ามัน break cycle ได้ไหม cycle เนี้ยมันจะ break ยังไงวะ ผมว่าวงจรเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปแน่ๆในจุดหนึ่งอะมันจะถึงจุดแตกหักแน่ๆแต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาจากการกระทำของใครคนใดคนหนึ่งมันเหมือน ผมมองว่ามันเหมือนรถที่เก่ามากๆแล้วสักวันหนึ่งมันต้องมีอะไรพังแล้วรถมันก็จะใช้งานไม่ได้แล้วอะคือถ้าจะให้เดานะ ก็คือประเทศเรามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจนมันเละเทะ จนมันก็กลายเป็น เรียกว่าเป็นประเทศเมืองขึ้นของคนอื่นไปโดยปริยายอะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เมืองขึ้นแบบออฟฟิเชียลอะคนอื่นก็จะมาหาผลประโยชน์จากประเทศเราได้แบบง่ายดายเพราะว่าเราอ่อนแอเราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เราไม่มีพลังเงิน เราไม่มีพลังเทคโนโลยีคนของเราไม่มีความอยากที่จะพัฒนาประเทศอะคือแบบจีนมันอาจจะเข้ามาฮุบมันแบบว่าหรือแบบไม่แน่ ประเทศใกล้เคียงก็อาจจะมาทำสงครามกับเราอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งอะที่มันจะเละอะแต่มันจะไม่เกิดจากคนข้างในหรอก เพราะมันอยู่ในจุดที่คนข้างในมันไม่สนใจใครเท่าไหร่แล้ว มันก็ใครมือใครยาวสาวได้สาวเอาอะ ตอนนี้เขาเรียกว่าสังคมไทยนี่แพรแตกเละคือคนที่พยายามจะช่วยส่วนรวมแม่งไม่มีพลังมากพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วส่วนใหญ่ที่เหลือก็กระโดดเรือหนีแล้วหรือไม่ก็หมดพลังประมาณนี้
ใช่ผมมองว่ามันเป็นมุมนั้นนะเหมือนคนส่วนใหญ่ที่เพราะด้วยระบบเนี่ยมันคัดคนที่จะเป็นคนดีออกไงคนที่จะอยู่ในระบบได้คือมึงต้องพร้อมที่จะแดกอ่ะเพราะคนอื่นมันแดกอ่ะถ้ามึงไม่แดกคนอื่นมันจะบีบมึงออกอันนี้คือระดับล่างส่วนระดับบนเนี่ยถ้ามึงไม่แดกอ่ะมึงตายถูกปะใช่เพมันราะระดับก็โดนเก็บล่างเนี่ยมันเงินมันเล็กน้อยมันบีบออกได้ แต่ระดับบนเนี่ยมันคือเงินเปลี่ยนชีวิตอ่ะมันปล่อยให้มึงแฉมันไม่ได้หรอกมันต้องปิดปากมึงถูกปะระดับล่างมันโกงกินเงินแบบ30,000 50,000อย่างเงี้ยใครมันจะมานั่งฆ่าคนไอ้เชี่ยติดคุกติดตารางแต่ระดับบนมันโกงกินกันทีแบบ50 ล้าน100 ล้านเงี้ยมึงจะไปแฉมันน่ะมันก็ฆ่ามึงดิถูกไหมถูกระบบมันบีบให้คนที่จะแฉโดนฆ่าอยู่แล้วอ่ะมันอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้มองว่ามันไม่มีทางที่ระบบนี้มันจะถูกแก้ไขจากคนข้างในได้เพราะมันไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปแก้ไขได้ มันโดนบีบออกหมดตั้งแต่แรกแล้วด้วยตัวระบบเอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยณวินาทีนี้เราพูดได้เลยไหมว่า เราอยู่ในสภาวะที่คุณไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าจะช่วยสังคมยังไงคือ ตอนนี้มันคือสถานการณ์ของตัวใครตัวมันแล้วคุณต้องมีองค์ความรู้ในการเอาตัวรอดแล้วอันนี้คือหนทางอนาคตข้างหน้าของเจเนอเรชันเราและลงไปอย่างนี้เหรอถ้าจะให้พูดตามตรงมันก็เป็นแบบนั้นนะ อืม ไม่งั้นคนมันคงไม่หาทางแบบว่าไปอยู่ประเทศอื่นไปแบบว่าทำงานประเทศอื่นกันหรอก เชี่ยผมเอาจริงๆนะมันก็ฟังดูเศร้าให้บอกแต่ว่าผมเห็นด้วยนะ เพราะว่ามันดูอืม ตันทุกทางเลยว่ะแล้วตอนที่ผมคิดเรื่องนี้เนี่ยมันมีประโยคนึงที่ผมเคยได้ยินตอนช่วงที่การเมืองไฮๆเนี่ยพี่ผมเคยได้ยินประโยคนี้ไหมว่า ให้มันจบที่รุ่นเรา อืม ประโยคนี้เนี่ยตอนที่เขาเอามาใช้กันมันหมายถึงว่ารุ่นเราเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบกรับความหวังและสร้างความเปลี่ยนแปลง และจะจบทุกสิ่งอย่างที่เป็นเอ่อผลผลิตผลไม้เน่าๆแย่ๆจากรุ่นก่อนๆแต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมเห็นประโยคนี้แล้วอะความหมายมันเปลี่ยนไปพี่วงมันไม่ใช่ความหมายเดิมแล้วแต่มันเป็นความหมายที่ว่า ให้ไอ้ที่อนาคตของสังคมไทยเนี่ยแม่งจบที่รุ่นเรานี่แหละ ทุกคนที่แบบว่ามีโอกาสฟังกูคือ เชี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดละมึงทำชีวิตมึงให้ดีเถอะมันมันสายเกินแก้แล้วไอ้เฮียไซเคิลนี้นี่เหรอคือมันอาจจะฟังดูแย่หรือมันอาจจะฟังดูแบบมึงพูดแบบนี้แล้วมันได้เชี่ยอะไรวะ อืมแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมว่าคนที่มองความเป็นจริงอ่ะ มันจะสามารถอยู่ได้แบบว่าใช้คำว่าอะไรดีอะผมไม่รู้จะหาคำไหนมาใช้เลยแบบ คือถ้าคุณไม่มองความเป็นจริงมันเหมือนคุณโดนล้างสมองอ่ะในบางทีอ่ะอืมแต่ถ้าคุณมองความเป็นจริงแล้ว เอ้ยเชื่อจริงๆหรือว่าการที่มึงไม่มองความเป็นจริงแล้วมึงก็ยังคิดว่าประเทศไทยแม่งดีอยู่อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมึงก็อยู่ไปแบบแฮปปี้มันอาจจะดีกว่าก็ได้นะกับการที่มึงไม่มองความจริงอ่ะมึงยังคิดว่าประเทศไทยแม่งเป็นเสือตัวที่5มึงยังคิดว่าประเทศเราเนี่ยแม่งแบบว่ามีชื่อเสียงอ่ะเป็น Thailand Land of Smile อ่ะคนอืมข้างนอกแม่งแบบให้ค่ากับเราอะไรแบบเนี้ยอืมยังดีกว่ามึงมานั่งแบบคือมึงแค่ดูแบบว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมามึงก็หดหู่แล้วอะ โอ้ คือ my god มันแบบมันไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะถ้าใครจะมาถามว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอวะมึงมาพูดแบบนี้แม่งมึงพูดเกินไปเปล่ามึงมีข้อมูลที่อะไรวะผมไม่ต้องมีข้อมูลที่อะไรเยอะแยะผมไม่ต้องเป็นคนวงในอ่ะผมเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งในประเทศแล้วผมก็แค่บอกว่าแล้วคุณก็ไปดูการเลือกตั้งที่ผ่านมาคุณก็เถียงอะไรผมไม่ได้แล้วมันมีที่ไหนอ่ะไอ้เชี่ยกกตมึงยังไม่ได้บอกเลยว่าสรุปแล้วคะแนนใครแม่งเยอะกว่ากันน่ะแต่รัฐบาลแม่งทำงานมาแล้วกี่เดือนอ่ะ คือมึงใช้โลจิกของจักรวาลไหนมาเถียงกูได้อ่ะมันไม่มีหรอกอืม ถูกปะเออ เอ้ยเชี่ยที่ทำให้คนแม่งแบบรู้สึกเศร้า เดี๋ยวกูไม่ได้เป็นความตั้งใจนะเนี่ยแต่ว่าคนฟังมันแซดไปเนี่ยไอ้เฮียหรือว่าคนมันชิวๆแล้วมันแบบมันปรับตัวรับได้แล้วพี่ผมคิดว่า มันก็ไม่ใช่ทุกคนอะผมคิดว่าเหี้ยเราก็อยู่ในสถานมันเหมือนเก็บขยะอะพี่บิ๊กเราผ่านรถขยะทีนึงเราก็เหม็นทีนึงอ่ะแต่ถ้าเราอยู่กับรถขยะจมูกมันก็ชินแล้วไงอืมก็เราก็อยู่กันมาในกองขยะมานานแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างชินแล้วอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าในเมื่อผมอยู่ในกองขยะแล้วพี่บ่งคำถามต่อไปคือ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมเลยไหมการที่ผมจะเข้าไปคอร์รัปชันเข้าไปทำตัวเฮี้ยๆอยู่ในระบบส่งเสริมไอ้ระบบแบบนี้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวมันจะเป็นความผิดอะไรมากไหมในเมื่อผมก็อยู่ในกองขยะแล้วอ่ะผมทิ้งขยะเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งแล้วมันจะเป็นเฮี้ยอะไรอย่างนี้มาถ้ามาเซตอย่างนี้มาพี่บ่งจะยังไงอ่ะ ผมก็ต้องพูดตามตรงว่ามันผิดกฎหมายแหละ แต่ว่าคนแม่งก็ทำกันเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะพระแม่งเสพยามั่วสีกานู่นนี่นั่นน่ะ มันก็คือเบสิกอ่ะถ้าสมมุติว่ามึงยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือมึงเดินชนไหล่นักข่าว แล้วมึงก็บอกว่ามึงรู้จักกูน้อยไปอ่ะ หรือถ้ามึงยกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือมึงบอกว่าก็ใครแฉเรื่องโกงกิน มึงก็โดนฟ้องติดคุกอ่ะมึงว่าไงอ่ะ กูขอไปเติมน้ำแป๊บนึงกูรู้สึกแตนบากมากขอบคุณคุณปีโอหน่อย เออมึงถามกูก็ต้องถามมึงกลับว่ามึงรู้สึกว่าไงอ่ะกับเรื่องราวแบบเนี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ทีนี้ผมขออนุญาตไม่คุย ต่อเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งดาร์กเลย แต่สุดท้ายคือ มันอยู่ในสภาวะที่ผมมานั่งตีความคำว่าให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ย อะไรมันจบวะตอนนี้อะไรมันกำลังจะจบวะระหว่างปัญหากับชีวิตพวกเรา หรือว่าอนาคตของประเทศไทยเชี่ยอะไรเงี้ยกูไม่รู้ว่าอะไรแม่งจะจบก่อน แต่ว่า คือก ลัวแม่งจบรุ่นเรา เราพูดกันถึงแบบว่าไอ้เชี่ยมุมที่มันแย่แล้วเรามาพูดถึงมุมที่ดีบ้าง มุมที่ดีเป็นไง คือผมยังรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันก็มีคนในประเทศส่วนหนึ่งนะ แต่แน่นอนผมไม่รู้ว่ามันเยอะมันน้อยอะที่เขาพยายามที่จะต่อสู้เรื่องเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าแบบไอ้เชี่ยมันลิบหลี่เหลือเกินหรือบางคนอาจจะมองว่ามันไม่มีหนทางแล้วด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังต่อสู้กับระบบ มันก็มีนะ ผมว่าอย่างน้อยๆอ่ะก็เราก็คงจะต้องสู้กันต่อไปละมั้ง อย่างน้อยคือ แบบนั้นอ่ะ แก้ระบบไปได้ แต่เริ่มแก้ที่ตัวเองให้บ่วงเหมือนกับในซีรีส์ที่ผมเคยนำเสนอมานานมาแล้วของ Benedict Cumberbatch ซีรีส์ที่ชื่อเรื่องว่า Eric บทสุดท้ายเนี่ยเขาสรุปไว้ว่า to change the nobody is thinking about changing themselves they only thinking about changing the world ใช่ ตีความก็คือว่าในบางทีการเปลี่ยนแปลงโลกมันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเราอย่างแบบหมดจดก่อนเราทำได้อันนี้เราทำได้ เราไม่เอาตัวเองเข้าไปเกือกกลั้วหรือไม่เข้าไปเสี่ยงกับไอ้เหี้ยอะไรแบบนี้ มันก็เป็นการช่วยโลกแล้ว หรือว่ามึงเป็นคนหนึ่งที่เคารพกฎจราจร มึงเป็นคนหนึ่งที่ไม่เอารถไปแบบไปจ่อในทางรถไฟทำให้รถมันติดเพิ่มคือเริ่มต้นจากตัวเราพี่บวงเป็นไงอันนี้แบบฟังดู positive คือไอ้คำว่าเริ่มต้นจากตัวเราเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเปลี่ยนแปลงระบบ คุณจะต้องไปแบบว่าส่งเสียงนะ คุณแค่แบบไอ้เชี่ยกูทำตามกฎจราจรกูไม่ฝ่าฝืนไฟแดง กูไปไหนกูใส่หมวกกันน็อกหรือแบบถ้ากูโดนตำรวจจับ กูก็ไม่ยัดใต้โต๊ะกูก็แบบผมทำผิดอะไรคุณตำรวจก็บอกมาเลย ผมต้องโดนปรับโดนลงโทษยังไงนึกออกปะคือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรามันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปทำเรื่องที่มันยิ่งใหญ่แบบมันต้องแบบว่า คุณจะต้องเข้าไปเป็นนักการเมือง เราต้องพัฒนาประเทศคือบางครั้งมันแค่แบบว่า คุณแค่ทำในสิ่งที่มันถูกกฎหมายเคารพกฎหมาย หรือทำในสิ่งที่มันถูกต้องหรือ ช่วยเหลือคนอื่นๆแค่นั้นน่ะผมว่ามันก็ ถ้าทุกคนมันเริ่มทำมันก็ส่งผลแล้วนะใช่นี่ผมเห็นด้วยพี่บวงเริ่มต้นที่ตัวเรานะพี่น้องแต่ผมบอกตรงๆเลยว่า คุณจะรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยทำไมกูต้องมาทำแบบนี้แล้วว่ากูก็โดนคนเอาเปรียบเหรอมันก็คงจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับความรู้สึกนี้ได้พูดกันตามตรงในความเป็นจริงคือ สมมติว่าคุณแบบพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มันเป็นประชาชนที่มันมีคุณภาพมากขึ้น แต่คุณเห็นคนอื่นแม่งทำแล้วแบบเขาได้ผลประโยชน์คุณก็จะอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยกูทำไปทำไมวะทำไมคนอื่นแม่งทำแล้ว มันไม่เห็นได้รับบทลงโทษอะไรแต่ว่านั่นแหละเราก็ยังต้องทำถ้าเราอยากจะให้อะไรมันดีขึ้นจริงเริ่มต้นที่ตัวเราฮะ changing the world
เรื่องต่อไปที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องหัวข้อที่ชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นตามสื่อในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมั่วซั่วตัวเหลงมากพี่บุ๋งไอ้เชี่ยมันแทบจะเชื่อเฮียอะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่เห็นบริบททั้งหมดแล้วมันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นภายในอาทิตย์เนี้ยหลากหลายข่าวมากผมเลยอยากจะเอามานั่งทบทวนความจำแล้วก็ทบทวนสติในการเสพข่าวของหลายๆคนให้เห็นว่าไอเชี่ยบางทีเราก็ต้องมีวิจารณญาณให้มากขึ้นไปกว่านี้อีกนะไม่งั้นถ้าเกิดว่ามึงรีแอคอะไรกับข่าวที่แบบเปิดมาปุ๊บอ้าวเชี่ยแบบนี้เหรอวะแล้วมึงแบบโมโหเลยสุดท้ายแล้วมึงก็จะตกเป็นเหยื่อของคนที่มันเอาความโกรธความเกลียดชังเนี่ยมาใช้เป็นเหยื่อล่อข่าวแรกที่หลายๆคนน่าจะเห็นอาจจะไม่เห็นอ่ะขอบคุณคุณเนหวานนะฮะสำหรับ100ที่น่าตกใจคือมีคนรุ่นใหม่เจนใหม่แต่ยังมีความคิดแบบนักการเมืองรุ่นเก่าลงไปคอร์รัปชันและมองว่าสิ่งที่ผิดปกติมันคือเรื่องปกติและถูกต้องตรรกะแปลกๆว่ะครับเอาให้วงตอบโต้หน่อยไหม ผมว่ามันก็นั่นแหละ มันคือมุมมองของคนที่คิดว่าแบบก็สังคมแม่งอยู่กันแบบเนี้ยวงการนี้มันอยู่กันแบบเนี้ยกูก็ต้องทำแบบเนี้ยเพื่อจะมีเงินใช้จ่ายใช้ชีวิตสุขสบาย ก็ค่อนข้างบัดซบ บัดซบอย่างน้อยถ้าเกิดจะให้อะไรมันจบที่รุ่นเราได้ก็คือ เราไม่ทำตัวซ้ำเติมสิ่งที่มันแย่ๆอยู่แล้ว แล้วเราก็มีคุณภาพเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนะฮะข่าวแรกที่ผมอยากจะมานำเสนอคือข่าวนี้พี่บง อืม พี่บงเห็นไหม เออ ข่าวนี้เนี่ยคือนี่ฮะด้านนี้อาจจะดูสวยเซ็กล่องนมนี่สวยงามนะ แต่จริงๆแล้วมันคืออาเจก อ่า ชายวัย47ใช้อวตารเป็นหญิงสาว จากเพจมายาครับมีคนแชร์เข้ามาในกลุ่มบิ๊กบวง มีรายงานว่าชายชาวญี่ปุ่นวัย47ปีสามารถทำเงินได้มากถึง 13,450 ดอลลาร์หรือราวๆ 4.4 แสนบาทภายใน1 เดือนนะพี่บวง อืม จากการสร้างอวตารของตนเองที่เป็นผู้หญิงเซลล์เนี่ยแล้วสร้างโปรไฟล์อวตารนั้นบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเขาสามารถสร้างยอดวิวได้มากกว่า1 ล้านวิวใน1 สัปดาห์โดยปัญญาประดิษฐ์จะโพสต์รูปภาพวิดีโอและข้อความโดยอัตโนมัติทุกอย่างทำงานได้เองในขณะที่เขาแค่เพียงดูแลการตั้งค่าเท่านั้น อืม แล้วตอนนี้เนี่ยหนังโป๊ AI ก็กำลังทะลักเข้าไปทั้งเว็บโป๊เมืองนอกและทาง Twitter เนี่ยมีคนจำนวนมากเริ่มทำเป็นล่ำเป็นสันก็คือโอ้โหภาพมันยิ่งจริงมากมันยิ่งมันเสียวเซ็กมากเลยพี่บอกมันยิ่งโอ้โหเนี่ย อืม มันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกพี่บวงผมว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของเขาทำแต่ว่าในมุมของคนที่ชักว่าวอยู่บ้านนะพี่บวงสมมติ ก็ ว่าพี่ ในมุมของคนที่ชักว่าวอยู่บ้านมันจะแคร์อะไรก็ถ้ามึงน้ำแตกได้มึงแคร์เหรอ เอาสมมติว่าพี่บวงตามคนนี้มา3 เดือนนะพี่บวงชอบมากเลยคนนี้แล้วพี่บวงก็สมัครเมมจ่ายไปอ่ะแล้วสุดท้ายพี่บวงรู้ว่าเป็นคนเนี้ยพี่บวงเซ็งไหม ก็ไม่เซ็งนะกูไม่ได้ชักว่าวกับไอ้ลุงด้านล่างอ่ะกูชักว่าวกับไอ้รูปด้านบนนี่หว่า จริงเหรอคือต่อให้พี่บวงรู้ความจริงอ่ะพี่บวงก็คิดว่า กูก็ชักกับเขาบนต่อไปก็คือกูชอบงานเขาอะทำไม ไอ้กา อะ ร์ตูนโป๊ที่พวกมึงดูกันมึงนึกว่ามันเป็นสาวเอ็กเซ็กซี่วาดเหรอไอ้เชี่ยมันก็เป็นลุงหื่นกามอ้วนหัวล้านวาดทั้งนั้นน่ะ เชี่ยก็จริงนะ เอามันก็ไม่ทั้งหมดหรอกมันก็คงมีแบบว่าเอาผู้หญิงที่เขาเป็นนักวาดการ์ตูนโป๊บ้างอ่ะ เออ แต่มึงคิดว่ามันมาจากแบบว่าผู้หญิงแบบทรงเอ็กเซ็กแตกกันทั้งหมดเหรอไอ้พวกโดจินที่มึงอ่านกันอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องแยกระหว่างคนผลิตผลงานกับผลงานของมันถูกไหมพี่บวงจะบอกแบบนี้ ก็กูจะว่าวกับไอ้คนข้างบนกูไม่ได้จะว่าวกับคนข้างล่างนี่หว่า แล้วพี่บวงไม่ว่าข้างล่างบ้างเหรอแบบลองเปลี่ยน ผมไม่ว่าวกับคนข้างล่าง แต่ว่าถ้าใครมีรสนิยมชอบแบบลุงญี่ปุ่นอายุ47อ่ะก็ว่าวกับคนข้างล่างไม่ชอบว่าวกับคนข้างบน ผมก็ไม่ได้จะว่าอะไรนะมันก็รสนิยมของคุณ พี่ผมคิดว่ามันเป็นหนทางในการทำมาหากินในยุค AI ที่น่าสนใจไหมกับการ
ที่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นนักโปรแกรมเมอร์หรือมึงสามารถพร้อมเก่งๆเนี่ยแล้วมึงก็สร้างตัวละครดาราหลังโป๊เข้ามาแล้วก็ปล่อยให้ผู้ชายแม่งว่าวเสียตังค์มาแล้วมึงก็รับเงินโนนี่ถือว่าน่าสนใจไหมไอเดียนี้มันก็เป็นไอเดียที่คนมันก็ทำกันมาตลอดนะไอแบบเนี้ยก็เรียกว่าหลากหลายมุมมองนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ซีเรียสกับต้นทางหรือความจริงใจก็อาจจะมองแบบพี่บ่วงผมว่าไม่ผิดเลยค่อนข้างเรียลลิสติกด้วยแต่มันจะมีคนบางกลุ่มที่แซดแล้วก็ไปโมโหเขาทีหลังว่าเอามึงหลอกกูนี่ไอ้หมากไอ้สัตว์มันก็จะแบบว่าคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้คุณก็แค่เสียตังค์แล้วก็คุณก็ต้องย้ายตัวละครเปลี่ยนเว็บโป๊ไปประมาณนี้ใช่ไหมมันจะทำอะไรได้อะก็ตอนมึงสมัครมึงก็สมัครด้วยนมใหญ่ๆผิวขาวๆหน้าตาจิ้มลิ้มไม่ใช่เหรอมึงไม่ได้สมัครด้วยไอ้คุณลุงอายุ47ในว่าแล้วมึงจะบอกว่าเขาไม่หลอกมึงได้ไงใช่เรื่องที่2พี่บ่วงข่าวนี้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยภาพสะเทือนขวัญจาก Facebook เบลอภิสราภาพประมาณว่ามีผู้หญิงคนไทยเนี่ยเลือดท่วมตัวอยู่บนเตียงข้างหลังมีชายชาวจีนใส่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยจูโดอยู่ป่ะน่าจะไม่ดูแล้วสภาพไอ้เหี้ยตอนนี้กูว่าน่าจะเครียดจัดแล้วพี่บวกถ้าเกิดว่ามึงเลือดมึงออกมาขนาดนี้แล้วจูของผู้หญิงอะผู้หญิงมีจูที่ไหนพี่บวงผู้หญิงมีจูเราไม่มีจูเหรอคือเนื้อเรื่องเนี่ยผมต้องอ่านไหมเนี่ยผมสรุปให้อย่างนี้แล้วกันคือตอนที่คนมันส่งไอข่าวนี้เข้ามาที่กลุ่มเนี่ยคนจำนวนมากก็เรียกว่าถล่มแบบนี่ไงมึงชอบไปเล่นกับของจีนไงสาวไทยชอบไปเล่นกับของจีนไม่รู้ว่าของจีนมันเถื่อนขนาดไหนก็สมควรแล้วหรือบางคนก็ด่าบอกโอ้ยจีนมันเถื่อนไอ้พวกจีนไอ้พวกเจ๊กพวกนี้แม่งแบบว่าโอ้โหแม่งทรีตคนเป็นเหมือนหมูเหมือนหมาถ้ามึงทำไม่ถูกใจมันนะถ้าเกิดว่าเนี่ยเป็นคนจีนคนไทยหลายคนที่ตอนนี้กำลังมีเทรนด์ไปจับหนุ่มจีนเนี่ยให้ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างอันนี้คือกระแสที่คนมันคุยกันมาวูบแรกแต่เมื่อมันผ่านไปแบบว่าประมาณวัน2 วันเท่านั้นแหละพี่บวงอันนี้มันมีคนออกมาปล่อยเป็นคลิปนี้25 วินาทีค่อนข้างเห็นบริบทชัดเจนโอเคมันสิทำมันสินี่พี่บวงบริบทก็คือว่าไอ้ที่มึงดูคลิปเนี่ยไอ้คลิปผู้ชายคนจีนคนนี้พยายามจะไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากห้องแต่ว่าอีนี่ไม่ยอมออกแม่งวิ่งเข้าไปแล้วแม่งก็ทุบห้องกลายเป็นว่าเอางงละทีนี้มันก็มีคนออกมาแฉว่าในวงการของคนที่เขาขายตัวหลากหลายพื้นที่จะภูเก็ตพัทยาอะไรเงี้ยมันมีสาวประเภท2ที่ทำแบบนี้เยอะมากก็คือเรียกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อกันโชคทรัพย์พอแม่งออกมาเป็นที่ปุ๊บเอาเชื่อคนหลายคนไม่รู้เรื่องแม่งก็แบบคดีพลิกเลยเชื่อแบบว่า what the fuck is happening bro กลายเป็นว่าเรื่องที่เขาอธิบายนะซึ่งผมก็ไม่ได้รับการยืนยันนะณปัจจุบันนี้เนี่ยผมเห็นข่าวว่าคนจีนคนนี้เขาได้อธิบายมุมของเขาผ่านเว็บเพจที่ชื่อว่าอรรถรสแล้วใครสนใจไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าฟังจากเขาเนี่ยก็คือประมาณว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวจีนที่เพิ่งมาไทยได้วันเดียวเองแล้วเขาก็ไปเจอสาวเนี่ยทิ้งเบอร์ไว้ให้แต่เขาก็รับไว้พอเขาขึ้นมาบนห้องพักเขาเนี่ยสาวคนนี้โทรมาติดต่อก็บอกว่า 3,000 แต่ว่าคนจีนบอกว่าแพงไหมไม่เอาไอคนที่คุยสายก็เลยบอกว่างั้น1,000พอ1,000ตกลงก็เลยมาแต่พอมาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกคือไม่ตรงปกไม่ได้เป็นผู้หญิงคนจีนต้องการจะสเวิร์ฟเกิร์ฟกับรูจิ๋มแต่ว่าเอาของที่เอามาขายเนี่ยเอากระดอมาด้วยอันนี้ก็ไล่กลับแต่ว่าไอ้นี่ไม่กลับเริ่มมีทำการทำลายห้องหรือว่าทำลายข้าวของแล้วก็โทรเรียกเพื่อนเนี่ยมาถ่ายวิดีโอกลายเป็นลักษณะว่าคนจีนเขาพูดนะว่า
เขาโดนขู่กันโชคทรัพย์ว่าจะต้องจ่ายค่าเสียเวลาอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่จ่ายค่าเสียเวลากูก็จะสร้างเรื่องนี้ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยคนจีนนี้ก็เลยพยายามจะไล่แล้วก็ผลักให้แม่งออกไป แต่ว่าหลักฐานที่เพื่อนเขาถ่ายไว้เนี่ย มันก็ดูน่าสงสัยไงว่าอ้าวมึงก็ออกจากห้องได้นี่แล้วมึงไปตีกระจกทำไมมันดูแปลกๆไปหมดมันก็เลยรู้สึกว่าน้ำหนักของคำให้การหรือว่าคำอธิบายของคนจีนเนี่ยมันดูมีน้ำหนักมากขึ้น อืม พี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงว่าแม้มันจะแบบว่ามันยังไม่เป็นแฟกต์จากทางตำรวจ100%นะคนจีนคนเนี้ยเขาหนีกลับประเทศเขาไปแล้วเขาจองตั๋ววันเดียวกลับไปเลยบอกไอ้เหี้ยประเทศไทยแม่งเถื่อนยังวะพี่บวงมองไงเรื่องนี้ คือไอ้คลิปตะกี้ที่พี่บิ๊กเอามาเปิดอ่ะ จริงๆมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงนะ เป็นยังไง ก็คือ ไอ้คนถ่ายอะเปิดประตูเข้าไปใช่ปะ อ่า เห็นผู้ชายคนจีนน่ะล็อกคอ อ่า คนคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีแดงอ่ะไม่รู้เพศอะไร อ่า แล้วก็แบบตะโกนด่าแล้วบอก get out get out แล้ว อ่า พอหลุดออกมาจากการล็อกคอได้อะก็จะเห็นว่าเป็นต่อจากในคลิป คือแม่งเสือกวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ อ่า ก็เป็นอย่างที่พี่บิ๊กบอกว่าทำไมมึงไม่วิ่งออก ถ้าสมมุติว่ามึงโดนทำร้ายร่างกายอ่ะ อ่า มึงก็ควรจะวิ่งออกแล้ว ที่หนักกว่านั้นก็คือ ไอคนที่ถือมือถือถ่ายอ่ะ ไม่ได้มาคนเดียว มาหลายคน มาหลายคนด้วย แล้วเปิดประตูเข้ามา แล้วบอกให้เพื่อนที่ตามหลังเข้ามาปิดประตู คือมึงจะบอกว่ามาช่วยเพื่อนโดนทำร้ายอ่ะ แต่มึงเข้ามากัน3 คนน่ะไอ้เชี่ยคนจีนแม่งเหลือแค่กางเกงในอ่ะ แล้วมึงบอกให้เพื่อนปิดประตูอ่ะ แล้วคือแบบว่า มึงไอ้เชี่ยในมุมคนจีนก็แบบไอ้สัตว์เอ้ยกูทำไงได้วะเนี่ย เออ เออ แล้วนั่นแหละ มันก็วิ่งจะเห็นว่าแม่งพอหลุดจากมือคนจีนปุ๊บแม่งวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปทุบแล้วคนจีนแม่งก็ตามไปแบบ get out get out แล้วพอแม่งวิ่งออกมาจากห้องน้ำแม่งวิ่งไปข้างในห้อง แล้วอี2 คนก็ยืนบังประตูอยู่ เพราะฉะนั้นคำอธิบายของขบวนการพี่สาวสองที่ใช้การสร้างสถานการณ์บีบบังคับขู่กันโชคเนี่ย มันดูมีน้ำหนักแล้วมันดูเป็นเหมือนสิ่งที่แม่งทำกันมาในระยะหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นไปได้ อืม ทีนี้มันมีคำถามที่มันน่าถามอยู่ คือ ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากจะถามใครเจาะจงอ่ะ อ่า แต่ว่าคนที่ออกมาสนับสนุนการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อ แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่ามันไม่มีใครเอาเรื่องพวกนี้ไปหลอกกันหรอก เขาได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไหม ไม่รู้นะยังไม่เห็นออกมานะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมพยายามจะโรลเพลย์เนี่ยก็จะบอกว่า มันก็มีคนที่มันอยากจะทำอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนไงส่วนใหญ่เขาไม่อยากทำแบบนี้หรอกอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องเป็นเหตุผลเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนก็ผิดจับเป็นเคสๆไปอย่างนี้ได้ไหม ก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่า แล้วอย่างนี้มึงจะทำให้มันมีโอกาสที่จะหลอกง่ายขึ้นไปทำไมอ่ะ ต่อให้มันจะเป็นส่วนน้อยแต่ก็คืออย่างนี้มึงคนโดนหลอกมันก็โดนหลอกไปเหรอ มึงซวยเหรอ ก็ไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะ เออ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตอกย้ำปัญหาที่ดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้เป็นแค่ตัวอย่างที่ยกขึ้นมาลอยๆละมันมีคนที่เนี่ยใช้ อืม ประเด็นตรงนี้พยายามจะหลอกล่อผู้อื่น อืม แล้วถ้าพี่บวงเป็นคนจีนทำไงอะเจอสถานการณ์เนี้ย ก็ทำยังไงไม่ได้อ่ะ มันก็ไอเชี่ยโลกอยู่นะ ฮะ มันโลกอยู่นะ ทำ คือ ไง มึงนึก อะ ภาพบอกว่า มึงอยู่ในห้อง มึงเหลือกางเกงในตัวเดียว อืม แล้วมีชายชะกันที่แต่งตัวเหมือนผู้หญิงอยู่3 คน แล้วคุยกับมึงคนละภาษา เออ ไม่รู้ว่าแม่งคุยอะไรกัน มึงได้ยินมันพูดอะแต่มึงไม่รู้ว่ามันพูดว่าอะไรอะไอ้เช่ยมันมีความเป็นไปได้กูจะจินตนาการว่าถ้าสมมติกูไปอยู่ต่างประเทศ แล้วกูแบบมีชายชะกัน3 คนอยู่ในห้องแล้วแม่งแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วแม่งคุยกันอะมันอาจจะคุยกันแบบ มึงจับมันกดเดี๋ยวกูจะเย็ดตูดมันไอ้เช่ยมันมีความเป็นไปได้เลยเว้ยที่ในหัวของคนจีนคนนั้นน่ะไม่จะคิดว่าแบบมึงคุยเหี้ยอะไรกันวะถูกปะ พี่บวงต้องสู้เหรอ ต้องสู้แล้วอะจังหวะนั้นน่ะ แต่พอ ข สู้ นาดบ ปุ๊ อบ กว่าให้ออกไปแม่งก็ไม่ฟังอ่ะมึงก็ต้องสู้บอกวะ แต่ถ้าเกิดมึงสู้มึงโดนเขาแอบมาถ่ายแล้วก็โดนมาปั่นข่าวว่ามึงเป็นไอ้พวกเจ๊กเถื่อนเป็นพวกเจ๊กจีนเทาเป็นพวกแบบว่าอะไรอย่างงี้อีกก็โดนอีก2 เด้ง ใน อะ สถานการณ์นั้นกูคงไม่สามารถแบบว่ามีพลังสมองจะคิดไปได้ถึงขนาดนั้นหรอกกูคิดแค่ว่าแบบกูไม่โดนเย็ดตูดเด็ดขาดอ่ะ ก็สู้ตายนะเลือดก็เลือด เออ
แล้ว มันก็ต้องสู้อ่ะ สถานการณ์นี้มันยังตอกย้ำให้ผู้คนแบบว่าไม่รีบรีแอคกับข่าวอีกไหมเพราะว่าในกลุ่มเราก็ยังมีคนที่หลงด่าจีนอยู่นะทั้งที่ยังไม่รู้บริบททั้งหมดก็เหมือนกับมึงคันปากไอ้เหี้ยชีวิตมึงอยากจะด่ามากอ่ะมึงก็แบบด่าไปแล้วพอหงายเงิบก็ยิ้มแห่ๆไปพี่บวงจะยิ้มแห่ๆไหม ใช่มันก็เป็นแบบนั้นนะจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็ต้องแบบว่าใจเย็นกันนิดนึงอ่ะ ใจเย็นกันนิดนึงนะ แล้ แล้ว วก็ต้องระมัดระวังไอ้ที่เจอเหตุการณ์นี้ โอ้โหโคตรซวยไอ้เฮียกูบอกเลย แล้วแบบมึงเป็นคนจีนนะมึงว่ามึงเข็ดกับไอ้เฮียประเทศไทยเลยไหมไม่มาเหยียบอีกแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โหกูว่าแม่งไม่ได้เข็ดกับประเทศไทยอย่างเดียวเผลอๆแม่งเข็ดกับผู้หญิงด้วยอ่ะไม่กล้าเข้าหาผู้หญิงคนไหนแล้วอ่ะ เอาผู้หญิงก็ต้องไอ้เชี่ยมันคือมันไม่มีเรดาร์ไงพวกเนี้ยมันไม่ได้ฝึกมาเหมือนพวกเราฝึกมาเราดูออกไอ้นี่มันโดน ไม่รู้ไงว่าผู้หญิงที่เขาบอกว่าทิ้งเบอร์ไว้แม่งเป็นนกต่อเปล่าแม่งอาจจะเป็นผู้หญิงจริงๆที่เป็นนกต่อในกระบวนการก็ได้ คนเดิมเลยคน เรา เดิ ไม่ ม รู้เนี่ย เขาบอกว่าคนเดิมคนนี้แหละ คนเดิมเหรอเขาบอกคนเดิมเหรอ คนเดิมแล้วอี โอ้ ตัว โอ้ อีตัวที่ร่อนไปร่อนมาเนี่ย โอ้ถ้าอย่างไงก็ต้องบอกว่าเรดาร์มึงมันไม่ใช่พังอ่ะมึงไม่มีเรดาร์ด้วยซ้ำอะ ประเทศมึงไม่เทรนไงประเทศมึงเป็นประเทศแบบคอนเซอร์เวทีฟไงมึงแบบว่ามึงกดไม่ให้มีสาวสองไงประเทศกูแบบกูเติบโตมายังวัดสุทธิอ่ะกูกินข้าวกับเพื่อนๆสาวสองกูแล้วก็เราก็มีสกิลนะพี่บวง อืม เราไปดูข่าวที่3ข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ นี่ฮะพี่บวง กระทรวงศึกษาธิการจับมือ TikTok ปั้นสื่อการเรียนรู้ยุคใหม่ ดันคลิปสั้น2 นาทีใช้ AI ลดภาระครูพี่บวง คนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้เนี่ยเขาจะพูดประมาณว่าทำไมเมืองไทยตัดสินใจสวนกระแสโลก อันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวที่3นะข่าวของคำว่ามั่วซั่วตัวเหล็งเนี่ยมันมีมุมหรือประเด็นไหนที่คนอาจจะตกหล่นไปไหมว่าเฮ้ยหรือว่ามันเป็นมุมที่ดีนะในการที่กระทรวงศึกษาในการจะไปร่วมจับมือกับทาง TikTok ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาออกกฎหมายให้เด็กเนี่ยห่างจากโซเชียลมีเดียแต่ว่าของเราคือจับมือเลยทำสื่อการเรียนการรู้ผ่าน TikTok คลิปสั้น2 นาทีทุกเพศทุกวัยคือแบบตั้งแต่มึงประถมยันมัธยมเป็นไงพี่บงเรื่องนี้เราวิเคราะห์ได้หลายมุมไหม ถ้าถามผมนะ คือ ถ้ามันทำได้มันก็ดีแหละ แต่ดูทรงก็น่าจะโดนแดกกันยับอะไม่มีงบมาถึงได้ทำหรอก คือไม่ต้องไปพูดถึงว่า คือถ้าสมมุติพี่บิ๊กจะเปรียบเทียบว่าทำไมประเทศอื่นแม่งแบบว่ามึงออกกฎเกณฑ์ออกกฎหมาย แม่งกันให้เด็กไม่เล่นโซเชียลกันเยอะแยะทำไมประเทศไทยไม่ทำผมก็จะบอกว่า แล้วมึงคิดว่าประเทศไทยทำได้ไหมล่ะ ก็คือต่อต้านไม่ได้เข้า คื ร่ว อ ม ไม่แน่ คือคนที่คิดไอเดียเนี้ยมันอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ อยู่ในรัฐบาลแล้วมันก็แบบว่า ไอเชี่ยยังไงแล้วเด็กแม่งไม่มีทางเลิกเล่นโซเชียลแน่นอนกูว่า แม่งถ้าสมมุติเด็กมันเลิกเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ กูเข้าไปเลยดีกว่า กูเข้าไปเลยดีกว่าอย่างน้อยๆก็คือ กูไปอยู่ในโซเชียลแล้วให้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันให้ความรู้กับเด็ก แม่งอาจจะไปรอดเปล่าวะมันอาจจะคิดอย่างนั้นคือผมเดานะนี่ผมเดาผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้าจะมองในมุมที่ว่าทำไมประเทศไทยไม่ออกกฎหมายมาให้แบบเด็กแม่งห้ามเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยผมก็ต้องบอกว่าแล้วมึงคิดว่าออกมาแล้วมันจะจับกันไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามึงเป็นเด็กกระโปรงที่กระเจียวมึงเพิ่งมีหมอยอะแล้วมึงเพิ่งจะเสียวไปครั้งแรกอะแล้วมึงไถ TikTok ระหว่างมึงไถไปเจอคลิปที่พยายามจะอธิบายตีโกนมิติ กับอีกคลิปหนึ่งที่เป็นสาวเด้งอย่างเงี้ยพี่บุ๋งจะหยุดดูคลิปไหน ถ้าสมมุติว่ามึง next step ซะหน่อยมึงก็เอางบกระทรวงศึกษาธิการไปจ้างสาวเด้งเลย แล้วมึงก็เขียนเลยว่า1+1เท่ากับ2ตรงนมแล้วมึงก็เด้งอย่างเงี้ยแล้วบอกวันนี้จะมาสอนการบวกเลขนะคะอะไรเงี้ยเสียงสั่นๆเงี้ยมึงก็ next step ไปเลย ไอ้เชี่ยคนมันก็ไม่ดู1+1เท่ากับ2ให้ดีก็มองนมอยู่ดีพี่บุ๋งไอ้เหี้ยมันแบบว่าความรู้มันไม่เข้าไปหรอกมันสมองมันเปิดช่องการเรียนรู้ได้ทีละอย่างไงระหว่างมึงจะดูนมหรือมึงจะบ รู้ วกเล ได้ ข ไงพี่บิ๊กเด็กมันอาจจะเรียนรู้ก็ได้ จริงเหรอเป็นการอาจจะเป็นการศึกษารูปแบบใหม่เหรอมันจะเวิร์กหรือว่าไอ้เหี้ย มันอาจจะเวิร์กก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ในจินตนาการกูว่าไม่ค่อยเวิร์กเลยว่ะพี่บวง เดี๋ยวเรามาดู ไม่แน่หรอก
เรามาดูคำอธิบายของทางรัฐหน่อยแล้วกันนะจะหาว่าผมแบบว่าโจมตีนะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยชี้แจงว่าวันนี้ได้คุยกับ TikTok ถึงความร่วมมือที่ผ่านมา และการขยายความร่วมมือในอนาคตเพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัล โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีหรือ AI เข้ามาช่วยลดภาระงานของครู พร้อมกับผลิตสื่อทำคอนเทนต์ในลักษณะช็อตวิดีโอ เพื่อเสริมการเรียนรู้ต่างๆ ที่เข้าถึงได้ง่ายภายใน 2 นาที ที่เหมาะสมกับวิถีของคนรุ่นใหม่ รวมทั้งการส่งเสริมการเรียนรู้และหลักสูตรต่างๆ ทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีวศึกษาและการอัพสกิลรีสกิลและการสร้างงานสร้างอาชีพด้วย โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งเด็กนักเรียนครูและบุคลากร รวมไปถึงการโปรโมทข่าวและกิจกรรมของกระทรวง ตามนโยบายหลัก 5 ด้าน เพื่อสร้างการรับรู้แก่สังคมในวงกว้าง แต่ว่าฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณไม่รู้จักคำว่า TikTok Brain เหรอรู้จักคำว่า TikTok Brain เนี่ยเมืองนอกเขาบัญญัติศัพท์กันมาแล้วนะคือพฤติกรรมสมองของเด็กที่ดูคลิปสั้นมากเกินไป จนทำให้เกิดสมาธิสั้นความจำสั้น โดยมีอ้างอิงจากนักจริยธรรมจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเจมส์วิลเลียมเนี่ยบอกกับ Wall Street Journal ว่ามันเหมือนกับการที่เราปล่อยให้เด็กๆอยู่ในร้านขนมกินขนมในร้านเท่าไหร่ก็ได้แล้วพอวันหนึ่งเราบอกให้เด็กๆมากินผักสักจานพวกเขาก็จะปฏิเสธมันงานวิจัยทั่วโลกพบสภาวะสมาธิสั้นในเด็กจากการดูคลิปสั้นทำให้เกิด 1. เด็กสมาธิสั้นลงและควบคุมตัวเองแย่ลงมาก 2. สมองส่วนควบคุมสมาธิทำงานลดลง 3. ผลกระทบเด่นในเด็กและเยาวชนก็คือสมองที่กำลังพัฒนาเนี่ยไม่สามารถพัฒนาได้เต็มที่พอฟังอย่างนี้แล้วพี่บวงถ้าพี่บวงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยพี่บวงจะใช้เทคนิคคลิปสั้นหรือว่าพี่บวงจะเดินรอยตามประชาคมโลกที่พยายามจะลดการใช้โซเชียลมีเดียให้กับเยาวชน ก็ถ้าจะเอาแบบ make sense มันก็ต้องลดการใช้โซเชียลมีเดียของเยาวชนอะแต่ว่าถ้าจะมองกันตามความเป็นจริงผมจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะสามารถทำมาได้ในรูปแบบไหนในประเทศไทยที่มันจะได้ผลจริง ก็อย่างแรกถ้าให้ผมเดาๆเลยนะคือความร่วมมือจากโรงเรียนและคุณครูอาจารย์ที่มันออกมาเป็นกฎหมายหลังที่สองก็คือกฎหมายบีบบังคับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆให้มันต้องมีการ verify ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เมืองนอกทำอ่ะได้เราก็เคยอ่านมาอยู่พอสมควรอ่ะคือไปบีบที่ตัวแพลตฟอร์มมากกว่าให้การเข้าถึงมันยากขึ้นการที่มึงจะ verify เหมือนพันทิปเมืองไทยอ่ะที่จะต้องถ่ายบัตรประชาชนที่อะไรเงี้ยพี่วงน่าไหมแต่ว่ามันก็คงจะมีคนมันหลุดเล็ดลอดได้แล้วแต่ว่าอย่างน้อยมันก็พอช่วยได้นะก็คือเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมั่วซั่วตัวเหล็กนะเพราะว่ามีการเดินสายแบบว่าฉีกจากกระแสโลกนะอันนี้คือเรื่องที่3เรื่องที่4คือคอนเทนต์ขายวิญญาณจากไรเดอร์พี่บวงอันนี้ก็โอ้โหเศร้าอยู่เหมือนกันพี่บวงเห็นไหมเห็นข่าวนี้ปะเห็นอยู่โพสต์จากคุณสุธิดาเลิฟแคทนะฮะรักแมวโคตรโหดครอบครัวสู้ชีวิตใน TikTok เป็นไรเดอร์หาเงินเลี้ยงลูกเล็กกับเมียคนดูเอาใจช่วยหลายล้านออกมาแฉว่าเป็นเรื่องที่บริษัทเข้ามาจ้างและคิดสคริปต์ให้ทั้งหมดตอนแรกจ้างคลิปละพันต่อมาตกลงกันเดือนละ 20,000 แต่ห้ามรับงานอื่นห้ามวิ่งไรเดอร์คนก็เริ่มเอะใจว่ามันมีช่องสู้ชีวิตแต่สคริปต์เนียนอย่างโปรแบบนี้อีกเยอะช่องพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ดังๆคนก็ว่าใช่หลายอันทยอยซ่อนปิดกันหมดแล้วเคยดูทุกช่องตอนนี้ไม่เอะใจเลยว่าสคริปต์ดูสู้ชีวิตจัดสรุปมีทีมคอนเทนต์จัดฉากทั้งหมดชั้นกว่าอะไรเนี่ยของเราขั้นกว่าของละครคุณธรรมอีกเชื่อพี่บงดูละครคุณธรรมใน TikTok ไหมเห็นช่วงนี้เขาฮิตกันเยอะนะไม่ค่อยได้ดูทำไมไม่สนใจอ่ะไม่สนุกเหรอก็เฉยๆอ่ะมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ผมชอบเท่าไหร่อยู่แล้วผมเห็นข่าวนี้เนี่ยแล้วมันไม่ได้แค่นี้รู้สึกว่าจะไปออกข่าวหลายช่องด้วยนะคือมันเป็น
ไอ้ที่เขาเห็นข่าวว่าไปจับคนจีนมาถ่ายทำคอนเทนต์ในเมืองไทยโดยที่ไม่มีเอกสารทำงานมึงมาแบบวีซ่านักท่องเที่ยวแล้วมึงก็มาทำบริษัทเนี้ยคือมันเป็นบริษัทจีนที่จ้างคนไทยแล้วก็มาจ้างพวกคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยแล้วที่เฮียก็คือครอบครัวไอคนที่เขามาแฉเนี่ยครอบครัวเขาก็คือปกติดีสามีภรรยามีลูกทำงานปกติดีแต่บังคับให้มึงสร้างคอนเทนต์ว่ามึงเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแต่เมียมึงนอนกินแรงอยู่บ้านเพื่อสร้างดราม่าให้คนเกลียดชังเล่นกับความรู้สึกคนแบบเนี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วคือเป็นบทหมดเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมาพี่บงพูดกับสังคมหน่อยเรื่อง กู นี้ งงตรงว่าเขาบังคับเหรอ เขาไม่ได้บังคับเขามาเสนอชีวิตที่คนแบบว่าก็หาเช้ากินค่ำมึงก็ไม่ได้หาเงินได้เยอะอยู่แล้วแล้วก็มีคนบอกว่ามึงเอาไหมล่ะมาทำงานกับเราเดือนละ 20,000 เรามีสคริปต์ทำให้ตามนี้มึงก็อยากได้เงินไปแบบว่าเลี้ยงดูลูกมึงตอนแรกก็รับงานมาแต่พอรับงานมาปุ๊บไอ้เชี่ยงานมึงแปลกๆว่ะเขาก็เลยออกมาแฉไงว่ามันมีสคริปต์ คือกูกำลังคิดอยู่ว่าประเด็นเรื่องเนี้ยมันผิดอยู่แค่ประเด็นเดียว หรือมันอาจจะไม่ผิดด้วยซ้ำก็คือ มันไม่ได้บอกว่าอันนี้มีสคริปต์ใช่ไหม ใครไม่ได้บอก คลิป TikTok ช่อง TikTok ไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นสคริปต์ ใช่ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นชีวิตจริง หรือบอกว่าชีวิตจริง acting เหมือนชีวิตจริงก็คือคนดูก็คืออินไปเลยว่าเชียร์พ่อหนุ่มคนนี้แม่งสู้ชีวิตว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวน่ารักว่าอยากจะสนับสนุนอยากจะเอาเงินให้เด็กคนนี้เขาจะได้มีอนาคตมากขึ้นนะเพราะว่าเมียแม่งแย่มากเลยนอนอยู่บ้านแดกตังค์ผัวไม่ทำงานทำตัวไร้สาระเป็นเหมือนเกาะแดกก็แบบว่าเออไอแบบเนี้ยมันผิดไหม มันคล้ายๆกับอันนี้ไหมพี่บวงขอทานแบบว่าเป็น professional คือ มันคล้ายๆกับแบบว่า เราอยู่ในวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิด แล้วกูอยากจะหลุดออกจากวัฏจักร แต่ว่ากูต้องโกนหัว ใส่เสื้อสีส้ม แล้วก็ไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง แล้วก็หาแดกไม่ได้ต้องไปเดินขอข้าวคนอื่น แล้วก็กินข้าวหลังเที่ยงไม่ได้ไหม เดี๋ยวพี่บวงต้องเชื่อมโยงให้ผมแล้วผมไม่เข้าใจว่ามันใกล้เคียงกันตรงไหนฮะ ก็คือมันไม่เหมือนกันเหรอ มันก็ยังไงนะคือกูพร้อมที่จะรับฟั ถ้าง คน แต่ มันสงสารแล้วมันก็เลยให้อ่ะ คลายความสงสาร แต่ว่าพอมารู้ว่าแบบอ้าวไอ้เชี่ยมึงไม่ใช่ความจริงนี่หว่า อ๋อ แล้ คื ว อ กูจะให้ไปทำไมวะ คล้ายๆพระปลอม ย่างเงี้ยถ้าสมมติมึงตายไปแล้ว ปรากฏว่า มึงไปเจอพระเจ้าบอกไม่มีนะไอ้ระบบหลุดออกจากการเวียนว่ายตายเกิดอ่ะ มึงจะรู้สึกเสียดายไหมว่าแบบอ้าวไอ้เฮียแล้วไอ้โลนที่กูบริจาคไป ตอนมีชีวิตอยู่ ถ้าเกิดว่าพี่บวงจะพูดวันนั้นก็มีความเหมือนในเรื่องของการหลอกลวงเนื้อหาไงคล้ายๆกันในมุมนี้ แต่ว่าตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นเหมือนเอาที่ให้มันดูง่ายก็คือ ขอทานที่ไม่ได้เป็นขอทานคือมีเงินเก็บอยู่ประมาณแบบ800,000ไอ้เชี่ยแต่ว่ามานั่งง่อยให้มึงเห็นแล้วก็ทำตัวแบบเสื้อขาดเอาเสื้อพี่บวงที่พี่บวงไปทิ้งในตอนไปเก็บขยะเก็บมาไปนั่งอยู่ก็รับตังมามันจะลักษณะเหมือนกันก็คือมึงหาแดกกับความสงสารของผู้คน ซึ่งมันอาจจะไม่ผิดในเรื่องของกฎหมายไหมไม่รู้แต่ว่ามันทำลายความเชื่อใจของสังคมไงว่าสังคมนี้ไม่มีที่อะไรจริงใจกันแล้วไอ้สัตว์มึงก็ต้องมานั่งเล่นอะไรกันแบบนี้แล้วสุดท้ายคนที่มันจะช่วยกันมันก็ไม่ช่วยแล้วมันก็เลยแบบว่าเฮียทุกคนก็แยกย้ายเพราะว่าทุกอย่างแม่งเป็นคอนเทนต์หมดอันนี้คือผลกระทบที่อาจจะตามมา1 2 3 4ก็มีความเป็นไปได้ วันนี้ไม่รู้พี่บิ๊กเห็นคลิปเปล่าที่แม่งมีผู้หญิงคนนึงถ่ายคลิปไว้ เดินขึ้นสะพานลอยแล้วก็เห็นขอทานนั่งอยู่แล้วก็มีเงินหล่นเต็มสะพานลอยเลยเป็นเงินขอทานคือเงินแม่งแบบเป็นแบงก์โรยตั้งแต่แบบว่าขึ้นสะพานลอยมาไปจนกลางสะพานลอยแล้วมึงเดินตามเงินไปเรื่อยๆแม่งเป็นขอทานคนนึงนอนอยู่ไม่ใช่นั่งนอนอยู่แล้วนอนหลับ แล้วก็เงินแม่งแบบตรงกระเป๋าแม่งเป็นแบงค์100เป็นฟอนต์แล้วไหลออกมาไอ้เชี่ยแล้วเขาก็ถ่ายคลิปแล้วเขาก็ไปปลุกขอทานบอกพี่คะเงินพี่ปิวเต็มเลยค่ะ แล้วขอทานเขาก็ลุกขึ้นมาก็เก็บเงินคือในกระเป๋าแม่งน่าจะแบบหลายพัน
เชี่ย นั่นแหละ ก็เรียกว่าหาเงินง่ายกว่ามึงไปเก็บขยะวันละ4 ชั่วโมงอะนั่งอยู่ในที่ร่มอะแล้วก็ไม่สร้างประโยชน์ที่อะไรก็หาแดกกับความสงสารของผู้คนอย่างนี้ถือว่าชั่วไหม มันก็ไม่ชั่วนะเขาก็ไม่ได้ไปปล้นใคร ไม่ได้ไปหลอกใครปะเขาก็นั่งเป็นขอทานนี่ ไม่ชั่วนะ เขาก็นั่งอยู่เงี้ย แล้วก็แบบขอเงินหน่อยครับ เดินไปเดินมา มันก็ไม่ได้ทำผิดปะวะ แล้วละครคุณธรรมเฟกอย่างนี้ถือว่าชั่วไหม ละครมันก็ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วปะวะ แต่ว่าอัน แต่ นี้ ว่า ไม่ ละ ใช่ ครมันยังบอกไงคนมันรู้ไงว่าอันนี้มันเป็นของปลอมอยู่แล้วใช่ปะ แต่ว่าไอคอนเทนต์ที่มันออกใน TikTok เนี่ยอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นละครอย่างนี้ชั่วไหม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาในสคริปต์เขามีบอกเลยว่า อันนี้เป็นชีวิตจริง ๆ ของเขาชีวิตเขามันน่าสงสาร ในสคริปต์ก็คือทำให้ผู้คนที่ดูเนี่ยเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นชีวิตจริงของเขาทัวร์ลงจริง ทัวร์ด่าเมียจริง เกิดขึ้นจริง แล้วพอทนไม่ไหวก็ออกมาเปิดแฉว่าไอเชี่ยตอนนี้ในสังคมไทยนะแม่งมีกระบวนการของบริษัทจีนเทาเนี่ยแม่งมาทำแบบนี้อยู่ แล้วก็พอมันเกิดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกแม่งก็ปิดตัวหนีหายกันไปพอสมควร เพราะว่าเหมือนโดนแฉพี่บวง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของความมั่วซั่วตัวเหล็กนะพี่บวง น่าสนใจนะ นะพี่บวงจะเพิ่ม อ เติม ย่างนี้แบบ ประเด็นแบบว่าที่ยูทูบเบอร์ช่องดังเขาเอาแบบว่าน้องคนหนึ่งที่แบบว่าบ้านจนมานู่นนี่นั่น อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้โกหกเกิดขึ้นจริงก็ได้ ถ้าเกิดว่ามัน ทำได้ไม่มีปัญหา อย่างน้อยก็คือเป็นความจริงไงเหมือนที่พี่บอกว่าเส้นอะไรไม่รู้ว่าแต่อย่างน้อยมึงคุยกันบนความเป็นจริงมึงไม่ปั่นก็พอแล้วได้เวล่ะ ก็จริงนะ หลักการนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าจะทำช่องแนวนี้ก็คือบอกไว้เลยว่าอันนี้คอนเทนต์นะ ถ้าเกิดว่ามึงบอกมาคอนเทนต์คนก็จะเข้าใจว่าอันนี้คอนเทนต์นะ อันนี้เรื่องแต่งนะ ผมเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็อุ้มลูกลูกก็ไปเช่ามาอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสภาพว่าคนมันจะรีแอคกับคอนเทนต์มึงยังไง ประมาณนี้ได้ไหมแล้วอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบว่าเกินเลยด้วยนะอันนี้เดี๋ยวผมมีข่าวต่อไป แต่ว่าก็อันนี้เรื่องที่4เราข้ามไปเรื่องที่5ดีกว่าเรื่องที่5เนี่ย คือเรื่องนี้ นี่พี่บงเรื่องที่5หน่วยงานราชการไทยในอาทิตย์นี้เนี่ย มีออกมาแถลงว่าเขาเตรียมจะทำพิธีสาบานจะไม่โกงพี่บวง เพราะว่าใน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเว็บไซต์หนึ่งผมจำไม่ได้แล้วเพจอะไรไม่รู้เขาจัดอันดับว่ากระทรวงไหนของเมืองไทยที่แบบติดท็อปคอร์รัปชันหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยท็อป10ไล่มาอะไรที่มึงเคยเห็นแบบตัวดังๆตัวเป้งๆอันไหนโหดสุดแล้วข้าราชการไทยก็เดือดร้อนออกมายืนแถลงถือป้ายเดินแบบว่าเหมือนเดินพาเลทบอกว่าไอ้พวกนี้มันใส่ความนะไม่มีหลักฐานนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็นเหตุการณ์อาทิตย์นี้ก็คือเขามีจะทำแบบว่าเหมือนพิธีสักการะสาบานจะไม่โกงออกมาเพื่อเป็นการตอกย้ำและเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนคนไทยว่าพวกเราทำงานอย่างโปร่งใสไม่มีเสพยาไม่มีคอร์รัปชันพี่บวงเป็นไงการแก้ปัญหาของข้าราชการไทย ที่อะไรวะ พิธีสาบานไงไม่ได้เหรอไม่น่าเชื่อถือเหรอ ไอ้แบบนี้หลอกลวงประชาชนไหม หลอกลวงอะไรก็ทำพิธีจริงแล้วก็สาบานจริงแต่ทำจริงหรือเปล่าเขาไม่รู้ไงพี่บวงว่ามันไม่ได้ถามพี่บวงต้องตอบในมุมของ อันนี้มีทุนจีนเขามาจ้างให้ ไม่มี ทำพิธีปะเนี่ย นี่ทำด้วยใจเลยทำต้องการแสดงความบริสุท ไม่มีทุนจี ธิ์ นมานะ ไม่มีสคริปต์นะ ไม่มีสคริปต์พี่บวงคิดว่าในมุมของคนไทยส่วนใหญ่มึงว่ามันเวิร์กไหมทางเนี้ยมันซื้อใจคนได้ส่วนหนึ่งไหม ก็น่าจะได้นะ ได้เหรอโอ้โหถ้าได้นี่เศร้านะไอ้เฮียอนาคตหมดละให้มันจบที่รุ่นเรา น่าจะได้นะ โคตรเชี่ยเลยถ้ามันได้มันจะไม่เวิร์กมากเลยพี่บอกอันนั้นคือเรื่องหนึ่งเรื่องต่อไป ไม่พี่มิกก็กลับไปเรื่องเดิมอ่ะ ไอ้เชี่ยก็
กูโกนหัวแล้วกูก็ใส่เสื้อส้ม แล้วกูก็เดินถือถ้วยขอข้าวแล้วกูก็บอกว่ากูถือศีลน่ะมันยังได้เลยพี่บิ๊ก เออ ก็เหมือนกันนะ อันนั้นมีใครรู้ไหมว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องจริงอ่ะที่แบบว่า ขึ้นสวรรค์เหรอ มันขึ้นสวรรค์หรือมันแบบได้บุญหรือมันแบบหลุดออกจากการเวียนว่ายตายเกิดอ่ะ ก็ไม่มีใครรู้ความเป็นจริงอ่ะ มีเอาไม่มีใครรู้ความเป็นจริงแล้วไม่สามารถบอกได้เหรอว่าอันนี้มันเป็นเรื่องโกหกหรือเรื่องแต่งอ่ะหรือว่ามันไม่มีใครพิสูจน์ได้ทั้งสองฝั่ง เออ ก็เลยบอกไม่ได้ว่าอันนี้โกหก ใช่ก็พิสูจน์ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่ามึงก็ลงทุนไว้ก่อนเผื่อมีมึงก็อย่างน้อยพอมันไปเกิดปึ๊กมา มึงก็ยังมีที่รองรับมึงทำแต้มมาแล้วอ่ะ เนี่ยก็งั้นอันนี้มันก็คอนเซปต์เดียวกันว่าก็พิสูจน์ไม่ได้เรื่องสาบานอ่ะคอนเซปต์ของการพิสูจน์ไม่ได้อ่ะ ก็พอช่วยได้อะพี่บงแต่ว่าในมุมกูมันช่วยไม่ค่อยได้เลยวะเชื่อ มัน มา ก็ ดู เป็นเรื่องที่มันไม่มีใครพิสูจน์ได้เหมือนกันแหละ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีการกกตเปิดเผยตัวเลขคะแนนดิบการเลือกตั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็แน่นอนว่าโดนตั้งคำถามเยอะมีหลากหลายเพจที่ตั้งคำถามต่อความโปร่งใสของการทำงานของการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะพี่บวงแต่ว่าพอตั้งคำถามแล้วเนี่ยมีเพจดังอย่างเพจอะไรนะชื่อบันทึกตุ๊ดหรือตุ๊ดรีวิวอะไรสักอย่างนะพี่บวงรู้จักไหม อ๋อ เคยเห็นไหม อยู่ เขา เคยเห็นอยู่ เขาโดนทางกกตส่งตัวแทนฟ้องนะเขาเรียกว่าฟ้องสแลปพี่บวงฟ้องปิดปากตอนนี้กำลังเป็นเม้นท์ใหญ่แล้วแต่ว่าอันนั้นคือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นของทางกกตที่น่าสนใจคือเมื่อมีคนตั้งคำถามกับการทำงานของกกตเยอะแล้วเนี่ยพี่แหวงกูก็ออกมาแถลงตอบโต้ว่านี่พว เป็ ก นบาร์เลย พวกมึงมาใส่ร้ายนะการทำงานนะเรามาฟังคำแถลงของพี่แหวงจากภาพข่าวอันนี้จากมติชนวีคลี่นะฮะพี่แหวงให้สัมภาษณ์ว่าผมยืนยันว่าไทยมีการเลือกตั้งโปร่งใสมากที่สุดในโลกไม่ว่าพรรคการเมืองหรือประชาชนยังไม่เคยทักท้วงเรื่องระบบการเลือกตั้งแต่สิ่งที่ประชาชนทักท้วงคือการปฏิบัติหน้าที่ของทั้งผู้เล่นผู้เลือกและผู้จัดการเลือกตั้งดีพอหรือยังโดยผู้เล่นคือนักการเมืองก็ยังมีการถูกกล่าวหาว่ายังมีการซื้อเสียงเพื่อเข้ามาคงจะมีข้อเท็จจริงจึงทำให้มีการพูดและชาวบ้านยังรับเงินซื้อเสียงกกต.ยังมีข้อกล่าวหาเรื่องความเที่ยงธรรมแสดงว่าอาจจะมีปัญหาทั้ง3ส่วนโทษใครไม่ได้นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.พี่บอกเป็นไง กูรู้แหละ รู้อะไรกัน พี่แหวงอยู่คนละจักรวาลกู อ้าวเฮียอยู่ประเทศไทยเหมือนกัน กูก็ว่าไอ้เฮียกูเดินออกไปนอกบ้านไม่เคยเจอพี่แหวงเลยจริงๆเขาอยู่คนละไทม์ไลน์ เขาอยู่คนละอยู่คนละเขตไอ้เฮียไทม์ไลน์หาอะไรเนี่ยมึงเดินไปหา ว่าน่าจะอยู่คนละจักรวาลแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแบบว่าอินเคอร์ชั่นที่แบบว่ามันข่าวของจักรวาลเขามันเข้ามาในจักรวาลของเราได้พี่บิ๊ก ใช่ ไม่เคยเจอพี่แหวงปะ ไม่เคยเจอแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเจอ ผมว่าโทรนัดได้นะ นัดได้ก็เหมือนแบบเหมือนดร.โสพลน่ะ ไม่ได้หรอกเขาอยู่คนละจักรวาลกับเราไอ้เฮียจักรวาลเขาประเทศไทยโปร่งใสสุด นี่คือคำอธิบายที่ดีที่สุดแล้วเหรอมันเศร้าจังอะ กูว่า make sense แล้ว ถ้าจะ make sense มันต้อง ระดับ ทางนี้ นี่คนระดับโหสูงของกกตเลยนะพี่บิ๊ก เอาเขาบอกเขาโปร่งใสที่สุดในโลกอะทำไมอะ เอาก็กูได้ถึงได้บอกไงคือกูว่ามันระดับหัวกะทิแล้วอ่ะมันคำอธิบายอื่นมันฟังดูมันไม่ make sense อ่ะ มันต้องเป็นคนเรามัลติเวิร์สอย่างเดียวแล้วมีใครเปิดประตูแยกแล้วแม่ง คือ แบ ถ้า บห ส ลุ ม ด มติ เข้า ว่า มา เขาอยู่จักรวาลเดียวกับเราอ่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่คนที่มันสมองมันทำงานได้ปกติมันจะพูดประโยคนี้ออกมาได้ What นี่ผมไม่ได้จะบอกว่า the พี่แหวง hell สมองไม่ปกตินะนี่ผมพูดตามตรงนะว่ามันไม่น่าใช่พี่แหวงน่าจะอยู่คนละจักรวาลเลย ผมเห็นด้วย ผมว่ามันเป็นคำอธิบายที่ดู make sense สุดละถ้าเกิดว่า คำกล่าวอ้างที่เขาพูดมาเป็นความจริง ขอบคุณคุณ ใช่ผมคิดว่า ฟิโอบีบูนะฮะสำหรับ100 บาท ถ้านี่คือประเทศไทยในโลก69นะพี่แหวน เราน่าจะอยู่พักนาซีอะครับจักรวาล69วัด โอ้ และยังเท่านั้นไม่พอนะพี่บวงเรื่องของหน่วยงานรัฐบาลวัวโซตัวเหล็งในอาทิตย์นี้เนี่ยยังมีอีกภาพข่าวหนึ่งที่ผมว่า
ก็ดูน่าแปลกใจอยู่พอสมควรคือภาพข่าวของ89สวฮะนี่ อืม ผมไม่ดูนี่89สวออกมายืนยัน ไม่ใช่สวสีน้ำเงิน เป็นไง ชัดเจนไหมพี่บุ๋มจับคนนี้ได้ปะ เขาเป็นใครอ่ะ สวฝรั่งเศสไง จูเดปาปักเล่อะคนนี้ จูเดปาปักเล่ยืนยั มาน จากประชาชน100%นะ มาจากประชาชน100%นะแหล่งข่าวคนนอนมา นี่ ซึ่งพอผมเห็นข่าวนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมคิดก็คือ อ๋อ มันมีสวสีน้ำเงินเนี่ย ไม่ต่ำกว่า89คนดีกว่าไอ้เชี่ยเอ้ยได้ไหมผมตีความอย่างนี้ได้ไหมพี่บวง หรือว่าผมตีความแบบว่า ผมการศึกษาผมว่าไม่สูง ผมตีความผิดพลาด ยังไง ไม่รู้เลยว่ามัน มูโซตัวเหล่งไหม มันแบบว่า what the fuck เป็นเรื่องที่ มันเหมือนแบบพี่บิ๊กแบบว่าไปเจอพี่บิ๊กทำงานเหนื่อยมาแล้วพี่บิ๊กก็คิดว่าพี่บิ๊กจะแบบว่าอยากจะผ่อนคลายสักนิดนึงพี่บิ๊กก็เลยไปนั่งที่แบบว่าบาร์หรูๆฟังเพลงแจ๊ส แล้วก็สั่งไวน์มาแก้วหนึ่งแล้วพี่บิ๊กก็นั่งจิบไวน์อยู่สักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งข้างๆพี่บิ๊กผู้หญิงเขาเห็นหน้าตาพี่บิ๊กหล่อดีเขาสนใจเขาก็เลยชวนคุยกันได้ถูกคอประมาณสัก3 ชั่วโมง พี่บิ๊กก็เลยชวนเขากลับมาที่คอนโด แล้วพอพี่บิ๊กกดลิฟต์ขึ้นไปปุ๊บพี่บิ๊กก็เริ่มนัวเลยมือก็เริ่มปลาหมึกเขาก็ดูจะเอนจอย เสร็จปุ๊บลิฟต์ก็เปิดมาแล้วพี่บิ๊กก็เดินนำไปที่ห้องเปิดประตูเข้าไป พอเขาเดินตามเข้าไปพี่บิ๊กปิดประตู แล้วก็นัวกันต่อแล้วพอพี่บิ๊กถกกระโปรงเขาขึ้นมาเจอกระโปรงแล้วพี่บิ๊กก็บอก นี่อะไรเขาบอกจิ๋ม ว้า มันแบบนั้นเลย แบบนั้นเลยเหรอ เออ โดนฟ้องไหมเนี่ยพี่บงยกตัวอย่างอย่างเงี้ย ไม่โดนนะ ไอ้เรื่องกระโปรงกับจิ๋มนี่โดนฟ้องด้วยเหรอ อ้าวพี่บงเขาบอกเขาโกหกไม่ได้นะได้เหรอ ผมไม่ได้บอกเขาโกหกผมแค่บอกว่าไอ้ที่เขาชี้ไปที่เป้าแล้วบอกว่าจิ๋มน่ะมันก็ ก็เป็นจริงอย่างนั้นน่ะ ก็คือตา ปั ม จจุบั เขา นมันไม่มีหรอกเรื่องของเพศเรื่องของกรอบกำหนดอะความลื่นไหลทางเพศอะมันไปถึงไหนแล้วพี่บิ๊กนี่2026อะ ผมว่าพี่บงยกตัวอย่างดีนะ ผมเห็นภาพเลย มันคือภาพนั้นแหละ ในมุมผม ซึ่งเป็นความ อันนี้นะเอาพูดแบบเรียลนะเอาแบบจริงจังนะ คือ ไม่น่าเชื่อถือ ก็เรื่องหนึ่งมึงเอาพักไว้ แต่ว่าคนคิดวิธีการในการแบบว่า มึงจะซื้อใจผู้คนโดยการที่มึงมาทำพิธีคาถาเดินสวนสนาม แล้วก็แบบมายืนพูดอะไรแค่เนี้ยแล้วมึงหวังว่าแม่งจะแก้ปัญหาได้ หรือว่ามันจะแบบซื้อใจคน ไอเชี่ยคือ ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นนะ แต่ผมจะวิจารณ์การคิดวิธีอธิบายแบบนี้ว่ามึงต้องเป็นคนที่ ข้างในต้องเป็นขี้อย่างเดียวว่าไม่มีอย่างอื่นนั่งใน คือ หัว มันต้องบอกเลยว่ามันไม่มีความเกรงใจเลยแล้วอะ คือไม่เกรงใจกันแล้ว คือ ไอ้ ถ้า เหี้ย ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีปัญหาข้างในก็คือข้างในมันคิดแล้วว่าข้างในมึงมีปัญหา มันมีแค่2 ออปชันนึกออกปะ มันเป็นอะไรที่มันเละ มันไม่ เทะ มีความเกรงใจกันแล้ว มันWhat the fuck bro ไปข่าวต่อไปดีกว่าเชี่ยอันนี้เราข่าวที่เท่าไหร่ละข่าวที่5ข่าวที่6นี่อีก1ข่าวมั่วซั่วตัวเหลงจากเพจเพชรมายาเหมือนเดิม นี่พี่บวง ต่อเนื่องเลย อันนี้เหตุเกิดขึ้นที่เวียดนาม พี่บวงเห็นไหม ไอ้ข่าวนี้ไม่เห็นฮะ ข่าวที่เวียดนามนี่ข่าวอะไรเหรอ เหตุการณ์นี้ ผมให้พี่บวงดูภาพ พี่บวงเห็นภาพนี้พี่บวงตีความไง อันนี้มันคือภาพอะไรอ่ะ มันเป็นคนที่อยู่แบบว่า ตรงทางม้าลายแล้วก็อุ้มเด็ก แล้วก็พ่นไฟอ่ะ ใช่ น้องผู้หญิงคนนี้พ่นไฟทำการแสดงโชว์
แต่ว่าที่อุ้มอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นลูกทารกยังเด็กมาก แล้วโชว์ของเขาก็เรียกว่าฮอตเปรี้ยงปร้างมีคนเข้าไปชมมากมาย แล้วก็คล้ายๆกับเคสไรเดอร์ก็คือ มีความสงสารที่ผู้คนจะต้องออกมาทำมาหากินเลี้ยงชีพเอาตัวรอดในสังคมที่เศรษฐกิจไม่ดี แต่พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บมันมีคนออกมาแฉเป็นข่าวใหญ่โตที่เวียดนามก็คือ มันมีขบวนการเช่าเด็ก อืม เช่าเด็กมาอุ้มแล้วก็มาทำเชี่ยอะไรแบบนี้ เพื่อเพิ่มความสงสารพี่บวง เนี่ย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ในมุมผมมันเป็นมุมเดิม ในมุมของคนแสดงเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือของความสงสารของมึง แต่ผลกระทบต่อสังคมคือ มันไม่มีใครอยากจะช่วยกันแล้วไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามันปล่อยให้เกิดสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆหรือพี่บวงคิดว่ามันไม่กระทบความเมตตาช่วยเหลือของผู้คนในสังคม ผมคิดว่ากระทบ กระทบนะ ควรจะผิด มันก็ ผิดกฎหมายนะ มันจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์ของกฎหมายยังไงวะ ก็แค่การที่มึง ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานว่านี่ไม่ใช่ลูกมึง การที่มึงเช่าเด็กมาอุ้มก็เป็นการเหมือนใช้งานทารกใช้งานเด็กแล้ววะไอ้เชี่ยเข้าขายค้ามนุษย์อะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นอีกเคสหนึ่งสมมุติว่าเป็นลูกมึง แล้วมึงอุ้มลูกมึงจริงๆมาพ่นไฟอย่างนี้ไม่ผิดนะ ได้ไหม อย่างนั้นมันควรจะผิดปะวะ คนก็ด่าอีกว่า ไอ้เชี่ยแล้วลูกมึงไม่โดนเดี๋ยวก็โดนไฟคลอกหรอกมึงเป็นแม่มึงเป็นเฮียอะไรแล้วต้องอุ้มลูกอะมึงเอาลูกใส่ตะกร้าแล้วแบบวางไว้ข้างๆแล้วมึงมาแสดงโชว์ไม่ได้เหรอมึงแบบว่ามึงช่วยคิดเพิ่มขึ้นหน่อยนะสังคมมันก็ตั้งคำถามกลับไปได้ไงใช่ไหมล่ะ อืม ได้ไหม ไม่ใช่แบบว่าแบบไม่มีเงินซื้อตะกร้าจนอ่ะ มันจนมากเลย แล้วผัวก็ทิ้งอ่ะทำไงอ่ะ พี่บวงให้ตังค์ จะ ไหม ให้ไปเอาลูกไปวางไว้ข้างถนนก็เดี๋ยวก็ด่าอีก มันก็ต้องอุ้มอ่ะ พี่บวงเดินผ่านเจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสาสวยอุ้มลูกทารกพ่นไฟพี่บวงให้ติ๊บไหม ไม่ให้นะ ทำไมพี่บวงไม่สงสารคนเหรอ มันก็ปกติผมก็ไม่ได้ให้อะไรเท่าไหร่อยู่แล้วอ่ะ เรารู้เท่าทันอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆแบบว่าเวลาไปนั่งตามร้านอาหารมีเด็กๆมาขายของอะไรเงี้ยอาจจะซื้อ อุดหนุนหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยแบบว่าของแลกของ แบบว่าเด็กแบบพี่ครับเนี่ยน้ำส้มคั้นสดเลย กูแดกเข้าไปก็คือมึงเพิ่งซื้อมาจากเซเว่นแล้วเอามากรอกเลยแบบเนี้ย แต่ก็ซื้อนะ อย่างน้อยน้องก็คือทำมาหากิน เรียกว่าซื้อมาขายไป ไม่มีไม่มีการหลอกอะไรทั้งสิ้น ขายด้วยมารยาทตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง อันนี้ยังถือว่าอุดหนุนได้พี่บวงไม่คิดว่าเป็นการหลอกนะ อย่างน้อยๆมันก็ขายของอ่ะใช่ พี่บวงเคยไหมซื้อของช่วยคนโดยที่ตัวเองไม่แดกเลยซื้อมาทิ้งอะเคยทำไหม เคย แล้วเลิกทำไหมหรือว่ายังทำต่อไป ก็ยังทำนะ แต่มันนานๆทีอ่ะแบบมันแบบป๊อปอัพอีเวนต์อ่ะปีหนึ่งเฉลี่ยมันก็ทำแบบครั้ง2 ครั้งครั้งหนึ่งแบบ ทำน้อยนะ 40-20อะไรเงี้ยกูเลยแบบมันไม่ได้อะไร แต่กูก็คือมันก็อยู่ในหลักการที่ว่าอย่างน้อยๆเขามีของมาขายไง อืม ถ้าเราจะไม่ซื้อก็แค่ไม่ซื้อแบบนั้นปะ ใช่ใช่ใช่ผมก็มี อืม เล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะดูความเหมาะสมคือผมอะอยากช่วย แต่ว่าเงื่อนไขผมคือ ถ้ากูจะช่วยคือกูต้องกินด้วย กูถึงจะซื้อ ถ้ากูซื้อแล้วกูไม่กินกูก็ไม่ซื้อ อย่างน้อยก็คือแบบวินวินทุกฝ่าย อันนี้แบบว่าเรียกว่าเป็นบาร์ต่ำสุดของผม แล้วถ้าเกิดมาขายแบบโอเวอร์โอวังอะแบบกูรู้เลยว่ามึงไปรับมา20อะแต่ว่ามึงขายกู250แบบเนี้ยก็ไม่ได้แดกกูไอ้เหี้ยมันก็เรียกว่ามันโขกราคาเกินไปพี่บวง มันได้ผมจำได้ถึงเคสหนึ่งตอนผมเด็กๆแถวบ้าน แบบนี้ควรจะผิดกฎหมายไหมพี่บิ๊ก ยังไง คือมีผู้ชายคนหนึ่งที่ก็รู้กันแทบจะทั้งตลาด ตอนเช้าเขาจะเดิน พี่เผือเล่าแล้ว จากบ้าน เดินมาที่หน้าตลาด พอถึงหน้าตลาดปุ๊บคาน คานจากหน้าตลาดไปถึงท้ายตลาด แล้วก็คานกลับมา รับเงินจากคนที่แบบให้ แล้วก็ลุกขึ้นมายืนแล้วเดินกลับบ้าน อันนี้ผิดกฎหมายไหม คือผมไม่รู้ว่ามันมีกฎหมายครอบคลุมไหม แต่ถ้าเกิดว่าถามในมุมผมอะมันควรจะผิดกฎหมาย
ผมไม่อยากผมคิดว่าการกระทำแบบนี้ ไม่ควรจะได้รับอนุญาตให้ทำต่อ อืม แล้วมุมพี่บ่งคิดว่ามันเป็นอิสรภาพในการแสดงออกไหมก็คือ กูก็ขายบุญมึงไงสำหรับใครที่มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามึงทำบุญทำทานกับคนยากไร้คนพิการเนี่ยมึงขึ้นสวรรค์ไปชั้นสูงเลย มึงได้แบบหลายกลับเลยอ่ะก็คือเขาก็แฮปปี้ไงเขาก็ให้ตังค์มา มึงได้ตังค์ส่วนมึงก็คือเป็น acting skill ไงพี่บ่งหรือพี่บ่งมองมุมนี้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความสบายใจ คือผมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันควรจะแบบว่ามีขอบเขตอยู่ตรงไหนอ่ะมันไม่รู้เลยฮะ ถ้าสมมติพี่บ่วงเป็นตำรวจอะเป็นอำนาจอยู่ที่พี่บ่วงอะพี่บ่วงเป็นเจ้าเมืองอะจับไหมไอเฮียคานไปคานมาเนี่ยแล้วก็เดินกลับบ้านแบบสบายๆเจ้าเมืองจับไหม ก็ถ้ามันมีข้อกฎหมายที่มันผิดก็คงจะจับแหละ ไม่มีข้อกฎหมายด้วยทำได้ แต่ว่าอำนาจอยู่ที่พี่บ่วง ถ้าทำได้ก็ไม่จับนะก็ไม่รู้ว่าจะจับข้อหาอะไร แต่ถ้ามันผิดกฎหมายจะจับ พี่บ่วงคือชัดเจนเลยว่าใช้กฎหมายเป็นเส้น อ เชี่ยพี่บ่วงแม่งควรจะเป็นแบบผู้แพ็กสันติราษฎร์วะไม่น่าเป็นสตรีมเมอร์เลย น่าเล่นการเมืองนะ เป็น พี่บ่ว ไม่ ง ได้หรอกแล้วโดนบีบออก ผมไม่รับสวยเลย เรื่องมั่วซั่วตัวเหล็งเนี่ย ผมเหลืออีก2ข้อสุดท้ายอันเมื่อกี้คือเรื่องที่6เราเหลือเรื่องที่7และเรื่องที่8แต่ผมจะบอกให้ว่าเรื่องที่8นี่เด็ดมาก แต่ว่าเราไปเรื่องที่7ก่อน เรื่องที่7คือข่าวที่เพิ่งออกมาภายในวันนี้คือข่าวจากเมืองนอกจากเกาหลี พี่โบงยังจำคุณคิมซูฮยอนได้ไหมดาราหนุ่มรูปหล่อ จำไม่ได้ก็ต้องได้แหละ ตอนนี้เป็นข่าวดังเลยกลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมจำได้ว่าเราคุยกันครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยตอนที่ลุงจีมาเป็นแขกรับเชิญก็คือปีกว่าๆแล้วพี่บวง ปีกว่าๆแล้วที่คุณคิมซูฮยอนเนี่ยโดนสังคมทั่วโลก ลุมประนามจนหมดสิ้นทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือศาลพิพากษาคดีของคุณคิมซูฮยอนกับยูทูบเบอร์ชื่อดังช่องอะไรโคเลเคโลเฮียอะไรสักอย่างนึงก็ไม่รู้ชื่อช่องอะไรประมาณเนี้ยสรุปก็คือว่ามีหลักฐานหลายชิ้นที่ทางยูทูบเบอร์ที่เป็นคนโจมตีทางคุณคิมซูฮยอนเนี่ยเป็นหลักฐานเท็จหลักฐานปลอมใช้ AI สร้างพี่บวงแม้เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เคลียร์คัดว่าคุณคิมซูฮยอนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหมในการที่จะทำให้แฟนเก่าเขาก็คือคิมแซรอนเนี่ยต้องจบชีวิตตัวเองอันนี้อาจจะเคลียร์คัดไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือไม่ใช่ทุกเรื่องที่เขาถูกกล่าวหานะเขาเป็นผู้ผิดมีหลักฐานเท็จจำนวนมากความเห็นมาฮะจามันก็เรียกว่ามันก็ซวยสำหรับตัวดาราพี่คิดว่าโอกาสที่เขาจะกลับมาอยู่ในวงการได้แม่งมีไหมผมว่าต่อให้ไอแนวเนี้ยเวลาโดนเรื่องแบบเนี้ยต่อให้มันเคลียร์ชื่อเสียงตัวเองแล้วโอกาสที่จะกลับมาได้มันก็มีนะผมว่ามันไม่เชิงแบบ 0% เลยแต่มันน้อยถ้าถามผมนะผมคิดว่าถ้าเรื่องมันเคลียร์กลับมาได้นะเว้ยอย่างตัวอย่างเลยก็คือตอนเนี้ยพี่บ่งทราบว่าพอมันเกิดเรื่องใช่ไหมแบรนด์ดังๆที่เคยจ้างเขาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ถอนหมดเลยถูกปะตอนนี้มี1แบรนด์ที่ญี่ปุ่นเอาเขากลับมาแล้วนะแล้วขึ้นป้ายเขาคนแรกเลยคือขึ้นรูปเลยบอกกลับมาแล้วผมว่าถ้าข้อเท็จจริงมันปรากฏแม้ในสังคมไม่ว่าจะญี่ปุ่นเกาหลีหรือเอเชียมันจะมีคนที่มันใช้อารมณ์ในการตัดสินเยอะแต่ผมคิดว่าคนที่มันอยู่ในอุตสาหกรรมมันแยกแยะได้แล้วถ้ามันได้มีโอกาสกลับเข้ามาคุณก็โชว์ผลงานของคุณแล้วก็ทนแรงกดดันไปผมว่ากลับมาได้ด้วยมันอาจจะไม่สามารถกลับมาได้แบบเป็นพระเอกบริสุทธิ์รูปหล่อ 100% แล้วก็เป็น the best หรือว่าทุกแบรนด์จะวิ่งเข้าหามันเดิมอันเนี้ยกลับมา 100% ผมว่ากลับมาไม่ได้แต่กลับมาในฐานะของดาราตัวเต็งผมว่าทำได้นะในมุมผมใจผมมันไม่ได้ติดค้างขนาดนั้นถ้าสามารถเคลียร์คัทว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเลยแล้วเขาได้แสดงความรับผิดชอบไปแล้วเป็นการโดนแบล็กเมลจากฝ่ายหญิงอย่างเดียวอะไรเงี้ยสมมติว่าเรื่องนี้มันเคลียร์นะในฐานะของผู้ชมที่มีวุฒิภาวะผมว่าเขาแยกได้หรือพี่บ่งมองไง
พอมันใช้คำว่าวุฒิภาวะมาแปะเนี่ยมันยากเลยเลยมันไม่มันคือแล้วทีเนี้ยคำถามที่ผมสงสัยก็คือไอ้เรื่องที่เขาโดนกล่าวหาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงกี่อย่าง มันเป็นเรื่องเท็จกี่อย่าง เพราะว่าผมว่าหลักๆอ่ะที่มันผิดทั้งในทางสังคมด้วยแล้วก็ผิดทั้งในทางกฎหมายด้วยอ่ะมันคือการที่คบกันตั้งแต่น้องเขายังเด็กปะ อันนั้นคือเรื่องหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ อันนั้นคือเรื่องใหญ่ ตั้งแต่แบบว่ายังเป็นผู้เยาว์ เรียกว่า grooming ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเหมือนตัวผู้ชายเขาออกมายอมรับปะวะ อืม ตั้งแต่ยังไม่มีหลักฐานนี่ผมจำไม่ได้นะ อ่า ถ้าใครมีข้อมูลบอกได้นะครับ ผมจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนว่าคือเอาแค่ประเด็นเนี้ย ต่อให้ประเด็นอื่นมันจะหลุดอะแต่ประเด็นนี้มันก็ไม่หลุดแล้วปะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแฟกต์ที่ออกมาตอนนี้แฟกต์มันยังไม่ออกมาคือเรารู้แค่ว่าตัวยูทูบเบอร์ที่โจมตีเขาเนี่ยมีการใช้หลักฐานเท็จบางส่วน ปั้นหลักฐานปลอมขึ้นมาในการใส่สีตีข่าวให้เรื่องมันดูแย่ขึ้น สมมุติว่าอันนี้ไม่ได้สมมติอันนี้คือเรื่องจริง แต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเรื่องเดิมยังไม่ได้เคลียร์คือเขาไปยุ่งกับเด็กจริง แต่ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่โดนกล่าวหาว่าตัวเองหนีนู่นแบบนั้นไม่ซับพอร์ตแบบนี้ใช้ทีมกฎหมายเข้าไปบีบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นทุกเรื่องอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันก็ยังผิดแล้วก็กลับมาไม่ได้ ถ้าไอ้เรื่องมีความสัมพันธ์กับเด็กมันเป็นเรื่องจริงถูกไหมพี่บุ๋งจะบอกแบบนี้ ไม่ผมจำไม่ได้อะแต่ว่าจำได้ว่าเหมือนเขาออกมายอมรับปะวะ เขาออกมายอมรับ อั เห น รอ เนี้ยคือ เขาไม่ได้ออกมายอมรับพี่บุ๋งเขาปฏิเสธตลอดกูจำได้ หรอ ตอนที่เขาแถลงร้องไห้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเขาคบเฉพาะตอนที่อายุเกินแล้วอะไรประมาณนี้พี่บวง ทีนี้เราไม่รู้ไงว่าหลักฐานเท็จอะที่มันปั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของหนี้หรือเงินอย่างเดียว หรือมันเป็นเรื่องหลักฐานว่าเนี่ยก็เพราะว่ามึงใส่หมวกใบนี้ตอนปีนี้เป็นหลักฐานว่ามึงคบกับน้องเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยรูปภาพ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ปฏิเสธได้ว่าไอ้เรื่องที่คบกันตอนเด็กไม่ใช่เรื่องจริง คือผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้พอความจริงออกมาแล้ว มันก็ไม่มีอะไรมองยากก็คือมองเป็นสองก้อน ระหว่างก้อนของคิมแซรอนว่ามีอะไรเป็นข้อเท็จจริงบ้าง ความผิดอะไรที่เขาทำแล้วมึงก็มองว่า แต่ว่าไอ้ฝั่งที่โจมตีอ่ะมึงก็เล่นสกปรกแล้วก็ควรจะโดนข้อกฎหมายหรือว่าการลงโทษทางกฎหมายไป เพราะว่ามันไม่มีความชอบธรรมอะไรเลย ที่มึงจะปั้นหลักฐานเท็จที่จะสุมไฟให้เขายิ่งแย่ขึ้นไปอีกก็คือ ผิดสองฝ่าย อันนี้คือแบบว่าโดยเบสิกพื้นฐานจากเท่าที่เรารับรู้ข่าวตอนนี้ ได้ไหม คือผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ผิดเรื่องคบกับเด็กคบกันตอนผู้หญิงก็บรรลุนิติภาวะแล้วเขาผิดเรื่องไหนนะ ผิดเรื่องที่ ที่เป็นประเด็นใหญ่ๆมันก็ไม่น่ามีประเด็นไหนแล้วปะวะ ประเด็นที่เป็นอีกประเด็นใหญ่ก็คือว่าการที่คิมแซรอนเนี่ยเขาพลาดไปมีอุบัติเหตุจากการที่ขับเมาแล้วขับ แล้วไปชนเสาไฟฟ้าจนตัวเองสูญเสียงานทุกอย่าง เพราะว่าประเทศเกาหลีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก แล้วพอตัวเองสูญเสียทุกอย่างเนี่ยไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือการผ่อนปลนหนี้ที่ตัวเองมีจากทางต้นสังกัด ซึ่งก็คือแฟนเก่า และหนำซ้ำยังถูกแบบว่าเมินเพิกเฉย จนเกิดเป็นความเครียดความกดดันทำให้น้องเขาต้องจบชีวิตตัวเอง อันนี้คือส่วนที่สองที่คนมองว่ามึงใจร้ายใจดำมากในฐานะของคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นเจ้าของบริษัทอะไรประมาณนี้พี่บวง อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่ง คือก็คือผู้หญิงเมาแล้วขับ แล้วเป็นหนี้แล้วมาขอให้ผู้ชายช่วย ผู้ชายไม่ช่วย ผู้ชายใจดำ อันนี้คือที่สังคมเขากล่าวหาไง มันไม่ควรจะด่าผู้หญิงหรอว่ามึงไปขับเมาแล้วขับทำไมอ่ะ ก็เนาะถ้าเกิดว่าคำนี้ไปคนเรามันก็ทำผิดพลาดได้เขาก็รับผิดชอบแล้วเขาไม่ได้ไปชนความเสียหายอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้คือตัวน้องเขาก็คือเป็นเด็ก แล้วก็อาจจะเพิ่งเคยเมาเหล้าทำผิดกฎหมายเล็กน้อยตัวเองอยากปรับตัวอยากกลับเข้ามาในวงการอยากจะทำงานให้มากขึ้น ก็ไม่มีใครว่านี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้ชาย แต่ว่านี่คือนี่กับทางตัวบริษัทหรือว่าเอเจนซี่ที่เขาดูแลอยู่อะไรประมาณนี้มั้งแล้วน้องแบบว่าหมดสิ้นทุกขนทางก็เลยคือ
พอเราพูดไปเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าเป็น emotional blackmail ไหมประมาณนี้ไหมพี่บวงเราจะพูดแบบนี้ ก็คือสรุปว่าผู้ชายก็ต้องยอมยกหนี้ให้หรือว่ายอมผ่อนหนี้ให้ใช่ไหม ถ้าอยากจะช่วย อืม อ่า ก็คือไม่ช่วยไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่ามึงใจดำมึงควรจะ มึงควรจะช่วยแฟนเก่ามึ ไม่ งหน่อ มี ย โอกาสในชื่อเสียงอะไรแบบนี้ แล้วน้องเค ไม่ รีย ใช่ ด แฟนด้วยเป็นอดีตแฟน เป็นแฟนเก่า ก็คือ พอมึงเป็นพระเอกแบบว่าหน้าทองหยกแล้วอะคนมันสังคมมันกดดันคาดหวังว่ามึงจะต้องเป็นเทพบุตรด้วยไงไอ้เชี่ยมึงเข้าใจไหมแฟนคลับมึงแบบ โอ้โหมึงเงินมึงเยอะขนาดนี้มึงเล่นเรื่องหนึ่งมึงได้เป็น100 ล้าน แบบยืดหนี้10 ล้าน20 ล้านให้น้องเขาสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสังคมเขาก็มองว่า มึงใจร้ายใจ เขามอง ดำ ว่าที่ต้องเมาเพราะเสียเรื่องผู้ชาย อันนี้ อ๋อ คื คือ อถ้าสมมุติว่าผมอกหัก ผมโดนผู้หญิงหักอก แล้วผมเมาขับรถชนคนตาย คือฟังขึ้นว่าผมต้องเมา ผมว่าฟังไม่ขึ้นเหตุผลของการเมาแล้วขับ แล้วชน อันนี้ฟังไม่ขึ้นว่าจะเมาเรื่องอะไร อันนี้ฟังไม่ขึ้นในมุมผมนะยังไงพี่บวง ก็ผมเห็นหลายคนบอกให้ผมไปนั่งอ่านข่าวใหม่ ผมน่าจะมั่วแล้ว แต่ผมจำได้แม่นเลยว่าไอ้เมาแล้วขับแน่ๆน้องผู้หญิงเป็นคนทำ ใช่ใช่ แล้วมันมั่วตรงไหนก็เราก็พูดเรื่องประเด็นแรกก็คือเรื่องคบกันก่อนที่น้องผู้หญิงจะบรรลุนิติภาวะแต่มันจบไปแล้ว เราเคลียร์กันแล้วว่าไม่ใช่ แล้วมาประเด็นที่สองก็คือน้องผู้หญิงเมาแล้วขับ แล้วคนบอกว่าข้อมูลมั่ว อันนี้มั่วเหรอไอ้น้องผู้หญิงเมาแล้วขับเนี่ย ไม่มั่วดิอันนี้ ถ้าเมาแล้วขับถูกแล้วมันมั่วตรงไหนนี่ มั่วเรื่องเงิน ผมงง เรื่องเงินนี่ยังไง เรื่ มั่ อ ว ง ยั เงิ ง น ไง เรื่องเงินมั่วยังไง ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเลยนะหรือว่าเอาหมายถึงอะไรคือเป็นหนี้หรืออะไรอย่างนี้เหรอมั่วเรื่องหนี้ยังไง แต่บวงไม่รู้ด้วยซ้ำผู้ชายมันเป็นเจ้าของสังกัดที่ออกเงินให้ก่อนแล้วมาเก็บเปี้ยงดอกเดียวเอ้าแล้วมันมั่วยังไงครับ ผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้ให้ข้อมูลผิดนี่ มันก็หมายความว่าผมไม่ได้มั่วปะอันนี้คือสรุปผมมั่วหรือคุณมั่ววะก็ผมยังไม่ได้พูดเรื่องที่มันเป็นข้อมูลผิดเลยอ่ะ อันไหนคือข้อมูลที่ถูกต้องถ้าเกิดว่าที่นำเสนอไปไม่ถูกต้องเนี่ยไอ้ที่ถูกต้องคืออะไรฮะให้เวลาพิมพ์ ก็ไม่ได้ว่าเรื่องขับเมาแล้วขับมั่วผมก็ถึงได้ถามไงถ้าเรื่องเมาแล้วขับไม่มั่วแล้วเรื่องไหนมั่วเพราะผมเพิ่งพูด2 เรื่องนึกออกไหมสรุปใครต้องไปอ่านข่าวใหม่ คือโอเค อาจจะเข้าใจผิดหรือว่าอ่านข่าวมาผิดได้ สิ่งที่ผมต้องการคือข้อเท็จจริง ไอ้ที่มันไม่มั่วอันไหนเอาอันไม่มั่วมา ก็ ง พี่ งแล้วทีนี้ ก็พี่เอียงไปทางฝั่งชายมั้งมันเลยเหมาว่ามั่ว what ยังไม่ทันเอียงเลยก็ ผม คุย เอียง ไป ไปทางฝั่งชายยังไงครับ คุยไป ไอ้เรื่องที่ว่าผู้หญิงเมาแล้วขับเนี่ยมันเป็นแฟกต์ไหมคือผมบอกว่าผู้หญิงเมาแล้วขับ ก็คือผมเอียงไปทางฝั่งชายแล้วเหรอ ผมรออันนี้เรื่องนี้ไม่รีบ ถ้ามันผิดพลาดอะไรยังไงcorrect ผมได้ผมไม่มีปัญหา เราจะได้เข้าใจถูกร่วมกัน ก็เมนต์บนมามันมีข่าวว่าคิมซูฮยอนและค่ายโกลเมดัลิสมีส่วนในการกดดันคิมแซรอนอย่างหนัก เรื่องการชำระหนี้สินเหล่านี้ ก็ยังไม่ได้มั่วนะคืออันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลย แต่ว่าผมก็พูดถึงว่ามันมีเรื่องของปัญหาของเงินไงแต่ว่าไม่ได้ลงดีเทลอันนี้ผมยังไม่ได้มั่วเลย ก็ นะ คื เรื่อ อง ตะ นี้ กี้เราบอกว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเมาแล้วขับ จนโดนแบนใช่ไหม แล้วก็โดนค่ายฟ้องร้องโดนสัญญาต่างๆ ทับถมเป็นหนี้แล้วปรากฏว่าผู้ชายไม่ช่วยไม่ใช้อำนาจของตัวเองในฐานะที่เป็นเจ้าของค่ายอะไรเงี้ยก็คือในสิ่งที่ผมพูดแบบรวมๆไม่ได้ลงดีเทลอันนี้มั่วตรงไหนอันนี้ไม่มั่วเหรอเอารอข้ออันนี้ไม่ถูกเหรอหรือมั่วเมาแล้วขับโดนปรับสังกัดบอกจะออกให้จริงแต่มาเก็บเงินทีหลังแถมเก็บดอกสังกัดดองงานน้องไม่มีจ่ายน้องไม่ได้ขอให้ผู้ชายช่วยเนี่ยเรื่องราวมันประมาณนี้เลยที่ผมจำได้คือน้องไม่ได้ขอให้ผู้ชายช่วยแต่ที่ผมจำได้ผมจำได้ว่าน้องมีพยายามโทรติดต่อแฟนเก่าแล้วแต่โดนตัดสายอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเท็จจริงนะแต่ว่ามันเป็นข่าวที่ตอนนั้นมันออกมาว่าน้องคิมชาลอนมีพยายามจะขอความช่วยเหลือแล้วแต่ว่า
ถูกปฏิเสธ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเป็นแฟกต์แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันคุยกันแบบนี้จริงๆเว้ยเมื่อปีที่แล้วอะไปย้อนดูได้ ก็คือมันก็เลยไม่รู้ไงว่าไอ้ที่จะโทรไปคุยเนี่ย มันคุยเรื่องอะไรมันเรื่องนี้หรือมันมีเรื่องอื่นด้วย อืม ก็คือเราก็อยู่ห่างไกลนะเพียงแต่ ท้ายที่สุดแล้วอะแฟกต์จะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย ผมก็อยากจะให้ข้อเท็จจริงมันเป็นสิ่งที่อยู่บนหน้าสื่อมากที่สุดไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนก็ตาม คือไม่ใช่ว่าจะไปแบบปลุกปั้นจนแม่งเลวแบบโอ้โห100%เลยแต่ถ้าเกิดเขาเลว100%ก็คือเลวก็ไม่มีปัญหาผมไม่ได้จะเข้าข้างผมไม่ได้รู้จักคิมแซยอนผมไม่เคยดูหนังแม่งด้วย เพียงแต่ว่า พอมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ก็คือศาลออกมาตัดสินว่ายูทูบเบอร์ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการโจมตีเนี่ยมีการสร้างหลักฐานเท็จเนี่ยมันก็ต้องโฮแบ็กนิดนึงว่าไอ้เหี้ยแล้วกี่ชิ้นอะที่มึงปั้นลงไปแล้วอะไรที่มันเป็นความเป็นธรรมที่คิมซูยอนจะมีในสังคมนี้อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเรสกับสังคมมากกว่าแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนอกจากนี้ยังอ้างว่าคิมแซรอนได้พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือทางการเงินจากคิมซูยอนเนี่ยคนนี้บอกว่ามีการอ้างว่าคิมแซรอนได้พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือไอ้ข้างบนบอกว่าไม่มีการขอความช่วยเหลือคือไม่รู้ไงอันไหนมันแฟกต์แต่ก็คือผมไม่ได้พยายามจะปั้นอันไหนที่ผมรับข่าวสารมาผมก็มาพูดอีกทีหนึ่งไงเข้าใจไหมเนี่ยถ้ามันข้อมูลผิดก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนู้นไม่ใช่นะคะอะไรเงี้ยคือมึงเปิดมามั่วเชี่ยแล้วก็ไม่ให้ข้อมูลในใหม่สารก็ตบแม่งเลยดูเลี้ยงตัวผมจะไปข่าวสุดท้ายแล้วนะพี่บ่วงข่าวนี้นี่คนดูรับรองว่าเรื่องสุดท้ายที่ผมจะมานำเสนออันนี้เป็นเรื่องนอกจากวงข่าวสารแล้วพี่บ่วงหน้าเหมือนอยากจะเติมอะไรเติมไหมคือสุดท้ายมันก็บอกอะไรไม่ได้มากเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ข้อมูลที่บอกว่าโดนศาลตัดสินว่าเป็นข้อมูลเท็จมันมีอันไหนบ้างใช่เราต้องรอเขาเปิดก่อนมากกว่านี้มันยังพอเรียบเรียงได้บ้างว่าอ๋อตรงนี้เป็นข้อมูลเท็จนะอะไรอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่นี้เองคือหลายคนนี่อาจจะไม่ทราบก็คือยูทูบเบอร์โดนจับไอ้เหี้ยแค่นั้นเองที่ผมจะเล่าเพราะว่าที่ติดใจมันคงจะเป็นประเด็นที่ว่าผู้ชายบีบผู้หญิงในเรื่องนี้มากแค่ไหนซึ่งสำหรับผมก็มึงเป็นหนี้อ่ะมึงก็ต้องจ่ายหรือเปล่าก็ถ้าสมมุติว่ามึงจะขอผ่อนผันมันก็เป็นเรื่องของเจ้าหนี้ว่ามันจะผ่อนผันได้ไหมอ่ะมันก็แค่นั้นอ่ะคุณลองนึกภาพแล้วเป็นแฟนเก่าด้วยคุณลองนึกภาพว่าคุณเป็นผู้ชายคุณมีแฟนคนหนึ่งคบกันเมื่อแบบว่ากี่ปีที่แล้ว3 ปี5 ปีที่แล้วแล้วก็เลิกกันไปแล้วคุณก็มีแฟนคนปัจจุบันอาจจะแต่งงานเป็นเมียกันแล้วแล้วคนเก่าไม่ใช่หนี้คนเก่ามาขอผ่อนผันคุณก็ให้เมียคุณว่าไงอ๋อมึงยังมีใจให้อีนั่นอยู่เหรอเนี่ยคุณสวยไหมใช่คือพอเราไม่ได้เป็นตัวเขามันมีหลากหลายบริบทมากที่เราไม่สามารถนึกได้ออกเลยว่าเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรแล้วอันไหนเป็นข้อมูลเท็จข้อมูลจริงแต่การที่มีคนโจมตีเขามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคิมแซโลนไม่น่าสงสารผมว่ามันยังสะเทือนใจจนถึงทุกวันนี้เพียงแต่ว่าพอมันมีข่าวว่ายูทูบเบอร์โดนจับมึงต้องโฮแบ็กหลากหลายข้อมูลที่เราซึมซับกันมาผ่านข่าวที่มันมั่วซั่วตัวเหล็กกันมาเยอะมากแค่นั้นเองคือปัจจัยที่ผมต้องการจะสื่อว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้าข้างกันเลยเพราะว่าเราอยู่ไกลมากไอ้ที่เราเป็นแค่คนเทคข้อมูลอ่ะใช่ผมว่ามันก็น่าเป็นเรื่องกูมมิ่งอะไรอย่างนี้แหละมั้งที่เขาว่าน่าจะโดนกดดันเรื่องสุดท้ายเรื่องที่8นี่เข้าเรื่องสุดท้ายคืออาทิตย์นี้เนี่ยผมได้รับการติดต่อจากบุคคลคนหนึ่งเขาเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของผู้วิเศษเมืองไทยผมไม่พูดว่าเจ้าไหนแต่เราเคยพูดไปถึงหลายเจ้าแล้วคือเราเคยเดาและตั้งสมมุติฐานไว้ในหลายๆเคสว่ามันเป็นแบบนั้นไหมมันเป็นแบบนี้ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ความเป็นจริง
แต่สิ่งที่ผมได้รับการยืนยันก็คือว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมีคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่าวงในอ่ะทำงานกับผู้วิเศษเลยพี่วงทำงานมาหลายปี แล้วเขาเนี่ยเป็นแฟนช่องพี่บวงเขาเคยดูพี่บวงเล่น .a มาก่อน ติดตามมานานนะ แล้วพอเขามาเจอพอดแคสต์เราเนี่ยเขาก็เลยมาดูว่าเรามีนำเสนอในเรื่องของผู้วิเศษไปหลากหลายคนนะ แต่ว่าในมุมเขาอ่ะเขาต้องการจะมาบอกว่าไอ้ที่พี่2 คนตั้งสมมุติฐานเดาๆกันไว้ไอ้ชื่อเรื่องจริงว่ะพี่ แล้วผมจะมายืนยันด้วยตัวผมเองเขาก็ให้ข้อมูลว่าในเรื่องของผู้วิเศษเนี่ยมันมีการเตรียมมันมีทีมงานที่ทำกันเป็นกิจจลักษณะแล้วเขายืนยันเพราะว่าเขาคือหนึ่งในนั้น ไม่ว่าจะเป็นการโชว์พลังแบบว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาหาแบบไม่มีการนัดแนะมาก่อน หรือการโทรเข้ามาในไลฟ์แล้วแบบไม่มีการนัดแนะแล้วสามารถพูดดาวเปี้ยงพ่อมึงชื่อนี้แม่มึงชื่อนั้นลูกมึงป่วยป้ามึงกำลังมึนอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันมีการเตรียมหมดไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวล็อกส่วนตัวเดินไปนู่นไปนี่แล้วไปเจอของวิเศษตกอยู่ตรงนั้นอะไรเนี้ยทีมงานบอกกูนี่แหละเป็นคนเอาไปวางไอ้เหี้ยแล้วกูก็เลยถามไปว่าเฮ้ยไอ้พวกสายไลฟ์แบบเวลาโทรเข้าไปปรึกษาอย่างเงี้ยมันสามารถเตรียมได้เหรอเขาบอกว่ามันไม่ยากเลยพี่คือก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอ่ะเนื่องจากเขาเป็นผู้วิเศษอยู่แล้วเขาดังอยู่แล้วเขาก็จะมีคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะมาดูดวงหรือว่าให้ผู้วิเศษเนี่ยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดขึ้นมาว่าชีวิตเขามีอะไรบ้างพอคนพวกเนี้ยเขาเข้าหาเนี่ยมันก็จะมีทีมงานเนี่ยในการจดบันทึกชื่อไว้แล้วก็ไปทำกันบ้านว่าชื่อนี้มีโพสต์อะไรข้อมูลอะไรในอินเทอร์เน็ตบ้าง1 2 3 4แล้วก็จะนัดวันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไลฟ์นะคุณสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้คือมันมีแม้มันจะเป็นรายการไลฟ์แม้มันจะโทรเข้ามาสดๆแต่ว่าในทางหลังบ้านเนี่ยเขาจะมีเตรียมไว้ยกตัวอย่างเช่น10 ถึง 20รายชื่อสมมุติแล้วพอมึงโทรมาสมมติว่ากูกำลังนั่งรออยู่พี่บวกรับสายรับปึ๊บมาเขาแนะนำตัวพอมาชื่อนี้ปุ๊บเนี่ยหลังกล้องเนี่ยมีรายชื่ออยู่แล้วว่าอ๋ออีป้าคนนี้อายุ47 ปีน้องสาวเนี่ยเป็นอัมพาตเชี่ยอะไรเงี้ยก็จะใส่ไปแบบว่าเหมือนกับว่างงเป็นไก่ตาแตกหรือกรณีของคนที่มีชื่อเสียงหรือดาราที่ออกมายืนยันว่าเอ้ยเฮียของจริงกูเคยดูอันเนี้ยมันไม่มีทางรู้ไอ้หลังบ้านบอกว่าคือพี่คนที่มันมีชื่อเสียงอะข้อมูลของมึงอะมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะอยู่แล้วแล้วพอมึงเป็นคนที่เชื่อเนี่ยไอ้ฝั่งผู้วิเศษเนี่ยพอมันเป็นผู้วิเศษที่มีความนับหน้าถือตาหรือมีชื่อในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลอะไหลเข้ามาเป็นเหมือนกับว่าแบ็กดอร์ด้วยคือเป็นข้อมูลลับด้วยว่าเฮ้ยอันนี้นะเขามีปัญหากับแฟนเก่านะมีปัญหากับนู่นนี่นั่นนะนี่แหละก็คือเก็บเป็นวัตถุดิบแล้วพอไปเจอข้างหน้าปุ๊บก็เลยดีดโพขึ้นมาแล้วแฟนเก่าคนนั้นล่ะพอเรื่องนี้ปุ๊บคนที่ฟังก็เฮ้ยกูไม่เคยเล่าเรื่องแฟนเก่านี้กับคนข้างนอกเลยนะมีเฉพาะเพื่อนสนิทกูรู้ก็คือนั่นแหละแม่งไหลมาจากเพื่อนสนิทนั่นแหละไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยส่วนในเรื่องการโทรไลฟ์เนี่ยกูก็ถามต่อว่าแล้วคนที่โทรไลฟ์มาแล้วไม่ได้เป็นคนเตรียมทำยังไงเพราะว่ามึงมีเซตที่เตรียมที่มันดูโหดดูมีพลังถูกไหมแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันจะมีเบอร์ที่มันไม่ได้เตรียมโทรเข้ามาแก้ปัญหายังไงไม่ยากถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักหรือว่าเป็นการ walk in มาแบบว่าเจอกันซึ่งหน้าในช่วงเวลากำลังถ่ายรายการอยู่เนี่ยถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลคุณก็สอนธรรมะไปดิมันก็จบแล้วไม่บวงไอ้เชี่ยมันจะไปยากอะไรมันก็พูดสอนธรรมะมันก็จะมีเซตอยู่แล้วว่ามึงก็ปล่อยวางความอะไรเงี้ยก็เอามา1 2 3 4มันก็ภาพรวมมันก็ดูดีก็เรียกว่าแบบเบลอๆตีเนียนๆไหมเนี่ยผู้วิเศษอยู่ที่ไหนสแกมเมอร์อยู่ที่นั่นกูบอกเลยยืนยันคำเดิมพี่บวงเป็นไงเรื่องนี้มีคอมเมนต์ ก็ไม่รู้จะพูดไงมัน
แต่ว่าสิ่งที่ผมจะฝากไว้อีกนิดนึงก็คือว่า มันมีอีกหลายเรื่องที่มันพูดออกสาธารณะไม่ได้ เพราะว่ามันก็กระทบกับผู้คนหลายคน แต่ผมจะบอกเลยว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณรับรู้จากสื่อกระแสหลัก มันจะเป็นความจริง 100%เบื้องหลังมันยังมีอีกหลายเรื่องที่มันพูดไม่ได้ แต่ว่าหนักกว่าที่เราเข้าใจอยู่เยอะพอสมควรคือแม่งดาร์กมาก ผมหวังว่าสักวันหนึ่งอะผมจะสามารถเอาเรื่องนี้มาพูดได้ เพราะว่าผมนั่งคุยกับเขาไป2 ชั่วโมงยังถามแบบ ถามยิบถามยับเลยถามทุกเม็ดเลยพี่บวงไอ้เชี่ยหนักจริง หนักแบบ เรียกว่าไม่รอดทั้งขบวนการกูใช้คำนี้ได้กัน เรียกว่าปิดท้าย และไม่ใช่ทุกคนเป็นคนชั่วในเรื่อง มันมีบางตัวละครอะที่มันเป็นแพะที่มันโดนเล่นงานจากคนในทีม แต่ผมเปิดชื่อไม่ได้ แต่เอาให้คนไปนั่งคิดเล่นแบบว่าเซลๆแบบน้ำเดินนะพี่บวง ก็มีคำถามไหมนี่ผมจบเรื่องที่ 8 ของข้อมูลอันมั่วซั่วตัวเหลงในสังคมไทยในอาที่นี้แล้ว ไม่มีคำถาม ไม่มีคำถามเหรอ ผมก็คือมันก็รู้อยู่แล้วว่าคนเรามันแบบ มันมันไม่มีพลังวิเศษอะไรอ่ะ แต่มึงเชื่อไหม อันนี้ ว่า ผมก็เคยพูดอยู่หลาย ๆ รอบนะ ว่าจริง ๆ ไอคนประเภทเนี้ย ก็คืออากงผมไปแหละอากงผมเขาบอก พ่อ อืม ผมเป็นประจำเมื่อก่อน ทำไมเพราะอากงมึงทำอะไร อากงผมก็บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยเป็นผู้ช่วยผู้พิเศษ แล้วก็บอกพ่อผมบอกมึงอย่าไปเชื่อไอ้พวกเนี้ย กูเคยเป็นผู้ช่วยมาก่อน มันมั่วมาทั้งหมดอากงผมก็เคยทำมา ไอ้ อ้าว แบบผู้ช่วยผู้พิเศษไม่ใช่เป็นตัวผู้วิเศษไม่ใช่เป็นตัวผู้วิเศษนะ อ่า เป็นผู้ช่วยแล้วก็แบบก็ทำคล้ายๆที่พี่บิ๊กบอกกันแหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดขนาดนั้นน่ะแบบว่าก็เตรียมกันนู่นนี่นั่นพยายามหลอกให้คนเชื่อ อืม แล้วก็บอกพ่อผมไม่มีหรอกเรื่องพวกเนี้ย กูหลอกมาแล้ว แบบนั้นที่ ตอ มัน น นี้เขามาอยู่บ้านนะ ที่มันเศร้ามันคืออะไรรู้ไหมพี่บวง ที่มันเศร้าคือว่า ต่อให้มึงเป็นคนในขบวนการ มึงเคยเป็นคนทำอะมึงเป็นคนแบบว่า จดชื่อเป็นคนไปสตาร์ทดี้เพื่อมาให้ไอ้เฮียผู้พิเศษมึงเป็นคนคุยอะมึงไปคุยกับคนที่แม่งเชื่อนะไอ้เฮียคนที่แม่งเชื่อแม่งยังไม่เชื่อที่มึงเล่าเลย เขาบอกว่ามึง เนี่ย หลอก นี่ มึง คือ จะมาทำลายเครดิตคนอื่น ความบัดซบของสติปัญญาของผู้คนบางคนน่ะ คือต่อให้คนหลอกอะแม่งมาบอกว่า ทั้งหมดอ่ะมึงโดนหลอกอะแม่งยังไม่เชื่อเลยว่าแม่งโดนหลอก นี่คือมัน จริง มันเรียกว่ามัน เป็นงั้น จบแล้วมันคือมันคุยกันต่อไม่ได้แล้วยังต้องปล่อยเน่าตายแล้วมันไม่มีอย่างอื่นมึงเข้าใจไหม ไอสถานการณ์นี้กูก็เคยเจอกับตัวต่อหน้า จริงเหรอ เอ้าก็ที่กูเคยเล่าให้ฟังไง อ๋อเข้าใจละ กูยืนถือมือถืออยู่แบบเนี้ยแล้วกูบอก อันนี้หลอกใช่ไหมหลอกครับ อันนี้หลอก คนโดนหลอกยืนอยู่ข้างๆกู ยังบอกกูเลยบอกเขาไม่ได้หลอก ไอ้ เจอมาแล้ว เชี่ยแล้วใกล้ด้วยนะพี่บวง คนใกล้สัตว์เลย ให้กูทำไงกูก็ทำอะไรไม่ได้ กูก็แบบ fuck this shit man cut that shit for real on God bro กูบอกให้ว่า ไอ้เชี่ยถ้าเป็นสมมติเป็นภรรยากูนะ นี่คือเส้นขาดเลยกูอดทนได้หลายเรื่องมาก แต่ถ้าเกิดว่ามันมาถึงจุดที่แบบว่าเช็ดแม่สมองไม่ไปแล้วกูตัดง่ายมากเลยชีวิตกูเรื่องเนี้ยแม่งแบบสร้างปัญหาแบบตามมาอีกยุบยับในชีวิต เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่าง หรือว่าผมเล่าเรื่องผู้พิเศษนี่พี่บอกว่าผมแบบว่าไม่ได้เปิดเผยเลยนะไม่มีใครรู้นะพูดถึงใครนะเรียกว่าพูดถึงดาวอัสตราได้ไหม ก็ต้องเดากันเอาเองครับ ไม่ชัดนะ แบบว่าค่อนข้างคลุมเครือนะ ไม่ชัด ไม่ชัดนะ ไม่มีทางรู้ว่าพูดถึงใครนะโอเค แต่ถามเจาะจงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรู้ตัว ถ้าเจาะจงเข้าไปอีกนิดไอ้เชี่ยจริงๆผมอยากเล่ามากเลยว่าเพราะสิ่งที่ผมรู้อ่ะ หัวล้านเปล่าเอางี้ก่อนหัวล้านเปล่า ไม่ตอบ ผมไม่ตอบครับ ไม่ตอบ ไม่ตอบ ผมไม่ตอบ เดาเอาเองว่าหัวล้านหรือเปล่า ผมไม่ตอบไม่ได้ โอ้ยหัวล้านหรือเปล่านี่ตัดไปได้หลายคนแล้วนะ เดี๋ยวแม่ง ถ้าตอบมาเนี่ย แต่แม่งตีสโคปลงมาแล้วมันจะเริ่มซวยแล้ว แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะที่ทุกอย่างมันจบแล้วเล่าได้ แต่ผมต้องรอวันนั้น แล้วมันโอ้โหมันเชื่อมโยงไปหลากหลายสถาบันมากกูบอกเลยไอ้เชี่ยเรื่องเนี้ยแต่ว่าโอเค มันเป็นยวงเลยนะ อันนี้เรียกว่ามันเป็นยวง
เท่าที่ผมอยากจะนำเสนอหรือว่าสรุปสุดท้ายก็คือว่า มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมเพิ่งจะมีโอกาสได้คุยกับคนที่ทำงานข้างในจริงๆแล้วน่าเชื่อถือจริงๆว่า อืม กูมั่นใจว่าไม่ใช่มั่นใจกูรู้โดยแฟกต์ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ทำงานอยู่ข้างในเพราะว่ากูเห็นเขาตามสื่ออะไรเงี้ยเขาเคยให้สัมภาษณ์แล้ว แล้วมันก็เป็นการยืนยันว่าไอ้เหี้ยพวกผู้พิเศษเนี่ยมันใช้เทคนิคทั้งนั้น มันไม่มีคำว่าผู้พิเศษก็อยากจะฝากเตือนน้องๆหนูๆพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังอยู่ว่า เราช่วยก้าวออกจากการเป็นปาตีนให้เป็นแบบว่าโฮโมเซเปียนทันทีไอ้เหี้ยเราต้องพัฒนาสปีชีส์ของเราให้มันแบบว่ามีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นนะพี่บง ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดชร้องไงต่อนะพี่บิ๊ก ที่อะไรเลิศเลอสักอย่างอะมันเพลงมันเก่าแล้วไอ้เหี้ยสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะตัดเข้า Q&A นะฮะ อย่าลืมนะครับผม ไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเราในวันนี้นะ เฮ้ย ฮะ โอ้โห แว่ แว่ น นออฟตัสนะ Optus ใส่โค้ดบิ๊กบวก บิ๊กบวกตัวใหญ่นะ ได้รับส่วนลด100 บาทนะครับ รุ่นของผมนี้เป็นแว่นสำหรับสายตาคนที่ต้องการแว่นเล่นเกมจ้องหน้าคอมนะฮะ วัสดุแข็งแรงทนทานคุณภาพ Optus Zero รุ่นนี้สนใจไปกดดูได้ เรามีลิงก์ Optus ให้ไปกด ถ้าใช้โค้ดบิ๊กบวงทางด้านนี้นะฮะ ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่อย่างเดียวได้ลด100 บาท ส่วนที่พี่บวงใส่อยู่นั้น คือรุ่นอะไรพี่บวง จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูกล่องกันชื่ออะไร อะไรบลังวะบรันแลนแว่นกันแดดทำจากวัสดุธรรมชาติ และเลนส์ Polarized Pro รุ่นนี้เป็นเลนส์รุ่นใหม่ที่นอกจากไปนแว่นกันแดดแล้ว แต่ว่าสามารถใช้มองพื้นที่ที่เป็นเงาได้ชัดเจน ไม่ได้มืดเกินไป มองหน้าจอได้หลากหลายแบบ ไม่ได้แบบว่าดาร์กจนมองไม่เห็นนะฮะ ไปกดดูได้นะฮะกับ b r u n l a n d แว่น Optus และสุดท้ายพี่บงจะพูดเลย ผมมีคำถามพี่บิ๊ก คำถามคืออะไร ถ้าสมมุติว่าแว่นออฟตัสเนี่ยสามารถมองทะลุเสื้อผ้าได้ แต่ว่ามองทะลุได้แค่เสื้อผ้าของเพศชายเท่านั้น พี่บิ๊กจะใส่ไหม ใส่ไปทำเฮียอะไรล่ะพี่บวง เอ้า เผื่อดูว่าแบบ เอ้ย คนนี้มันพกอาวุธปืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็ต้องได้ทุกเพศทุกวัยเลยมันได้แค่ผู้ชายนะใส่ไปทำเฮียอะไรอ่ะต้อง ได้แค่ผู้ชายอ่ะ มันต้องมีเงื่อนไขไง ของมันดีเกินไปมันไม่ได้หรอก ไอ้นี่มันเป็นแว่นเหยียดเพศแล้ว เอ้า เอ้ย เดี๋ยวเขาถอดสปอนนะพูดอย่างนี้ เอ้าก็สมมติฐานของพี่บวงมันมาแบบนี้ ผมก็ต้องตอบตามความเป็นจริงอ่ะ อ๋ออันนั้นพูดในสมมุติฐานนะ ไม่ได้บอกว่าแบรนด์ออฟตัสเหยียดเพศ ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้าแว่นแม่งดูได้เฉพาะผู้ชายเปลือยอ่ะเอากูจะใส่ไปทำเฮียอะไรก็ไม่ใส่ดิถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสามารถมองได้ทะลุได้หมดเลยพี่บวง แต่ว่ามันมองได้แค่พลังมันใช้ได้แค่นาทีเดียว แต่ว่าแว่นราคา1,000,000พี่บวงซื้อไหม ยังไม่รวยเท่าไหร่ ถ้ารวยอาจจะซื้อ เฮ้ยพี่บวงมันไม่จำเป็นต้องใช้มองเสื้อผ้าอย่างเดียวพี่บวงไปใช้มองแบบเล่นไฮโลหรือว่ามองลูกเต๋าอะไรอย่างงี้มองไพ่โป๊กเกอร์ได้นะพี่บวง มันก็ใช้ได้หลายอย่างนะแว่นมองทะลุอ่ะ มันก็ยังแพงเกินไปอยู่ดีนะ ผมว่า จริงเหรอพี่บวงแว่นที่มองทะลุได้ราคา1,000,000มันก็แพงเกินไปเหรอวะ ถ้าสมมุติผมซื้อไปแล้วแบบว่าพอใส่ปุ๊บ อ้าวไอ้เหี้ยไม่เห็นมองทะลุเลย ไม่มองทะลุอันนี้สมมติฐานเราคือมันมองทะลุจริงอะ ของจริงเลยไม่ได้โดนหลอก ของจริงเลยไม่ได้โดนหลอกแต่ราคา1,000,000แต่ ไม่ ว่า ได้มาแบบว่ามียาให้กิน ถ้ากินยาแล้วจะแบบว่าเป็นคนครองโลก แต่ว่าพอหยิบยาไปกินปุ๊บหลับ ไม่มีคือ ไม่มี แว่นเนี่ย เอามาให้ปุ๊บมึงใส่ปุ๊บมึงมองเห็นนมคุณยายที่ยืนอยู่ข้างๆ 1,000,000 แต่ว่า1,000,000นะแต่ว่าพลังอ่ะมันอยู่ได้แค่นาทีเดียว เอาไหม ไอ้แล้วคือ อยู่ได้นาทีหนึ่งตอนหยิบมาใส่นะ คือถ้าสมมุติแบบอยู่งี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าหยิบมาใส่ปุ๊บเขาดาวน์เลย1 นาทีแบบเนี้ยเหรอ คือเรียกว่ามันมีการ activate พลัง ถ้ามึงจะ activate พลังเนี่ย กดปึ๊ด ไม่ใช่การกด การ activate พลังคือมึงต้องเดินลงไปเตะพ่อมึงให้ร้องออก มึงเตะพ่อมึงทุกครั้ง
หนึ่ง ซื้อกูไม่ซื้อ ไม่ซื้อเหรอ ไอ้เหี้ยพ่อกูแก่ ขนาดนี้แล้วเตะทีนึงมึงกระดูกหักเลย ไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อ แต่ถ้าใครกำลังมองหาแว่นตากันแดดสวยๆคุณภาพดีเลนส์แบบใหม่ พร้อมกับแว่นสำหรับใช้ในการเป็นเกมเมอร์หรือแว่นสายตาที่วัสดุดีนะฮะ อย่าลืมแว่นตาออปตัสครับผม ครับ ขอบคุณมากครับออปตัส ขอบคุณครับ เข้า Q&A ครับพี่บวง ผมไปฉี่แป๊บนึง Q&A Q&A ผู้พี่บอกใบ้ว่าเขาคือใครได้ไหม ใบ้ไม่ได้ครับ เพราะว่าพี่บิ๊กเขาก็คุยกับผมหลังไมค์เขาก็บอกผมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใบ้ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าถ้าใบ้มันออกมาทั้งยวงแน่นอน อย่างที่พี่บิ๊กบอกครับ คือมันไม่ได้กระทบแค่คนเดียวมันกระทบทั้งยวงเลยครับ Q&A แล้วถ้าเปลี่ยนจากพ่อพี่บ่วงเป็นหยีโก ไม่เอาอยู่ดีหยีโกเขาก็อายุเยอะแล้วครับโอ้โหหยีโกนี่น่าจะกระดูกเปราะกว่าพ่อผมอีกตอนนี้ สมมุติว่าพี่ทั้งสองคนเคยคิดจะหาวิธีลดประชากรในโลก โดยไม่ผิดกฎหมายตัวอย่างเช่นรณรงค์หรือการสนับสนุนการการุญยฆาต แล้วถ้าจะทำอยากให้คนกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่กลับมาฟื้นฟูได้ครับ ยังไงนะงงคำถาม ที่มาของไอ้หมักคือใคร อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ คุณสมัครสุนทรเวชครับ ที่มาของไอ้หมักไอสัตว์กูงงทำไมมึงเงียบไปวะ Q&A ในไลฟ์บิ๊กบ่วงนี่เตรียมไหมครับ ผมไม่ได้ไปเตรียมใครนะ แต่ผมไม่รู้ว่าพี่บิ๊กมีเตรียมใครหลังไมค์หรือเปล่า พี่บิ๊กมีจ้างใครมาพิมพ์ Q&A ไหม ไม่มีใครจะจ้าง ไม่มี เชี่ย นะ ชีวิตกูไม่ว่างขนาดนั้น ถ้ามีทีมงานหลังบ้านออกมาแฉนี่ทำยังไงเนี่ย แฉเลย Q&A เสื้อที่ใส่นี้จะถอดเอามาขายไหม ถ้าขายราคาเท่าไหร่ ไม่น่าขายนะ ไม่ขาย เอาจริงไอ้เชี่ยเสื้อลายเนี้ยขายได้นะพี่บิ๊ก จริงเหรอลายเนี้ยนะ เสื้อลายเนี้ยขายได้ ถ้าสมมุติว่าพี่บวกเนี่ยแล้วก็มีรูปเนี้ยขายได้ ไม่เอาก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะ ไม่ขายครับไม่ขาย ไม่หมายถึงแบบว่าถ้าจะทำขายเลยอ่ะ แต่ว่า ขายได้ เอาจริงเหรอเชยเดี๋ยว พี่บวงจะทำไหมล่ะ พี่บวงอยากจะทำไหมล่ะ มีคนขอมาเยอะนะ ไอ้โลโก้บิ๊กบวงเราอะ กูขี้เกียจเลยดิ คือประเด็นคือพวกเราติดขี้เกียจไง แล้วคือผมไม่ได้ขี้เกียจหรอก แต่ว่าผมอยู่ต่างประเทศมันก็จะลำบาก ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยผมก็ต้องพึ่งพี่บวงคนเดียวมันก็จะเป็นงานที่หนักเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามีใครมาช่วยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดี แต่ว่าณตอนนี้มันมี คือผมบอกเลยว่าช่องบิ๊กบวงเนี่ยไม่มีทีมงานเฮียเลย ทั้งหมดที่คนเห็นมาตั้งแต่ EP 0จนถึงเนี่ยมีแค่เราสองคนกระโจเปี่ยวทำกันอยู่2 คน มันแบบว่างานมันเยอะมากอ่ะ เอาไว้มีทีมงานก่อนแล้วกันนะ Q&A สมมุติว่าพี่บวงไปทำคดีร้ายแรงโดยตำรวจไล่ล่ามาขออยู่บ้านพี่บิ๊กจะแจ้งตำรวจจับไหมหรือจะทำอย่างไร โอ้โห คำถามคือคดีร้ายแรงอะไร ผมคือคุณยาย ข่มขืนคุณยายเหรอ ผมจะมองว่า ผมก็ถามพี่บุ๋มว่าคุณยายเขายิ้มไหมตอนนั้นอะหรือว่าเขาแบบเขาแฮปปี้ไหมอะอย่างน้อยมันมีมุมให้กูเข้าข้างได้ไหมคือผมพูดตรงว่าในความเป็นจริงอะมันก็ต้องมีช่วยเพื่อนกันบ้างแหละในระดับหนึ่งก็สอบถามก่อน ผมอาจจะไม่แจ้งตำรวจจับทันทีแต่มีการพูดคุยสอบถามก่อน แล้วเพื่อนเราก็ช่วยเพื่อนถ้ามันไม่ได้แบบว่าคอขาดบาดตายไปฆ่าคนอะไรเงี้ย มันก็ดูว่ามันวินวินไหมสถานการณ์นะ Q&A ไอ้เชี่ยเอาไอ้เหี้ยถ้าสมมุติไม่เอาแล้วได้ไหมเอาแบบเรื่องปกติแม่งมีแต่สมมุติไอ้เหี้ยพี่บวงว่าคำถามอ่ะ พี่บิ๊กบวงต้องมีตังค์เท่าไหร่ถึงจะสบายใจในชีวิตนี้ ค
คือในหัวผมอ่ะผมคิดว่าประมาณสัก20 ล้านผมว่า20 ล้านเป็นเบสไลน์ที่มันจะสโนว์บอลได้จากการแบบเราลงทุนเรากินดอกเบี้ยแล้วเราก็อยู่ต่อไปได้ อันนี้คือพูดว่าเราไม่มีงานถูกไหมถ้าเกิดว่าถอนงานถอนอาชีพเราออกมาหมดเลย แล้วให้มีแค่เงินสดอย่างเดียว เท่าไหร่ถึงเรียกว่าเป็นมินิมัมที่มัน cover ทุกอย่างถูกไหม ไม่นะ ตัวเลข20 ล้านนี่ผมคิดว่าก็ยังทำงานด้วย คือสำหรับ แต่ ผม ว่าแบบ อะ สบายแล้ว สำหรับผมเนี่ยการที่แค่ไม่มีหนี้แล้วคุณมีงานที่มั่นคงอะมันเป็นความสบายใจแล้วเว้ยสำหรับผมอะอันนี้คือมินิมัมผมละมันตอบคำถามนี้ไม่ได้ ถ้าผมมาตอบคำถามไม่ได้คือ ผมไม่มีโอกาสเหมือนเดิมในการทำงานหาเงินอีกแล้ว หรือว่ามันหาไม่ได้แล้วมันหายากอะผมคิดว่า มันก็ตอบยากอ่ะอันนี้คือมีบ้านมีรถยังอ่ะต้องรวมบ้านรวมรถไหมหรือว่ามึงยืนกระโจเพียวอยู่เลยคนเดียว มึงไม่มีเชี่ยอะไรเลย ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยสำหรับผมเนี่ย30 ล้านเนี่ยผมว่าค่อนข้างเซฟผมสามารถอยู่ได้ ผมสามารถสโนว์บอลเงินก้อนนี้ รับผิดชอบบ้านดูแลครอบครัวได้อยู่ที่ประมาณ30 ล้าน แต่ถ้ามีงานอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินเก็บขนาดนี้ มันก็ทำต่อไปเรื่อยๆมันก็สบาย อืม ขอบคุณคุณคินพาคินนะครับสำหรับเมมเบอร์8 เดือน ยุคนี้ใบปริญญายังจำเป็นอยู่ไหมครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากทำอะไรอ่ะ คุณอยากเป็นหมอคุณก็ต้องมีใบปริญญานะ ผมว่า อันนี้เราเคยคุยไปแล้ว มันเป็น requirement ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่คุณอยากทำมันไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญา ผมว่ามันก็ไม่จำเป็นนะ ใช่ก็คือ เส้นทางชีวิตคุณมันเป็นวิชาชีพไหม มันต้องใช้ไหม ถ้ามันไม่ต้องใช้ผมคิดว่าความจำเป็นแม่งโคตรน้อยเลยในยุคปัจจุบัน อืม แต่ถ้ามันเป็นวิชาชีพอะมึงไม่มีใบปริญญามึงจะทำงานมึงยังไงมึงก็ทำไม่ได้อะใช่ปะล่ะ อืม ขอบคุณคุณก๊อตซันครับ350พี่บวง ขอบคุณครับ ลองโอเดนเอล่าหรือยังพี่บวง ยังไม่ได้ลองเลย พี่บวง เดี๋ยวรอเล่นพร้อมกัน ขออนุญาตสปอยนิดนึงสำหรับแฟนฮีโร่ภาค3ภาค4 Hero of Might and Magic ผมซื้อฮีโร่ภาคล่าสุด Odin Era มาโคตรโหดโคตรอันตรายพี่บวงไอ้เหี้ยโคตรดี เกมแม่งซับซ้อนไปแบบเยอะมากๆ โดยเฉพาะสายเวท มันแบบว่า มึงสามารถเล่นเวทโดยที่ทัพมึงไม่ต้องมีตัวละครก็ได้อะมึงสามารถสแต็กให้แม่งแบบว่าไม่ตายโดนตีไม่ตายเลือดไม่ลดถ้าเกิดว่าเหลือ1คือมันมีเวทเพิ่มขึ้นอีกยุบยับมาก แล้วมึงสามารถเล่นพลิกแพงได้อีกหลายสายเยอะขึ้นมากเลย อันนี้คือความเจ๋งมาก ไม่นับเฉพาะไอ้เรื่องภาพสวยหรือว่าแก้ระบบอะไรต่างๆ ที่มันดูเลอะเทอะไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม เกมดีครับ แนะ น่าสนใจ นำแนะนำ Q&A ทำไมคนไทยถึงด้อยค่าสายอาชีพครับ ผมว่ามัน อันนี้ผมไม่รู้ว่าต่างชาติเป็นไหม แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นกันนะ แล้ว ไม่ แต่ ใช่แค่คนไทยหรอก แล้วแต่ประเทศพี่บวง ถ้าประเทศที่เจริญแล้วอะสายอาชีพเงินเดือนเยอะมาก พวกช่างพวกเนี้ยคือซื้อบ้านซื้อรถกันสบายเลยเพราะว่าค่าตัวสูงมาก ในขณะที่ช่างบ้านเราอะก็ยังกินค่าแรงแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่ มันก็จริงส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของค่าแรง แต่ผมว่าอีกส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของความเป็นคนที่อยู่ชนชั้นสูงกว่า เพราะอย่างอเมริกาเนี่ยผมว่ามันก็มีการเหยียดกันในเรื่องของอาชีพนะ ถึงแม้ว่าบางอาชีพไม่จะได้เงินเยอะ อย่างแบบชาวนากับคนในแบบวอลสตรีทเนี่ย อืม แม่งก็มีการเหยียดกันคิดว่ามันน่าจะอยู่ทุกที่แหละ แต่ถ้าเกิด รื่องพวนี้ย คำถามน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเกิดผมเดานะ น้องน่าจะแบบว่าเป็นอยู่ในวัยเรียนอยู่ มันจะอิงไปถึงสมัยก่อนที่คนรุ่นเราจะมีค่านิยมที่ว่าวิทย์คณิตคือเป็นเด็กฉลาด แล้วไล่ลดหลั่นลงมาว่าถ้ามึงเป็นศิลป์คำนวณนี่ก็คือมึงไม่สามารถเรียนวิทย์คณิตได้ แต่ถ้าเกิดว่ามึงเรียนศิลป์ภาษาก็คือมึงเรียนศิลป์คำนวณไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่ามึงไปสายอาชีพก็คือมึงเรียนต่อมปลายไม่ได้ คือมันก็จะมีแนวคิดแบบนี้อยู่ ใช่ ในยุคเราอะเยอะอยู่พอสมควร ซึ่ง อืม มันก็คงมาจากค่านิยมของเจ้าคนนายคนละมั้งการเป็นเจ้าของธุรกิจข้าราชการ แล้วก็มองว่าอย่างอื่นนะแม่งไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ แล้วกลายเป็นว่า ใช่ พอสังคมไม่ให้ค่าเงินมันไม่ไป พอเงินมันไม่ไป
ส่วนของภาคการศึกษามันก็ไม่พัฒนา มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็จัดควอลิตี้กันแบบนี้รากฐานน่าจะมาจากค่านิยมของคนไทยคนจีนในสมัยก่อน ที่เอฟเฟกต์เรื่องนี้ถ้าเกิดให้ผมแบบว่าลองแบบตีต่างหรือว่าคิดแบบตอบเร็วๆอ่ะผมจะตอบประมาณนี้พี่บวงเรื่องนี้ อืม คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะไอเรื่องคำว่าเจ้าคนในคนเนี่ยมันติดกันมาตั้งแต่รุ่นไหนแล้ว Q&A ถ้าพวกพี่เลือกพลังวิเศษได้หนึ่งอย่างจะเลือกอะไร เพราะอะไรมีข้อแม้ว่าใช้ได้แค่1 นาทีต่อ1 ครั้งติดคูลดาวน์1 วันโอ้โหมันเงื่อนไขเยอะด้วยเว้ย มันต้องเป็นอะไรที่มันใช้เป็นประโยชน์ได้ดีมากๆในการใช้1 ครั้งไงไม่ใช่ใช้ต้องใช้ที แล้วใช้ได้แค่1 นาทีด้วย 1 นาทีคูลดาวน์1 วันเหรอ ถ้าเงื่อนไขมาแบบนี้ ผมขอเสกของแล้วกัน ผมว่า1 นาทีผมเสกได้เยอะอยู่พอสมควร ผมว่าเพียงพอละได้ไหมผมเสกแม่งหมดอะ ก็เมกเซนนะเสกของ เสกของ เพราะจริงๆแล้วผม แต่ ว่า เป็น ชอบ ผมจะอ่านใจ ผมจะเอาอ่านใจ อ่านใจ1 นาทีเอาไปนั่งคุยกับยีโก้อะพี่บวงมันจะทำอะไรได้เยอะวะ1 นาทีมันจะไปคุยกับใคร เฮ้ยแต่ว่ามันใช้ได้วันละนาทีผมว่าก็ได้เยอะอยู่นะ ยกตัวอย่างอันที่มันเป็นประโยชน์นี่ ไม่รู้ดิ เห็นไหม คือแบบว่าใช้ในการแบบว่าคุยธุรกิจเหรอ พลังกระจอกมากเลยพี่บวง เอ้ามันผมว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันโกงเกินไปอ่ะอย่างน้อยๆมันยังทำให้ชีวิตเรามันสนุกอยู่อะผมรู้สึกว่าไอ้พลังวิเศษอะถ้าเอาอะไรที่มันมาแบบโกงเกินอะมันจะทำให้ชีวิตมันน่าเบื่อเลยใน ไม่ มุม เบื่อ นึ่งนะ หรอกกูถ้าเสกของได้กูบอกให้เอามันเลยพี่บวง โอ้โห เชีย ถ้าเสกของได้แบบไม่กำหนดเชี่ยอะไรเลยนี่น่าจะสนุกอยู่นะ เสกบัตรปลักเข้าไปที่ตัวพี่บวงปึ้ง เฮ้ยมัน Q&A อาจจะต้องมีกฎเกณฑ์นิดนึงนะ ทำยังไงดีครับ ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์เดือนสิงหานี้ และผมต้องไปลาออกจากงานที่อยู่ ผมกลัวว่าเมื่อปลดออกมาแล้วจะหางานไม่ได้ครับ เพราะกว่าผมจะได้งานนี้มามันลำบากมาก งานแรกหลังเรียนจบเลย โอ้ ถ้าให้ผมตอบแบบเร็วๆนะ ผมคิดว่าประเด็นแรกทำในสิ่งที่คุณพอทำได้ และสิ่งที่คุณพอจะทำได้คือการไปพูดคุยหรือสร้างคอนเน็กชันที่ดีกับงานของเรา เผื่อว่าสักวันหนึ่งเราออกมาเราจะยังติดต่อกับคอนเน็กชันเราได้คือเราการันตีงานเรากลับมาไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราพอมีคอนเน็กชันหรือว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถแล้วเขาเอ็นดูหรือเขาต้องการฝีมือเราเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เราพอทำได้ก่อนที่เราจะออกจากงาน ส่วนประเด็นที่สองก็คือ แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องออกไปอยู่แล้วอ่ะ มันก็เป็นแค่งานแรก ผมไม่อยากให้คุณมานั่งวอรี่กับสิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มต้นแค่นี้ อนาคตมันยังอีกยาวไกล ก็ให้มองว่าชีวิตเรามันไม่ควรจะต้องพึ่งพาแค่งานนี้งานเดียว ถ้าเราจะต้องเสียมันไป มีความมั่นใจว่าเราจะต้องไปหางานอื่นได้ มันเป็นการจัดการทางความคิดอย่างเดียวที่ทำให้เราไม่ต้องมานั่งเสียดายอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ ผมมี2 ประเด็นตรงนี้ ให้ไปคิดดู พี่บวงอ่ะ ก็เฮ้ยผมว่าไอ้ประเด็นที่พี่บิ๊กพูดเนี่ยประเด็นดีนะ คือ มันไม่ใช่ความผิดคุณที่คุณจะต้องลาออก ผมว่าในมุมหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติคุณไปเป็นทหารแล้วอ่ะคุณกลับมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่คุณจะกลับมาทำงานเดิมได้ คุณอาจจะต้องพยายามพูดคุยกับคนที่ทำงานว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันเหมือนเป็นการวางแผนล่วงหน้า แล้วถ้ามันไม่ได้อ่ะคุณก็ไปเลือกออปชันอื่นแต่อย่างน้อยออปชันนี้คุณควรจะลองก่อนนึกออกใช่ไหม พยายามพูดคุยกับหัวหน้างานกับ HR ว่ามัน คนที่มีอำนาจอะ สถานการณ์ สถานการณ์เราถ้ามีตัวเลือกได้เราก็คงไม่อยากไปหรอกแต่เราก็ต้องทำอ่ะ มันเป็นหน้าที่อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานดีด้วย คุณทำงานได้ดีอ่ะเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธงานคุณ ถ้าคุณอยากจะกลับไปทำแล้วมันมีที่ว่างอ่ะนะใช่ไหม Q&A พี่เคารพคนที่อายุหรือเคารพคนที่วุฒิภาวะครับ ก็ทั้งสองอย่างนะ คือปกติผมจะให้เกียรติคนที่อายุเยอะกว่าใน first impression หรือแบบเพิ่งเคยรู้จักกัน แต่ว่าถ้าแบบว่าพอรู้จักกันแล้วเขาแบบว่าไม่ให้เกียรติเราเลย หรือแบบ
attitude เขาไม่ได้เลย มันก็เราก็จะไม่ให้เกียรติเขาอีกไงเราจะไม่ให้ความเคารพเขาอีก แต่มันก็คือทั้งสองอย่าง ใช่ พี่บวงตอบดี Q&A ในขณะที่พี่บวงเหนื่อยใจเสมอกับคนที่มีแนวคิดที่พี่บวงคิดว่าเป็นสิ่งที่โง่ หากพี่บวงสามารถเลือกให้ทุกคนบนโลกหมดความคิดพวกนี้ออกไปได้ แต่มันจะเป็นโลกที่ไร้สีสันแห่งความขัดแย้ง พี่บวงจะทำไหมครับ ก็คงไม่ทำนะ เพราะผมว่าจริง ๆ มันก็มีความคิด หรือมุมมองของผมที่ในช่วงหนึ่งผมเคยมีมุมมองแบบนั้น แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย ผมมองย้อนกลับไป ผมก็คิดว่าแบบตัวเองทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นว่ามันไม่ใช่ความคิดที่มันสมเหตุสมผลหรือมันถูกต้องหรือถูกหลักการเท่าไหร่ อืม เพราะฉะนั้นถ้าอ้างอิงจากแค่ว่า การที่ผมคิดว่าคนอื่นคิดไม่ตรงกับผม แล้วมันเป็นสิ่งที่โง่อะแล้วมันจะต้องลบความคิดแนวนั้นออก ผมก็ไม่ทำนะ อืม อืม เชื่อใจบุญนะ เป็นคนดีผมเป็นคนดี Q&A ทำงานต่างประเทศอยู่ ย้ายไปทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตดีไหมครับ วิกฤตเศรษฐกิจรัฐวิสาหกิจมั่นคงกว่าไหมครับ โอ้โห ผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่า ผมไม่รู้รูปแบบชีวิตหรือเงื่อนไขชีวิตคุณเลย ผมไม่รู้ว่างานต่างประเทศคุณทำอะไร แล้วคุณจะย้ายมา ไม่ใช่งานต่างประเทศ งานปตท. อ๋อปตทเหรอนึกว่า บริษัทปตท. อ๋อโทษครับทำงานปตทอยู่ ย้ายไปไฟฟ้าการผลิตดีไหม วิกฤตเศรษฐกิจรัฐวิสาหกิจมั่นคงกว่าเดิมไหม ผมไม่มีข้อมูลมากพอที่จะตอบครับ ผมไม่กล้าให้คำแนะนำ ใช่ไม่รู้เลยว่า บริษัทปตท. เป็นยังไง หรือว่ารัฐวิสาหกิจเป็นยังไงอ่ะผมตอบไม่ได้หรอก ตอบไม่ได้ยังเหมือนเดิมQ&A ผมได้งานใหม่ที่ออฟเฟอร์เงินเยอะกว่า เขาต้องการคนภายในภายในเดือนหน้า แต่บริษัทเก่าผมเซ็นต้องแจ้งล่วงหน้า3เดือน ไม่งั้นจะโดนปรับเป็นเงินเดือน2เดือน ผมควรทำไงครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของตัวเลขแล้วไหมถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องอื่นว่าจะโดนแบล็คลิสต์อะไรเงี้ยมันก็แค่คำนวณตัวเลขวะ ใช่ก็คิดว่าอนาคตกับงานใหม่ของคุณกับแค่เงินเล็กๆน้อยๆมันคุ้มค่ากันไหมคุณต้องตัดสินใจเอง แต่ผมคิดว่าไม่น่าตัดสินใจยากถ้าเป็นพี่บวงพี่บวงตัดสินใจ ก็ถ้าคำนวณแล้วมันได้กำไรผมก็ไปนะ ก็ยอมเสียเงินอ่ะ เล็กๆน้อย แต่มันไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอื่นด้วยหรือเปล่าแบบเรื่องกฎหมายนี่เป็นยังไง หรือว่าจะโดนแบล็คลิสต์ได้ไหมจากแบบว่า HR เพราะว่าปกติ HR หลายๆบริษัทมันก็เชื่อมกัน ๆ ผมก็คงจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนิดนึง แต่หลักๆน่าจะเป็นเรื่องตัวเงินแหละ ในวัย30กว่าๆมีเรื่องอะไรที่พี่ๆยังอยากเรียนรู้ หรือมีเรื่องที่สนใจเพิ่มเติมไหมครับ ก็หลายเรื่องนะ ผมว่า เอามาเรื่องหนึ่งผมนึกออกแล้วอยากแชร์ด้วย เรื่องที่อยากจะเรียนรู้ในวัยนี้เหรอ เรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยแหละ ตอนเนี้ย พี่โบงอยากทำเกม ใช่ มันก็จะเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมเป็นพื้นฐานอะ มี AI แล้วก็ช่วยได้เยอะนะ อืม ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าหนึ่งในความฝันของผมคือผมอยากทำ stand up แต่ผมเคยเล่าให้พี่บวงฟังไปนานแล้วเรื่องว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถจะต้องแบบเดินตามฝันอะไรอย่างเงี้ยมันมีฝันที่มันสูงกว่าการเป็นแค่ stand up หรือทำ stand up แล้วประสบความสำเร็จในตัวผมนะ ก็คือการประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งขั้นที่ว่าผมสามารถเป็นผู้ผลักดันวงการนี้ได้ มีเหมือนมีบาร์หรือมีคลับที่สามารถผลิตสแตนด์อัพหน้าใหม่ๆ ขึ้นมาได้ในนามของเราหรือว่าในวิจารณญาณของเรา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันยังไม่ได้ออกไปจากหัวผม แล้วผมคิดว่าการที่ผมจะเรียนรู้การเป็นสแตนด์อัพที่มีคุณภาพมันยังเป็นเรื่องที่ผมยังให้ความสนใจอยู่ตลอดเวลาแล้วผมยังเรียนรู้อยู่ตลอดทุกวันนี้ผมก็ยังเอนจอยกับการชมงานสแตนด์อัพในมุมของผู้ชมเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ชมในเชิงของศิลปะในการทำด้วยผมรู้สึกว่าแม้จะเสพมานานแล้วแต่ว่าเราไม่เคยทำมันยังมีอะไรที่ผมต้องเรียนรู้เพื่อที่จะแคร็กการเป็นเหมือนแบบ stand up profession จริงๆอันนี้คือในมุมผมคนละอีกคำถามไหมพี่บวง
ผมอยากรีเซ็ตคนรอบข้าง อยากไปทำงานต่างประเทศ ตอนนี้เรียนภาษาอยู่มีคำแนะนำไหมครับ อยากไปทำงานต่างประเทศมีลู่ทางหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีมันก็ต้องหาลู่ทางไว้ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็ไปได้มันต้องดูแบบไปประเทศไหนวางแผนน่าจะไปทำงานอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ใช่ เออ คือถ้าเราอยากจะรีเซ็ตคนรอบตัวอย่างแรกคือ คุณก็ต้องมีการวางแผนที่จะพึ่งพาคนอื่นให้น้อยที่สุด พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด การวางแผนหรือมีเงินเก็บ แบบว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดไปเลย ไม่ใช่แบบว่า เก็บเงินพอดีอ่ะผมคิดว่าลู่ทางก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มีเงินเก็บของตัวเองใช้จ่ายสำหรับการออกไปผจญภัยของคุณครั้งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะไม่เบียดเบียนผู้อื่น หรือว่าไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากตัดคนรอบข้าง แล้วคุณตัดแล้วคุณไปแล้วไปยืนกระโจเผี่ยวแห้งๆแล้วกลับมางอเขาเนี่ย สภาพมันก็คล้ายๆกับ หมาป่วยนิดนึงพี่ผมเชื่อมันก็เรียกว่า มึงอยากตัดเขาแต่มึงตัดไม่ได้เพราะแบบมึงดูแลตัวเองไม่ได้มันก็จะเศร้านิดนึงก็ต้องศึกษาหาข้อมูลอีกทางหนึ่งให้ดีว่าเราจะไปอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไง หาเลี้ยงตัวเองยังไง อันนี้ต้องวางแผนให้รอบคอบอืมคำถาม เฮ้ย สุด คำถามนี้น่าสนใจเขาโดมา อ่า ขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยครับ ขอบคุณครับ บริจันสตูดิโอ ขอบคุณครับ ถ้าพี่สองคนเกิดมาเป็นผู้หญิง แต่ไทม์ไลน์ชีวิตทุกอย่างเหมือนเดิม คิดว่านิสัยหรือมุมมองจะต่างจากตอนนี้ไหม definitely ผมตอบด้วยความเร็วเพราะผมเคยคิดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว เพราะว่าผมมองว่าโรทางเพศมันไม่เหมือนกัน แล้วการที่ผมเป็นตัวตนวันนี้เนี่ย ผมพยายามเข้าใจโรบทบาทของเพศผมให้มากที่สุดว่าเราควรจะพรีเซนต์ออกตัวเองออกไปในแนวไหน ถ้าผมเป็นอีกเพศหนึ่งผมคิดว่าคาแรคเตอร์ที่ผมจะพรีเซนต์ออกไปก็จะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือผมพี่บวงอะ นั่นมันเป็นการเหยียดเพศไหม เหยียดเพศตรงไหนวะ กูแค่บอกว่าเพศมีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกัน กูไม่ได้บอกว่าไหนแย่กว่าและดีกว่า กูแค่บอกกูปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสม กูจะไปนั่งเดินขอดูดกระดอทุกคนโชว์จิ๋มเดินโชว์จิ๋มอะไรอย่างเงี้ย กูว่าไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่อะไร นึกออกไหมสภาพมันคงแบบแย่ จริงๆมันอาจจะมีคนอยากดูนะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ แต่คนที่อยากดูกูว่าไม่ใช่คนที่กูอยากคุยด้วยสักเท่าไหร่ในส่วนมากอะคือกูคิดว่าถ้ากูเป็นผู้หญิง อ๋อ กูคงมีวิธีการปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่า มันไม่เหมือนกันอะสองเพศนี้แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกหรือดีนะนี่ผมตอบในมุมผมไปเฉยในพี่บวงอะ ผมก็คิดว่ามันก็คงจะไม่ใช่ คือผมลองนึกภาพว่าถ้าผมกับพี่บิ๊กเป็นผู้หญิงแล้วก็มานั่งคุยพอดคาสต์กันแล้วก็บอกว่าบิ๊กบ่วงควงกับจิ๋มอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งเล่นมุกจิ๋มมันคาแรคเตอร์มันคงไม่ใช่อย่างเนี้ย ไม่ออกมาแบบนี้ คาแรค ไม่ เต อ อ อก ร์มั มาน แบ จะ บ เป็นอี นี้ กแบบนึงอ่ะแต่ถามว่าส่วนตัวพี่บวงอะการใช้ชีวิตการพรีเซนต์หรือการที่พี่บวงพูดคุยกับคนอื่นอะพี่บวงจะเป็นแบบหำเถื่อนเสื้อขาดใส่เสื้ออยู่ตัวเดียวทุกวันไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนไหมพี่บวงหรือว่าพี่บวงก็ ผมว่า กูเป็น ค กู ง อะ ไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ก็คงไม่ใช่ การที่พี่บวงเป็นทุกวันนี้เนี่ย มันมีเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้จากการเป็นเพศชายอยู่ มันเลยหล่อหลอมให้เราเป็นคนวันนี้ด้วยไงใช่ปะล่ะ อืม ถูกไหม ก็จริงนะ เห็นไหมอย่าง งั้น แบบว่าถ้าแบบไนท์หรือหมื่นจะชวนไปเก็บขยะเนี้ยผมก็คงบอกว่าไม่ไปตากแดดไม่เอาเดี๋ยวผิวเสียแบบเนี้ย มันก็เป็นมุมมองที่มันแตกต่างกันไง อาจจะไม่ก็ไม่เหมือนเดิมมันคงยากผมว่าถ้าเปลี่ยนเพศอืม งั้นผมอ่านคำถามสุดท้ายนะพี่บวงเล่นเกมต่อไปเนี่ยหรือไปนอนแล้วเนี่ย วันนี้เดี๋ยวน่าจะไปนอนละ ไปนอนแล้วนะ Q&A ถามพี่บิ๊กในคำถามเดียวกับพี่บวง เป็นแว่นตัวเดียวกันที่สามารถมองได้แต่ผู้ชาย ในกรณีพี่บิ๊กอาจจะไม่เลือก แต่ถ้าเป็นกระเทยนมใหญ่หน้าสวย พี่บิ๊กจะใส่แว่นมองไหมครับ อะไรวะคำถามแย่มากเลยพี่บวง แย่เหรอ ก็แค่ถามว่าถ้าสมมุติว่าใส่แว่นมองทะลุเสื้อได้แต่ว่าเป็นกระเทย คือเขาบอกว่าเขาถามผม แต่ว่าตอนแรกพี่บวงก็ถามผมอยู่แล้วอะแล้วสรุปคือไม่ถามพี่บวงบ้างเหรอหรือมันยังไงเนี่ย ไม่รู้ฮะ ก็คือผมโดนถามอยู่คนเดียวเหรอแต่กลายเป็นว่า เออ
แว่นที่พี่บ่วงจะให้ผมตอนแรกให้ดูผู้ชายเปลือยเนี่ยตอนนี้คือให้มาดูกระเทยเปลือยแทน what มันก็คนก็แบบเดียวกันแหละกระเทยเปลือยกับผู้ชายเปลือยมันต่างกันตรงไหนอะ คุย แว่นมา อ้าว ดีเทคดีเอ็นเอ เหยีย แว่ ด นดีเทคดีเอ็นเอไง เหยียดเพศนะ โดนนะ ไม่ได้เหยียดเพศก็มันดีเทคดีเอ็นเอโครโมโซมXXXY มันแยกได้ นายบ่วงชัยธวัฒน์นะผมบอกเลยโดนแขวน แขวนเรื่องอะไรกูเนี่ย 5x What the fuck High X เลยเหรอ ผมอ่านคำถามอีกคำถามหนึงดีกว่าสิ่งที่พวกพี่คิดว่าเชี่ยที่สุดที่เคยประสบพบเจอมาในชีวิตคืออะไร แล้วรับมือกับมันยังไงครับ ก็โอ้โหคำถามนี้ผมตอบง่ายเลย มันก็คงเป็นเรื่องของน้องผมนั่นแหละมันไม่มีเรื่องไหนหนักกว่านั้นอีกแล้ว ของผมเหรอ น่าจะเป็นตอนที่พยายามจะสะท้อนตัวตนแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่น แล้วค้นพบว่าหลากหลายบุคลิกและนิสัยที่ผมเป็นเนี่ย ที่ผมมีที่ผมพรีเซนต์กับคนรอบข้างเนี่ย ผมไม่ชอบคนคนนี้มาก อืม ๆ แล้วผมก็เลยดีดตัวเองออกจากทุกสังคมจากทุกๆโอกาสในชีวิตจากหน้าที่การงานทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่าอันนั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตผมแหละอืม อืม ก็อย่างที่บอกว่า คงรอดมาเป็นวันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีคนสนับสนุนรอบตัว ไม่มีครอบครัวที่ดี แล้วก็ไม่มีโชคเพราะว่าผมตายหาไปแล้วพี่บวงกูนอนเปื่อยเน่าอยู่ในป่าไปแล้ว บอกเลย อืม อืม อันนี้คำตอบผมประมาณนี้นะพี่บวง ดึกแล้ว ครับ ขอบคุณ วันนี้น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณพี่บวง ขอบคุณทุกท่าน ทุกการโดเนททุกการสนับสนุน แล้วก็ขอบคุณแว่นตาออฟตัดด้วยนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่บิ๊กบวงอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ